100 เหรียญเอามาให้ผมต้อง10 เหรียญคนน้อยคนมักน้อยไม่ต้องการอะไรเยอะถ้าเราต้องขอคน ผมต้องการ1 บาทเจ๊ฟุกว่ามาแล้วครับมาแล้ว1 บาทกินกล่องเยอะฮ่าหน้าขนาดกูแม่งยังจะได้2 ตัวละแล้วฮะไปขอผู้ที่เติมเงินเยอะง่ายสุดซื้อ300 เหรียญมันก็ได้2 อันพอดีเลยดูพี่แต่ผมเป็นคนดีผมเก็บเองกับมือสัปดาห์หน้าไม่คือสิเดี๋ยวผมก็ได้แล้วอีกแค่10 เหรียญเดี๋ยวผมเก็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เองจริงป่ะเหอะแต่กูก็จะได้ก่อนมึงแล้วกันกูก็ไม่แพ้กันวันนี้กูจะไม่เปิดกล่องวันนี้กูอยากจะลองดูว่าถ้าว่าสะสมกล่องเยอะอาจจะได้ของดีก็ได้คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงครับผมใครจะไปรู้เปิดรุ่นเดียวมันไม่ได้ของผมก็ว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงครับถ้าเปิดกล่องทีเดียวนั่นนะพี่เป้ครับ5 โมงแล้วอะไรเริ่มสตรีมตั้งนานแล้วไม่รู้อ่ะ5 โมง 6 นาทีไม่รู้ครับพี่เป้ไม่ได้บอกดีแล้วกดไลค์ฉันด้วยพี่เป้แนะนำตัวแล้วพี่เป้แนะนำตัวไม่มีใครดูมีคนดูมีแต่คนฟังก็ไม่มีคนฟังก็ไม่มีแต่คนดูอย่างเดียวปิดเสียงไปด้วยรอของแค่4 คนอะไร4 คนฮะแล้วพี่เป้อะไรตื่นเต้นเนี่ยอะไรเราเนี่ยอะไรมาตื่นเต้นแป๊บนึงเอาสมุดไปกองไว้ไหนว่าอ๋อเจอแล้วชุบชื่อว่าพี่ปอเป้ปฏิรัติปั๊บปฏิดูไปดูกุ๊บกิ๊บปฏิดูกุ๊บกับนะครับนะเดี๋ยว6 โมงประกาศผลพี่เป้ครับชื่อที่2พี่เป้ใช่ไหมเป้ไปนะอะไรฮะนั่นชื่อแรกชื่อ2เฮ้ยฮะนั่นชื่อแรกไปชื่อแรกก็ชื่อแรกพี่ชื่อว่าอะไรแล้วชื่อ2พี่ว่าชื่ออะไรวะเนี่ยแล้วสรุปชื่อพี่ชื่ออะไรชื่อพี่ว่าสวัสดีพี่เป้ครับด้วยนะแหมสุดยอดพี่เป้เสียงลมพัดดังผมรู้ว่าพี่เป้ชื่อว่าเป้ไปไกลๆได้ยิ่งดีเลยนี่คือการช็อตคัทคนเล่นเนสสื่อนี่หัวกันทุกคนเลยเนาะงั้นมึงก็เล่นบ้างดิก็ผมไม่โหดไงผมถึงไม่เล่นไม่โหดก็ต้องฝึกไม่มีทางเลือกละเมื่อกี้เนี่ยซื้อตายคู่เลยลืมปิดหนังการ์ตูน Don't forget Don't forget you see it beach get out โอเค see you bye bye บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายหนูหูอาร์มลาก่อนอาร์มโชคดีไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะอ้าวอะไรเฮ้ยอะไรอะไรไม่รู้อะไรแล้วอะไรแล้วนะเดี๋ยววันนี้พาเวลกันนะวันนี้พาเก็บเลเวลกันแต่ผมอัพแล้วแล้วตัวเองยศเราไม่มีทางตันเลยขาดโอ้ยน่าจะไม่มีวันยศตันเพราะว่าเป้ครับในสมัยในอยุธยาเนี่ยมันเขาใส่ชุดยังไงกันวะเขาใส่จงกระเบนครับเอาผ้าผูกอกครับแล้วก็เวลาแบบไปวัดก็นะครับตลับเมตรไปวัดก็ตลับเมตรสิกูหมายถึงว่าของผู้หญิงกับของผู้ชายเนี่ยเขาใส่กันแบบไหนก็ของผู้ชายก็ใส่แค่กางเกงอย่างเดียวไงฮะจงกระเบนครับเหรอวะแบบที่พี่เป้เคยใส่ไม่เคยเคยเผื่อในอนาคตอยากจะทำเกมนี้ขึ้นมานึกว่าเจ๊จะใส่เองกูคงไม่ใส่หรอกมั้งไม่จริงครับพี่ป๊อปเป้ปฏิเดปั๊บปฏิดุจำได้เลยครับแต่ก่อนนี้ไอเรียนอะไรนะนาฏศิลป์ไทยฮะต้องมีผ้าแดง1 ผืนนะฮะอย่างนั้นเลยฮะใส่แบบนั้นนะฮะทำไมผมไม่ต้องมีวะพี่เป้รอก่อนรออะไรฮะพี่เป้มาผมจะมาเล่นเนสสื่อด่านนี้ดูซิว่าผมจะดวงซวยครับซวยแค่ไหนซวยซับซวยซ้อนแต่ซวยซ้อนราชทยาเนี่ยทหารเนี่ยเขาใส่อะไรบ้างวะทหาร
ใส่ผ้ากันเปื้อนมั้งฮะ ไม่รู้ครับ น่าจะใส่ กรอบเขาใส่กรอบแบบไหนวะ ทหารถือปืนแบกปูนในโบกตึก โอเคไม่เป็นไรเนาะโอเคกิจกรรมพี่ก็แจกแหละนะเงี้ย6 โมงค่อยว่ากัน มีคำถามครับ แต่นี่ก็ใกล้เลยนะ เย่ ใครจะเชิญกูก็เชิญได้อยู่แล้ว แล้วทุกคนก็จะ เปิดไว้อยู่ ไม่ได้อะไรจากพี่เป้เลยเพราะผมจะแย่งหมด ใครจะเชิญมาต้องมาได้ เกมพี่เป้มาเราจะมาเล่นเนสดันวิกิของยิงกากัน ขนาดนั้นเลย แล้วมันจะแย่มาก บอกคอน้องเหมียว วันนี้กูจะได้กับใครเดี๋ยววันเนี้ย ก็แล้วแต่เลยครับผม ยังไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวขอเช็คตัวนี้ก่อน แต่ถ้าหากว่ากูเล่นห้องอื่นกูก็อาจจะออกจากห้องนี้ไปก็ได้ ครับผม ๆเล่นห้องอื่นแล้วโอ้พี่ต้องออกจากห้องนี้อยู่แล้ววะถ้าเกิดพี่จะเล่นห้องอื่น ฮะ พี่จะต้องออกจากห้องนี้อยู่แล้ว ก็จะหมายถึงว่ากูไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยอะไรอย่าง อ๋อครับ มันก็ไม่ต่างกันหรอกพี่ ก็คือเจ๊จะจากเราไปแล้วเอ้ย เมื่อก่อนไม่ได้เล่นห้องเดียวกันนี่หว่าจะให้ทำไงได้ เราไม่ได้เล่นด้วยกัน โอ้ ซะหน่อ โห ย เฉียดตายมากเนี่ยสื่อทำไมนายเป็นคนดีอย่างนี้ เราไม่ได้เล่นด้วยกันซะหน่อย แต่ละรอบนี่เราไม่ได้เล่นด้วยกันเลยใช่ไหม โอเคตากผ้าเลย เย่เยี่ยมเป็นไงเนี่ยสื่อผมเจ๋งมากใกล้ตายเต็มที ทำไมเจ๊จะจากเราไปแล้ว ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เล่นด้วยกัน ครับ เดี๋ยว ก็ เจ๊ ไม่ได้ เดี๋ยว ก็ เจ๊กับ ไม่มี ผม ใครได้ นะค ถา รับ มก่อนว่าจะได้ให้ไปเล่นด้วยหรือเปล่า เย่เรียบร้อย สรุปว่า ก็ไม่ได้ เจ๊ฟุกเมื่อกี้ ก็ไม่ได้บอกกันไว้นี่หว่า ครับก็ เมื่อกี้ข้ามกาเดี๋ยวข้ามได้นี่เด้ ไม่บอกกันเองจะรู้ได้ไง ว่าให้เล่นด้วยหรือเปล่า ก็เจ๊มาเล่นด้วยกันเถอะครับ ของนี้ก็ได้ล่ะไม่รู้เนี่ย เพราะว่ก่อนนี้พี่ชวานได้ขอคิดขึ้นมาเนี่ย เหรอครับ ต้องบอกล่วงหน้าด้วยป่ะฮะ ว่า ถ้าหากว่าเราเล่น ถ้าหากว่าเราไม่ได้เล่นด้วยกันเนี่ยก็แสดงว่าเราได้แยกกันทำคลิปอะไรหรืออะไรเงี้ยแยกกันเนี่ย ครับผม แต่ถ้าหากเล่นด้วยกันพี่ชวานก็จะบอกว่าเราก็ร่วมเล่นด้วยกันแล้วก็จะอยู่ด้วยกันเขายัง ก็รวม ผม เล่นด้วย กำ กั ลั น ง ไง คิด ครับ อยู่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะตายไหม นี่เป็นที่เขาบอกเลยเนี่ยแต่ละคนเขาใช้กัน ห้อง ก็ สาม เหมือน สิบ ก็เหมือนกับว่าเขาก็จะบอกว่า ก็จะเหมือนกับไอ้นั่นไง ครับ ว่าเป็นไอ้นี่กันเปล่า เดี๋ยวเมื่อกี้มันต้องข้ามได้สิไม่ไหวว่ะเล่นในสื่อด่านนี้ไม่ไหว มีโอกาสน้อยจริงๆเลย ก็มันน้ำฟอร์มมันเลยโว้ยว่าเธอเลยชิบปาเด แหมคุยกันหนุกไหมคะ เชเกต มีอีช เค ด้วย น นะ โอย ำอะไรพี่เป้เปิดกล่องอะไรวะกล่องได้มากล่องสัตว์เลี้ยงในตำนาน กล่องเคออส เหมือนว่าจะมีคนให้เปิดอยู่นะ ไม่รู้คนให้เปิดหายไปไหน อยากเล่นเกมแบบไหนกันนะเนี่ย ครับน่าสิครับมีเกมแบบไหนบ้าง ก็เลยไปหามา ให้เลือกสรรครับ ครับก็ดีครับ ก็เลยไปหาเกมในอินเทอร์เน็ตมา ได้ไหมครับ โอ้ ได้ด้วยแต่ไม่งเล่นออนไลน์ด้วยกันไม่ได้เหี้ยเอ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยนะพี่เป๊ะ น่าจะพอดี ไม่น่าเลย อยาก ไม่น่า เยอะ เปิด เกินไป ออนไลน์ของแท้แต่ก็ยังเปิดทางการไม่ได้เพราะกลัวโดนลิขสิทธิ์ไอ้แบบ เปิดอะไรครับ อาจจะเปิดเกมแม่งแต่กลัวโดนลิขสิทธิ์ อย่าไปกลัวเลยฮะ อุ้ยได้ด้วยเว้ยข้ามกาครั้งแรกในสัตในสัตใน ใน เขาสองคนไม่กลัวแต่กูนี่กลัว ไปแล้วเดี๋ยวจะเล่นห้องอื่นก่อน ครับ แล้วก็ต้องออกจากห้องด้วยมันจะเท่ากับว่าเราไม่ได้รบกวนเขาถ้าเราออกจากห้อง ครับ เมื่อเขาถ่ายคลิปอยู่เขาบอกมาอย่างนี้ที่เชื่อเขาบอกเนี่ย อ๋อครับผม พี่เจฟุกพวกเราไม่ได้ถ่ายคลิปพวกเราเลยสตรีมมันอยู่ ซึ่งวิธีการ กด ทำอย่างนั้นก็คือลากเจ๊เข้ามาในห้องเล่น ง่ายอย่างนี้เลย ง่ายๆสิ แล้วถ้าเกิดยากกว่านี้ หึ แล้วถ้าเกิดยากกว่านี้ เพจชื่อครับขึ้นไหม ไม่เห็นพี่เหรอคนเด็กดีกันไปก็เลยไม่เห็น เห็นเปล่า แป๊บหนึ่งกิวหาย
อ๋อลืมไปผิดตัว ก็ว่าเราไปคิวหายว่ะ พี่เข้าไอดีของ นั่นน่ะสิ เลิกเล่นแป๊บใช่ไหม ลืมเลยเซตเวลอยู่ไหนวะตัวไหนวะตัวนี้แล้วก็อะไรวะว่าจะใส่เซตเวลลืมเลยดีครับดีเนาะครับ ดีไหน ในสมัยอยุธยามึงแค่คนรหัสมึงจะเรียกว่าอยู่ในเขตเดียวกันได้ไงวะกูก็งงอยู่เลย สุ่มทั้งหมดเลยจัดไป สองคนนั้นก็ยังไม่มีเวลามาเล่นกับพวกเราเลย ใครครับ อีกคนนึงก็ไปประเทศญี่ปุ่นอีกคนนึงก็ไปทำงานอ อ๋อยู่ โอเคครับรู้แล้วครับว่าใคร ลุงโชว์บอลเดี๋ยวพี่เอ็ม อีกคนนึงไปประเทศญี่ปุ่นอีกคนนึงไปทำงาน เย่สนุกเลยทีเดียวผมเก็บแป๊บเดียวได้ดิ ทำงานจะยุ่งขนาดนี้ได้ เหรอฮะ มันยุ่งขนาดนี้แล้วก็น่าเจฟุกขออนุญาตไม่ช่วยดีกว่า อยู่ห้อง30คนระดับสูง ชื่อห้องไป CH กดซับดิพี่ กดซับด้วยเหรอต้องกดซับด้วยใช่ไหม แต่ต้องสัตว์เจ้าของชาแนลให้ตายก่อน ไม่ใช่หัวห้องละ อ๋อก็เจ้าของชาแนลพี่ ต้องมี12หาออนไลน์ ครับก็ดี อยากให้เปิดเซิร์ฟอีกครั้ง ฮะอะไรฮะอะไรทำหนัง อยากให้เกม12หาออนไลน์เปิดเซิร์ฟอีกครั้งอีกเลย อ๋อก็บอกสิครับ ก็พยายามบอกแล้วเขาจะไปเปิดโทรศัพท์อ่ะดิ อืม ตอนนี้โอนย้ายไอดีไปที่เรียบร้อยแล้วกูก็ได้รหัสคืนอยู่โอนย้ายไปแล้วก่อนมันที่มันจะปิดเซิร์ฟต้องย้ายไปก่อน เปิด ตอน ใช้ นี้โอน แพ็กเกจสมิงดำแล้วนะ แล้วแต่เราเลยเฮือเลยเอาเลยอีกแล้วเอาทำไมช่วงนี้โดดเลยบ่อยยังเลยเนี่ยยาปุ๊บพอเปลี่ยนชื่อใหม่พร้อม3 บัตรอยู่ในนี้อยู่ในตัวครอบครอง บัตรเป็นชื่อล้วนๆนะฮะ ที่คนที่เรารักเขาส่งมาให้ ใครวะ เพิ่งไปรู้จักกันมานี่แหละคนสำคัญเลยคนเนี้ย เฮือโดดเลย เป็น อ่ะ ความรักของคน2 คนเขาอะไรแบบนี้เข้าใจยังอิชวาจะอ้าปากมาเลยว่าไอ้เหี้ยนี่กูกำลังจะมีน้องชายใหม่ใช่ไหมเนี่ย ขนาดนั้นเลยนะฮะ โอ้ยพีเอ็มไม่ชอบเรียกกูนั่นแม่งพีเอ็มชอบเรียกกูน้องสาวดัด คือความจริงไม่ใช่เหรอฮะ เอาฉันเหยียบหัวแล้วมันผิดตรงไหน รับแฮกเทเลเนอร์บายลูก GM แฮกทำไมเอ่ยทำไมต้องพูดอย่างนี้เราเนี่ยฮะเขาบอกรับแฮกเทเลเนอร์ฮะบายลูก GM ใครอะ ลูกจีเอ็มมาแท็กให้ว่าเป็นคนดีจังเลย โปรแกรมโกงเหรอ ไม่รู้ครับเขาคอมเมนต์มาบอก ลูกจีเอ็มครับลูกจีเอ็ม บายลูก แล้ว GM จีเอ็มกี่ชื่ออย่างเงี้ยเหรอเขาเรียกกันอย่างนี้เหรอ ไปชาแนล เขาเรียกกันอย่างนี้เหรอ กับก็เขาเขียนอย่างนี้ฮะลูก GM ลุงจีเอ็มใครวะ ใครเป็นคนเขียน ใครลุงของจีเอ็มบอกมา พี นะ ใครเป็นลุงของพี่โชวอน นัทพลฮะ โอ้โหมันดีด้วยเหรอวะเนี่ย นั่นน่ะสิ ไม่ควรชื่อนี้มีคำเป็นลุงจีเอ็มด้วยวะไม่เคยจะเห็นนะขอดูไอ้นั่นหน่อยดิใช่ไหมว่าเป็นจริงหรือเปล่ากูยังไม่เห็น เอาอาร์มหายเฮ้ยเมื่อกี้อาร์มเข้ามาแล้วออกมาไหม อ๋อ มานี่ คิดว่าผมมีธุระนิดหน่อยเนี่ย ฮัลโหล
อ่า ผมอยากเอาเราออกไปข้างนอก ข้อหา คนอื่นเขาบ้าง พี่เป้หล่อเดินไปฮะหล่อเดินไปหล่อเดินไป เดิ หรื น อ ไปเขา หรือ ไม่ ว่า ต เขา ลอด เขียน เดินไป เดินนะเขาเขียนเดินไปอ่ะ แสดงว่าพี่เป้อะช ถ้า อบ พี่นั่งอยู่แล้วพี่ไม่หล่อป่ะพี่ต้องหล่อ ใช่ถ้า แล้ มั วน เดิน เจอ ไป ดา ไหม วิบ่อยวะ คนละอันกันครับเจ๊ครับอันนี้คนละอันกันฮะ เออ เฮ้อ นี่ ผมจะมาทายใจพี่เป้กัน ถ่ายใจว่า แล้วคุณเป็นคนแบบไหนพี่เป้ผมจะถามพี่เป้นะ อะไรนะ ถ้าแม่ให้ใช้ไปซื้อของ คิดว่าแม่จะให้ใช้ไปซื้ออะไร อ้าว หนึ่ง เองนี่โคตรชั่วเลย ขนมปั เองนี่ใช้แม่ไปซื้อของ โอเค ฮะอะไรนะมีเคด้วย เค้กเค้ก เอาเหรอนึกว่าเค อ่ะคิดว่าแม่ให้ไปซื้ออะไร ซื้อเคก่อน เค้กเหรอเค้กไหมเค้กเอาป ไม่รู้ หน่อยเป็นคนสดใสน่าเลยโอ้โหแต่ว่าไม่ตรงเลยแม่ไม่ตรงเลย โปรแกรมพวกนี้ตอแหลอย่าไปเชื่อเลย เป็นเด่นไม่เด่นเมื่อไหร่กูกลุ้มใจเมื่อนั้นพี่เป็นคนอย่างนี้เนี่ย เราบอกว่าโปรแกรมมันตอแหลอย่าไปเชื่อมันเลย ปูใครปล่อยไฟฟ้ามา ผมเองครับสายฟ้า สายฟ้าของผม ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้ การจะเดินถึงที่หมายละ พี่เป็นคนอย่างนี้ อะไรนะเมย์หนูเป็นลูกพี่โชวอน ใครอ่ะ งาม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  เขามีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ งามงามงามอะไร แม่เอาไว้ทำเนี้ย พี่เป้แอดไอดีที่พี่เล่นได้ไหม เอาไว้ทำเนี้ยเอาไว้ทำเนี้ย ไอดีไหนตัวเนี้ยนะตัวนี้ไม่ได้เนาะแต่ถ้าเป็นตัวหลักพี่จะได้ ตัวนี้ไม่ได้ อะไรอ่ะเย้ตังค์เพิ่มแล้วแม่40,000แน่ฮะมีอะไรเหรอครับผมเป็นคนดีใช่ไหมครับ เมื่อกี้ใครนะ ได้ยินแน่นอนครับไม่ต้องห่วง เอาอันไหนฮะ ใครเหรอ หนูเป็นลูกพี่โชวอนใช่ไหมฮะ ขอโทษครับ คือ เอาไว้ให้ แอดมิน สักครู่ ชแนลผมเองครับ เอื้อ เป็นมาประเด็นบ่ เจ็บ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  ไม่ได้เจอกั เจ็ น บ อะไรฮะ กูก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย มาอัปเกรดเลยครับมาเห็นตังค์เยอะที่ต้องอัปเกรดอะ แล้วก็หมด มาเถอะ หมดไปในพริบตาเอาเกรดที โอ อะ เคไม่เอฟอะไม่อัพละครับไปเปลี่ยนค่าลูซี่แทน อืม บอกเลยว่าอัพทีเนี่ยโอ้โหจุกมาก มีอย่างนี้เลยวะเนี่ย ความเร็วทำไมไม่เพิ่มแรงแต่ลดความเร็ววะ ทำไมพี่ไม่เล่นไอดีหลักเพราะว่าวันนี้คือวันปั๊มเลเวลแต่ที่จริงมันต้องรอกิจกรรมตอนกี่โมงนะทุ่มหนึ่งปะใช่ปะอามทุ่มหนึ่ง3 ทุ่มปะหรือ6 โมง โอ้โหเอ้ อาย มหาย ผมเป็นคนดี ผมจะใส่ ค แร รับ งเยอะเกิน ผมจะต้องโดนลากไปแล้วบ๊ายบายพี่ ไปไหน ดื้อบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน บายอะไรเนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้วมาเจอกันบายอีก นี่เย็นแล้วผมรู้แต่ผมจะเป็นช่วงบ่าย อ้าวตกได้ไงวะ โอ้ยโดนโกรธเมื่อกี้ใครปล่อยไก่มาวะ ยังไม่เคยได้ไก่เลยฮะอะไรเนี่ย โหธรรมดานี่เล่นยากเลยโห อยากรู้กิจแฟนเพจแล้วรีบขนาดนั้นเลยยังไม่ถึงเวลารอก่อนรอก่อนอย่า ใค เพิ่ รง อยู่ รีบ ข้างบนใครอยู่ข้างบนอ่ะ ใครอยู่ข้างบนฮะอ๋อขาผมเองครับขาผมเอง เห็นส้นเท้า เฮือ อาหารเมืองไทย อาหารเมืองไทยครับอร่อยครับอาหารเมืองไทยอร่อยนะฮะ โอ้เอ้ย
คนน้อยมากคนเล่นน้อยมาก นายก็ไม่เป็นไรก็น้อยยิ่งดีแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ XP ก็ดีครับผมได้ XP ดีฮะ ใครไปสัก10 คนเนี่ยก็ยังได้อยู่งั้นถ้าได้99 คนที่เป็นไงแหลกกันพอดี โอ้โหวิ่งกำลังย่าอู้ ทำไมผมเจอแต่ด่านนี้วิ่งกับหลังนั่นเลยเนี่ย ว้าว เฮือใครโดนก่อนผมเนี่ยชวาบโดนแล้ว มึงวิ่งเล่นคนเยอะมันจะเข้มมันเยอะจังวะ คิดไปเองฮะผมว่าคิดไปเองนะอ้าวเครื่องบินเจ็ตไป โอ้ยไอ้ใหญ่นะนั่นพวกใครปาสปีดไว้ตรงนี้มาเนี่ย มาแล้วจ้าโอเคจ้าคิมเอ๋ย ฮึบว่ายน้ ติดเทอร์โบฮะเฮือเล่นอะไรมันอะแม่งติดหัวมันเลย ำ แดดเข้าไปแฮ่เจ๊อย่าเกาะติดผมอย่างนี้ดิฮะ จะติดแต่จะติดที่สุดท้ายแล้วฮึบอุ้ย จัดไป let's go อุ้ยโดนปัดโอ้ยเหี้ยตีกระเด็นกลับเลย ผมนี่งงเลยเกิดอะไรขึ้นกับผม โอ้ โดนกายดันฮะ จะโดนทำร้ายร่างกาย ทำดีมากกายเอ้ย ฆ่าฉันได้ไงวะ แป๊บหนึงนะคิมพี่อัดตอนนี้ไม่ได้เฮือดับเฮือเมื่อวานเข้าเกมไม่ได้เกมอะไรวะเทลเหรอ เนี่ยนี่เจ้าอีกแล้วเหรอเนี่ย จะเห็นเจ้าเคยใช้มาหลายรอบแล้วเนี่ย ทำไมไม่เห็นมีใครใส่เซตบวก EXP กันเลยหรือไงนะฮะทำไมมัน EXP ได้กันน้อยจังเลย แต่ละคนนะเขามีกันเหรอ นั่นน่ะสิครับ เขาไม่มีกันเลยก็ลองดูแต่ละคนเนี่ยเขามีกันเหรอ ชุดธรรมดาครับ ชุดพรางครับ พังกันแค่ความโสด อ้าวเปลี่ยนชื่อห้องเฉยเลยมันเปลี่ยนชื่อห้องผมฮะ ทำอย่างนี้เหรอ เปลี่ยนชื่อว่าอะไรอ่ะ เทมครับเทมหรือเทมเนี่ยฮะ อาจจะเป็นคนเล่นอื่นก็ได้บ้าง ครับก็เป็นไปได้ครับ อาจจะไม่ใช่คนเล่นในนี้ก็ได้ อาจจะเป็นคนที่อื่นที่ยังไม่ได้ดูของเราเปล่าก็เป็นได้นะ นั่นสิครับ โอ้โหด่านเดิม แล้วไงเนี่ยมันมาด่านเดิมได้เนี่ย เป็นคนที่มันหมดใจโอ้เอ้ย เฮือใครดันผมว่า ดันโดนพี่เคเลยเอาอีกแยะ จะไม่ทางเดินก็ไม่ทางนั้นทางลงทางเดิน นั่นน่ะสิมีคนส่งรูปกี่คนวะไม่รู้นะว่ามีคนส่งรูปมากี่คน ตอนนี้เมาก็แค่ไม่โสดปุ๊บโอ้เอ้ย โอ้เย้ยิงไก่ กินของอร่อยก็ต้องกินไก่ครับ โอ้ย
ชัวชัวทำไมรู้สึกเสียงเพลงมันดังจังเลย เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนหัวทิ่มอยู่ข้างหน้าอะไรประมาณนั้นฮะ โหตอนไหนโอ้ย เฮือ สองคนเนี่ยรีบมาหน่อยเถอะ ทำไมฮะ อยากให้มันเล่นด้วยสักครั้งเอง คัดเลือกได้กี่คนอะไรคือคัดเลือกได้กี่คนเหรอเฮือ โอ้กูไม่เมื่อกี้ใครโดนโกรธฉันวะ ผมนี่แหละฮะ ลองโสดไปสัก1 ปีเราหายใจมีที่ดี ต้องมีสักวันอ้าวมาอยู่ที่3เป็นไงวะ คนเดิมอีกแล้วเนี่ย เจ้าอีกแล้วเหรอ ได้ไงเนี่ยทำไมเจ้าเก่งจัง ฮึฮ่าฮ่าฮ่า คนก็แชร์เดี๋ยวใส่ใจเป้เราใช้ฮาคิดิ ฮาคิทำไมฮะ อืม ผมทำได้แต่ฮาค้างอะครับ เนี่ยที่ยืนตรงเนี้ยใกล้ๆอีกอ่ะ เอาให้ล่วงอะฮะ มีปะวะ ตะกายอ่ะ ไม่มีฮะ มาละกดละ เปลี่ยนชื่อง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เปลี่ยนชื่อช่องผมอ่ะ อาจจะเป็นคนอื่นเลยบ้างใครมันจะไปรู้อ่ะ นั่นน่ะสิฮะ ถ้าเป็นคนดูคลิปเขาคงไม่เปลี่ยนหรอกอ่ะโอ้ยโดนปัดตัวเองใส่อะไรเข้ามาบ้างเนี่ยฟาโหลดไปแล้วโอ้ยโดนด้วยกันอีก โดนจานลอย โอ้โหเฉียดเลย ไม่เฉียดที่โดนเลยตกขั้วภาพเลยอันดับ ดีครับนะดีครับ ว้า เทอร์โบไปแล้วอีกแล้วเหรอทำไมสายฟ้านี่มันรุนแรงเหลือเกินฮะ ใครปล่อยไก่มา โอ้โห ดันขึ้นเอาง่ายๆเลย ปล่อยไก่นี่ไอ้ข้างหน้าไม่โดนครับทำไมคนไม่โดนนี่มันโดนแทนฮะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ใครปัดกูไปเดินขึ้นบรรยากาศเลยโอ้ย อ้าวแล้วผมเบรกทำไมวะเนี่ย โอ้ย แป๊บนึงโอ้โหขนาดเก็บกดเต็มได้เลยสุดยอดมาก โอ้ยเจ้าแก้วเนี่ยฉันยังอยู่ที่3มันไม่เคยเปลี่ยน ผมนั่นเผลอไปโดนไอ้อะไรนะไอ้ระเบิดสัตว์นะฮะกลายเป็นสัตว์จบเลย เหรอไม่จริงได้ศึกษาเอาคืนให้มันโดนอีกแล้ว ไม่ใช่ต้องอยู่ฉันต้องโดนขอไอเทมมาทุกครั้งเลย นั่นน่ะสิครับแล้วทำไมเจ๊ต้องโดนทุกรอบเลยล่ะฮะเจ๊ไม่โดนไม่ได้เหรอครับ ก็มันเจ็บปวด เจ็บปวด มันเจ็บปวดแล้วได้เข้าโรงพยาบาล มีเข้าโรงพยาบาลด้วย อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย อะไรของเองเนี่ยฮะมาอร่อย อ๋อกินโยเกิร์ตอยู่ครับ ส่งมาเด้ เดี๋ยวส่งอีเมลไปให้
คงไม่บูดก่อนใช่ไหม เน่าเลยครับ ตึ๊บโอ้ย ไม่บูดหรอกที่เน่าเลย ต้องเลี้ยงหน่อยอร่อยอร่อย รูพี่ยังไม่เลือกเลยนะว่าใครชนะเนี่ยดิงเมลอน โอ้ยมีโดนโซโลหนักเข้าไปอีก โดนโซโลด้วยนะครับเฮือใครมาโกรธชนวะน่ะเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ยแค่ปวดฉี่แล้วเนี่ยให้โอ้ใครเอากระถางมาเนี่ยอ่า ให้อะไรฮะให้เธอได้กับเขาแล้วจงโชคดีใช่ไหมฮะหรือคนละให้กันครับมีอาด้วยโอ้โหเราทำอะไรเนี่ยอาร์มมีอาด้วย เฮ้ยคือใจต่อ กินโยเกิร์ตพี่ทำไม ก็เห็นอาด้วยมีอาด้วยนึกว่าอาอะไร กินโยเกิร์ตแล้วมันอร่อย อ๋อกินโยเกิร์ตแล้วมันอร่อย แต่ว่าบอกบอกว่าเต้นะเต้ อะไรฮะ นายบอกว่าไม่มีการบั๊กไง ผมบั๊กอะไรอ่ะ นายบอกว่าไม่มีการบั๊กไม่ใช่เหรอ ผมก็ไม่ได้บั๊กอะไรไม่ใช่เหรอฮะ แต่ละคนทำไมบั๊กกันอยู่วะบอกว่าไม่มีการบั๊กหว่า หมายถึงผมนี่ฮะไม่มีการบั๊ก โอเคเสร็จแล้ว ผมเล่นแบบปกติฮะ แต่บอกว่าไม่มีการบั๊ก ใครไม่มีการบั๊กครับใครคนไหน พี่เป้พี่ ว่า เป้ ว่า เมื่อกี้โยเกิร์ตหก เออ ใส่เสื้อด้วย โยเกิร์ต7จะเป็นไง แล้ววันโดนเสื้อผมก็เลยต้องลงไปกิน สรุปเองก็ก้มลงไปเลียของตัวเองที่6 คุยเสื้อไม่ใช่กิน เอาก็เสื้อของตัวเองไหมล่ะเสื้อของ ไม่ พี่ปะ แล้วกินโยเกิร์ตด้วยกินโยเกิร์ต ก็ก็ เอ้ย เอ้าเองงงอะไรเนี่ยอะไร นี่มาเด้อ คนยิ่งเยอะ EXP ยิ่งเยอะใช่ไหมฮะ มึงจะ8 คนหรือเปล่าวะนับดูดิ 9 คนครับ10 คนละฮะ อุ้ยตบ ตบ เมื่อไหร่ How to be จะมา นั่นน่ะ ใครมีบัตรหัวหน้าห้องบ้างอ่ะ รู้สึกผมจะมีมั้งฮะ ผมมีพรีเมียม15 วัน ก็มี ผมมีพรีเมียม15 วัน คนกดไม่ทัน ซุปเปอร์หัวหน้าห้อง15 วันเอ้ยพี่ไอ้สวัสดีครับ พี่ไอซ์ครับสวัสดีครับ จะพาเจ๊ซุปเปอร์เล่นเกมอะไรอีกเหรอ อะไรอะเล่นเกมอะไรนะ ปกติพี่ไอซ์มาเจ๊ก็จะไปตามพี่ไอซ์อะฮะ ไอ้เหี้ยแม่งใช้สูตรหมดเลยกูไม่เอากระต่ายมาด้วย เอาเรื่องวันนี้ อะไร ครับ สุดเลยสุดเกมอะไร ใครเอาตัวมาเอาหัวมาให้ผมเหยียบวะน่ะแม่งเล่นแต่ผมลอยเลย สมัย พี่จะลองไลฟ์สดแล้วเขาตอบไลฟ์สดแล้วเขาตอบ โดนโซโลใครวะเนี่ย ผมโดนไอ้นี่อะไรเมลอนนะหนืดเลย แน่ใจแล้วไปไลฟ์สดแม่งจะได้ผลแล้วนะ เจ๊โดนของผมทำไมนะฮะ ไลฟ์แบบเกมแล้วมัน ครับ ก็ ก็ดีครับพี่ไอซ์ครับก็ดีฮะ โอเคพอแล้วเกิดหมดแล้วเย่ ชนต้นไม้เฉยเลย เมลอนอีกแล้วโดนเมลอนอีกแล้ว โอ้ย ต่อไป โอ้
อุตส่าห์ใส่แว่นแล้วทีแว่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอุตส่าห์ไปซื้อแว่นกันแสงมา ยิงเข้าไปฮะยิง ตอนรับ อะไรครับ แว่นกันแสง แว่นกันแสงยังไม่มีฮะหมายถึงในชีวิตจริงหรือในเกมฮะ ในชีวิตจริงเลยทั้งในเกมด้วย ในชีวิตจริงมีอยู่อันหนึ่งครับไม่รู้ว่าไปกองไว้ไหน เออ นี่พอดูเก เรา ม ไม่สมัยเอา อะไรมีสแม ที่ ด้วย จะ นะ ได้ ฮะ หมดเสร็จ มา เต็มไปหมดเลยครับหมดเสร็จ กินน้ำถังดีกว่า หลบไป เราบล็อก เอาชิดจะถึงได้ที่ชายแล้ว ที่เล่นเทลกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยรู้สึกได้ ใช่ครับ ไอ้ดีดีดูมา โอ้โหหนูต้องหลับตา เดี๋ยวค่อยว่ากันสิอย่าเพิ่งรีบ ทำไมผมถึง กิ ต้ จ อง ก ห ร ลั รม บ สิ ตาร อถึ ด้ว ง ย เวลารอถึงเวลาเป๊ะแล้วเราก็จัด แต่ว่ามันก็ใกล้แล้วนะ ครับ6 โมงไงฮะ6 โมงฮะอีก20 นาทีฮะ เล่น ข หว อย เล่นเทลหน่อยไอ้เหี้ยในสตรีมบอกว่ารอบล็อกมาเล่นเทลมันได้ไปที่ ไม่ได้ ส พี่ ตรีมสดฮะ ไม่น่าจะได้แล้ว ไปโดนตัวภาพ ที่ตัวเกมเปลี่ยนท่านใหม่ เฮ้ยป้ายไม่บอกพี่ก็เปลี่ยน ไอเสียชื่อห้องเปล่า พี่เป้ มีครับมีฮะไอ้นี่ฮะ ก็ได้เปลี่ยน พี่เป้ทำอะไรหรอ ไม่น่าถามนะเองนะถามทุกรอบ พี่ก็ตอบเหมือนเดิมทุกรอบอะ เอ็มชื่อห้องมันชื่อว่าอะไร รับแฮกเทเลเนอร์ครับ รับแฮกถ้ามันโปรไม่ใช่เหรอ ครับ หมายถึงโปรไม่ใช่เหรอในเทลนี่ ครับอ่า โปรเซลโปรป่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้ เย้ ที่ส่งชุดให้ผมสักชุดได้ไหม มีเป็นเพื่อนอยู่ คงไม่ได้เนาะ พี่ แต่ถ้าเป็นชุดที่เป็น TR ได้อยู่ พี่ฟาลุกกี้ ซึ่งถ้าจะให้ส่งก็คือต้องร่วมกิจกรรมกับทั้งเพจ เจ๊ พี่ เจ๊ฟาลุกกี้ครับ การในการแต่งโต๊ะเกาหลี โอ้โหอุตส่าห์หลบแล้วแม่ยังโดนอันนี้อีก เจ๊ฟาลุกกี้ เดินเป็นคนอีสาน ครับก็ดีครับเกิดเป็นคนอีสานฮะ ไม่ดีนะพี่มันแห้งแรงนะเว้ยพี่ไม่รู้หรอว่าอีสานมันแห้งแรงขนาด เอื้อเอื้อเอื้อ มันแห้งแรงก็ทำให้พี่กลายเป็นแค่แห้งแรงได้เลยนะพี่ อะไรแห้งแล้งกลายเป็นแค่แห้งแล้งอะไรเองเนี่ย แห้งแรงเป็นแห้งแรง นี่กูโดนอุปสรรคหลายอย่างเลยเนี่ยโดน อ๋ ทั อบ อายุ14 แล้วจะโลโมชั่น คือร้านแล้วเรา อ๋อมันกำลังโหลดอยู่ เอา ครับ กำลังเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไม่ส่งครบ เอื้อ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 โดนใส่ไฟ ไม่ทันครับยังไม่สตรีมก่อนยังไม่สตรีม หมอน้ำดาบลอยยอดต้นยางครับยางเอาแก้มยาง อ้าวเกมเทลอยู่แล้วอะเกมเทลหาย นี่วะ มันจะกดไลค์นะวะเกมเทลหาย มันอยู่ที่สีได้เหมือนเดิมใครอยู่ข้างล่างอะ เอ้ย ใคร เท อ ล ยู่ข้าง หา ล่าง ย แล้วมันขยับตัวมันขยับเมื่อกี้เลยเปลี่ยนไหม ไหนหรอ แล้วทำไมตัวมันขยับเห็นไหม ตัว ส ใคร วัส ข ดี ยับ ค่ะ ข้างล่างอะข้างล่างเห็นไหมเป็นตัวขยับไปเลย สวัสดีผมมาแล้วครับผมยกไม่ เต้ ไหว เห็นไหม ผมตัว เอ๊ะ เล็ก ตัวมันขยับ เห็นครับ หรือว่า เอาจริงใช่ไหมเนี่ยให้ผมไปเยอะไปยกผมก็ใส่ขึ้นบ้านเนี่ย อาจจะมีพลังงานอะไรสักอย่าง เราไม่รู้คืออะไรที่ดันเขาอยู่ สตาร์อินดัสทรีสตาร์อินดัสทรี ซึ่งเดี๋ยว6 โมงประกาศผลและแจกของฮ่าฮ่าฮ่า ตัดผ ใคร ม ยังไม่กด เทลค้างอ่ะ อ้าวไม่น่าเลยพี่ ไม่น่าตัวบอกเลยเทลค้างครับเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวรอแม่งแป๊บนึงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ค้างมาตาด้วยเอาไปรอแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยว เอ้ย วิวเขาคง ไอ้เหี้ยไม่โดนไปเดี๋ยวกูสาดตาไปไม่มีใครโดนเลย ป้าครับแล้วผมก็พูดกับป้าด้วยว่าผมจะได้รอบนี้ให้จบก่อน
ดูในตู้เย็นได้เลยในบ่อยตีได้นี่เลยมีคนเจ็บโอ้ยเจ็บแล้วโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บแน่เลยโอ้ย ชนเจ๊ชนเจ๊ชนเจ๊โดนไฟฟ้า พี่ขอรีเครื่องใหม่มันนึงสเทลจะค้างข้างใน รับเคาะแทนกูตั้ง ไม่แค่นี้ ไอ้ดียาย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  โอ้โถ ยายยาย ทำไมโดนที่เดิมไปวะเนี่ยอ่ะไหนๆก็โดนแล้วเอาแม่งไม่ตกก็ด้วยเอามีสโลโมชั่นเผือกอะไรเนี่ย ตัวใครปัดเนี่ยไฮเนเดอร์มาอยู่ที่3อีกแล้ว พี่เป้ใครบ่นอะไรอ่ะแล้วใครบ่นอะไรล่ะมีใครบ่นล่ะ เทลตัวไม่มาที่เลยโอ้ กูขายเป้มาได้ด้วยเป้เป็นคนทรง เดี๋ยว นี้ ขอรีแป๊บนึงนะครับ ผมครับ เป้แต่งตัวเป็นไหมไทยให้หน่อย ไหมไทยแต่งยังไงวะ เจนตะวั ฮะ น เป้รอเป็น แล้วให้ผมแต่งยังไงเนี่ยไหมไทยเนี่ย เจนตะวัน แล้วผมต้องแต่งยังไงฮะ ก็ใส่เข็มขัดหมุนได้ก็ใส่เสื้อ ไอ้ตั้งแต่เข็มขัดหมุนได้ก่อนเลยนะฮะมันมีด้วยแหละครับเกมเทลเนี่ย ไม่มึงแต่งเป็นชีวิตจริงมึงเนี่ยเป็นไหมไทย โอ้โหแต่งในชีวิตจริงเป็นไหมไทยเข็มขัดหมุนได้ติ้วเปลี่ยนจากเข็มขัดหมุนได้เป็นเข็มขัดมาเลเดอร์แทนได้ไหมฮะ แล้วชั่วมาได้เด้ออะไรเนี่ย นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวก็เด้งออกไปหรอก ลาก่อนอาร์มลาก่อน เข็มขัดหมุนได้ ก็ ที่ เดี๋ยว ไม่เคยเห็นเป้ใส่ชุดนี้มาแต่ง ขนาดนั้นเลยเหรอฮะไอ้ตั้งแต่ชุดเมย์แล้วนะให้ใครนะให้ผมมาไปใส่ชุดเมย์สตรีมเกมนะฮะ ลายชุดไหมไทยไม่ได้เหรอเปลี่ยนชุดปิดออกจากเป็นไหมไทยดีกว่าลองไปพวกเป็นชุดผู้ชาย วันดีโดนใครว่าวันดีครับวันดีจ้ะ เอ้า เมลอนแหมลอนแล้วสุดแล้วนะ โหไก่ โดนไก่ซ้ำอีก พี่เป้ ฮะ รีบสุดแล้วนะ อะไรรีบสุดแล้ว เมื่อกี้คือผมไปเอารถขึ้นมา ก็ดี รีบสุดแล้วนะเนี่ยผมยังไม่ทันอีกละ ไม่ทันหรอก บอกให้ล้าพี่ก็ไม่ล้า ไม่ใช่พี่หัวห้องที่ไหนนะ ก็บอกเขาสิ แล้วก็ไม่คุยกับเขาล่ะ งั้นไปย้ายห้องสิ ใช่ครับ พี่เป้ย้ายเลย ย้ายห้องเถอะ ครับก็ดีฮะเป็นห้องปั๊ม โอ้ยฉันจะได้ขึ้นไปเนี่ย 8 คนพ พี่ อ เป้เขินให้ดูหน่อย ฮะ เขินให้ดูหน่อย ฉันจะได้ขึ้นไหมเนี่ยฉันได้เป็นกระต่ายทั้ง ดี สอง ดุ รอบ กุ๊บกิ๊บปาดีดิบกุ๊บกับ พี่มีของให้ไม่รู้โดนใครอยู่แถวๆข้างหน้าพี่ ฮะตัวสีครับผมก็บอกแล้วผมไม่ได้เล่น เหรอ น้องชายไปไหนวะ คนไหนฮะ น้องชายไปไหนวะ ผมเนี่ยแหละ แม่แค่น้องชายกดจากห้อง ก็ผมก็บอกไงว่าอาร์มกดไม่ทัน กดไม่ทันครับ พี่ฟุกเป้ครับ ผมงงอย่างหนึ่งเว้ย อย่างเดียวพอนะ ตู้หนึ่งเว้ยตู้สุ่มตู้เว้ย ฮะ ใช่ไหมในสวนสาธารณะมันจะเป็นตู้สุ่มเหรียญใช่ไหม แล้วตรงเหรียญไปเขียนว่า TR เว้ยพอเปิดเข้าไปมันใช้แคสสุ่มมันหมายความว่ายังไง ในเซฟนอกมันก็น่าจะใช้นั่นไม่ใช่เหรอแต่ มัน เซฟ ใช้ ไทยเรา แค แปล ส ก สุ่มไม่ใช่เหรอเซิร์ฟนอกอ่ะ มาแล้วโอเค เซฟนอกก็ใช้เงินไม่ใช่เหรอ ใช่ไงแต่ของไทยมันใช้แคสอะพี่ มันก็น่าจะเปลี่ยนใหม่บ้าง หวัดดีพอได้แล้วมั้งหวัดดีเราเนี่ยฮะ อย่างนั้นเขาก็น่าเปลี่ยนอย่างนั้นเขาน่าจะเปลี่ยนเท็กเจอร์ให้มันเป็นแคสก็ยังดีเดี๋ยวผมขอไปดูการ์ตูนเลยไปดูอนิเมะแนวฮา ย้าย เลม ห้อง ทุย ย้ายห้อง ต้อง เป้ ไว้ไหม ผ ล่ะ มรู้ว่าพี่เป้เป็นคนชอบดูอนิเมะแนวฮาเลมใช่ไหม ไม่ใช่เองอย่าเอาความชอบส่วนตัวของเองมารวมกับพี่สิ เดี๋ยวผมไม่ได้ชอบส่วนตัวพี่ผมแค่ ชื่อในเก เปิ ม ดเจ ห อ มูอะไรวะออมนักคารักมั้งใช่ไหมจำไม่ผิด8 คนนะฮะเจ๊สร้าง เอา เจ๊ นะ สร้าง คะ ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครั จากกี่คน บ เหรอ 8 คนพอครั ถ้า บผม เกิดคุณยังไม่เคยรู้ช่องนี้กรุณาพิมพ์แฮชแท็กด้วยนะครับแฮชแท็กคิวพี่คิวโอเนอร์ชาแนลไป เข้ามาเร็ว แป๊บหนึ่งครับอ้าวกดผิดอันติดตาม เอ๊ะพี่เป้ผมมีสาหร่ายพี่ พลาด เป้ อะไรวะ กินไหม 111 แสดงว่าผมพิมพ์ผิด 2 ตัว 11 พี่เป้ผมมีสาหร่ายกินไหม ผมลืมเปลี่ยนภาษาครับ ผมมีแต่สาหร่าย การใช้ทุกที ไม่เจอเลย ภาษา มาละพาสเวิร์ด2 ตัวเนาะอ้าวยกเลิกพาสเวิร์ดแล้ว ตอนนี้ก็ตามพี่กันมาได้เลย แต่คงไม่มีชื่อพี่หรอก จะตั้งชื่อไงดี ชื่อห้องก็อะไรครับ ตั้งเอง ตั้งเองได้ด้วยนะฮะ ไม่อยากตั้งเก็บ ค ตั้ รั ง บผม ที่เหลือกูมีบัตรหัวหน้าห้องอยู่กูมีบัตรเป็นซูเปอร์หัวหน้าห้องอยู่ อ่ะครับตั้งแล้ว แต่น่าจะช่วยบวกได้นะซูเปอร์หัวหน้าห้องที่มีอยู่บัตรซูเปอร์หัวหน้าห้องโอ้โหเล่นแบบนี้ใช่ไหมแบบสุ่มเลยใช่ไหม สุ่มไปเลยครับนะฮะซึ่งอีกพีก็มีผมบวกให้แล้วฮะ เรียบร้อยแล้ว อะไรครับ ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อะไรไปไม่ได้ไป เอาเหรอฮะนึกว่าไปเรียบร้อยแล้วฮะก็สำหรับคนที่กดไม่ทันก็ลาก่อนนะฮะลา มา ก่อน เถอะห้องว่างอยู่ พี่ยังไม่ได้เขาเล่นอะไรเลยพี่ยิงกะรีเครื่องเสร็จเอง ฮือฮือฮือ คือนี่คนนี้ใช่คนดูเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ ก็ ใจ คนก็มีคนรู้จักผมทั้งนั้นแหละฮะที่ดูกันด้วยเนี่ย เหรอ ครับผม แล้วอีกคนหนึ่งใครจะเข้ามาไหมอีกค อั น น หนึ่ง ขวาสุดนี่ไม่รู้นะ ส่วน เออ ว่างอยู่1 คนนะจ๊ะนะจ๊ะ เข้ามาละ อ้าวหัวห้องถูกเปลี่ยน ก็ดี โอเค ไปเก่ง ไม่ใช่ผมครับเร็วกดเลยกดเลยกดไม่กดก็เตะไปเลยนะ คิดอะไรมาก อ๋อไม่น่าจะใช่คนดู ก็ อันนี้ไม่น่าใช่นะ คนไหนเอ่ยฮะเมื่อกี้ คนเมื่อ ใช่ กี้ เหรอฮะใช่ครับ คน กด เมื่ ไม่ อ ทัน กี้ไม่ นะ น่า เอาใหม่ ใช่ เอาใหม่เร็ว เก ๆมาเร็วๆมาเร็ว เริ่มไลฟ์สดแล้ว ๆครับ โอ้ยอย่าแตะ จะทำไมเดี๋ยวขอตั้งค่าตอนแม่งอัดแม่งเป็นอย่างนี้ไลฟ์สดแม่งอีกแบบนึ เมื่อง กี้ใครเป็นหัวหน้าห้อง ไลฟ์สดอีก เมื่อ แบบ กี้ นึงนะ รู้สึกเมื่อกี้มีบวก20ไม่ใช่เหรอฮะทำไมมันไม่ขึ้นบวกวะ ปรับลงก่อน หรือ มัน ขึ้น ไม่ใช่ซูเปอร์หัวหน้าห้องไอ้นั่นไง อ๋อ คนละซูเปอร์กัน เหรอฮะ เออมาเล่นได้อยู่ละ โอ้ย ไลฟ์ส ตัว ด ปัดอีกแล้ว อ๋อ ไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหน เออว่าอะไรเอ่ยฮะว่าอะไรเห็นเรียกพี่มีอะไรหรือ ไลฟ์สดแม่งบอกเป็นเลทด้วยนะชิบหวานแล้วตัวย จะคายเป ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ดูใน ไม่ต้อง ที ฆ่าม ก่ มั อน นบอกเดี๋ยวผมก็ตายเองไง เดี๋ยวดูในสตรีมสดหน่อยว่าเป็นไง ถ้าแสงเป้ได้แล้วเพราะเป้ทำร้ายกู นะฮะผมเลยไปแล้วครับ โอ้ลืมเปิดไอเทมเลเวล 1 พอโทรศัพท์มาเปิดดีกว่าพอมันเปิดโคตรช้าเลย พอพวกเขาเนี่ยไอ้นั่น ใช้แล้วเรา ใครโกรธ นี่ฉันขอเอาคืนบ้างเมื่อกี้พวกเจ้านี่ปัดข้าว ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เจ้าปัดค่าปัดเจ้าไม่เถียงกันโอ้ยเจอ ดูจอยจริง ใกล้ถึงเวลาแล้ว จะประกาศผล6 โมงก็จบรอบนี้แหละแล้วประกาศผลก่อนฮะ ๆตบต่ำเลยนะ พี่เป้หื่นกามไม่มีอะไรจะพูดกับพี่เป้หื่นกามเลยล่ะโอ้โหขนาดนั้นเลย แหมแต่ละคนไม่เกือบจะเข้าเส้นชัยแล้วแต่ก็ไม่ได้เข้า พี่เป้หื่นกามจริงไหมอ่ะจริงไหมเนาะ ใช่ไหม เนี่ย เอ้ถึงเวลาแล้วเนี่ย ครับผม ใกล้จะถึงเวลาแล้วเนี่ย ครับผมก็คงต้องออกจากหน้าเทลก่อนครับ ใกล้จะถึงเวลาแล้ว มาเทลก่อน ใกล้แล้วเล่นก่อน อ้าวเหรอเอาอีกรอบนึงอ่ะ ใกล้ ได้ ใกล้แล้วจะรีบทำไมเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ย ดูหน่อย ครับใกล้ฮะใกล้ก็จบอีกตาหนึ่งได้พอดีแล้วฮะ จะถ่ายทอดสดแล้วทำไมมันเป็น 0.00 วินาทีวะเดี๋ยวทำไมมันไม่ทำงาน ว่าแต่พี่ไอ้นี่ใช้อะไรอัดครับผม
ฮะ ใช้อะไรอัดครับ โปรแกรมอะไรวะแกรมอะไร ผมใช้ OBS ฮะอันเดียวกันไหมครับ OBS ที่ไม่ใช่ OBS นะ อ๋อแสดงคนละตัว โอเอสที่กูใช้เอง ไม่ใช่ OBS ที่ใช้ตัวนึง มีผมด้วยเนี่ยฮะใช้ ใช้ อ๋อทำงานอยู่นี่หว่าผมทำงานที่เกิดขึ้นมันมาที จำได้ว่ามัน เอาเก็บที่โอตัด มีการเก็บฝังด้วย มีที่ครับ เกี่ยวเลย ลงทุนเปิดเหยียบมาฮะ ใครไม่รู้ลงทุนเปิดเหยียบมา โอ้โหแหลกโอ้โห ไฟช็อต เวลา ล่วง ไฟมันร้อนไฟมันแรงจำไว้นะหนูอย่าไปเล่นกับไฟ มันบกปั๊บโบดปั๊บเลยล่ะดำเนี่ยนะโอ้ไม่ เพื่อคนกระเด็นเลย เฮ้ยล่วงไปแล้ว หาย แม่อย่าพี่อ่านนะที่พิมพ์มากันนะอย่าพี่อ่านนะใจเย็นเลยเพื่อ ผมรู้สึกว่าตกของเรา ว่าแต่พี่ไอซ์จะสตรีมเกมอะไรครับ ตีมเกมเทลอยู่นั่นแหละ อ๋อนึกว่าจะโรบอกครับ เราบอกไม่กระตุกหรอกเราบอกไม่กระตุก แต่อยากจะลองเห็นว่าเชียวมันจะกระตุกด้วยแมป มันบอกว่าไอโค้ดดีโอต่ำคำว่าโค้ดดีโอต่ำ แม่งดันพลาด งงวะเดี๋ยวเผยแพร่ก่อนไม่ได้เผยแพร่เลย ใครไม่รู้ชนไปก่อน นะไม่ว่ากัน โอ้ย ที่มันเห็นในเกมอย่างเดียวไงข้างนอกไม่เห็น อ๋อฮะ พูดง่ายเหมือนของสกีวีอ่ะแบบเดียวกันเลยที่ใช้แบบเดียวของสกีทีวี เหรอครับ แต่มาแต่ลงขั้นสูงของพี่ยังแหลกเลยไม่แห้งตอนพี่แม่งไม่ถึงพอ ชุบโอ้โหล่วงกลับใหม่เลย แล้วแต่เราจะเรียกพี่เลยแล้วกันเนาะ ไปดูเวลาหน่อยดิได้แล้วเหรอ ครับอีก2 นาทีฮะอีก1 นาทีเนี่ยแหละฮะ พี่ก็จะไอ้เหี้ยเข้ามาไงไม่กระตุกเลยจะปากพี่แบบเลดด้วยโมกลดเรื่อยๆแล้วเหลืออยู่แค่นี้อ่ะสิ แต่จะมีการเป็นลูกชิวอดด้วย ลองเล่นดูมันบ่อย เดี๋ยวผมเอาหน้าจอเกมออกก่อนปั๊บโอเคมาเรามาประกาศผลกันเลยดีกว่านะเพื่อให้เป็นการไม่เสียนาฬิกา นั่นเหรอ ครับ เฮ้ยอย่าเป็นดีทำไมไม่การโอ้ไม่โอเคแล้วไลฟ์สดเริ่มจะไม่โอ แค่ เค อื่นเดี๋ยวพี่โปรแกรมอ่ะไม่มีทางไหนหรอก โอเคไอ้เหี้ยแม่งโหก็จะลอย ตามโปรแกรมอะไรให้พี่ไอซ์ใช้ดียังไงเนี่ย นั่นน่ะสิฮะ จะเอาโปรแกรมเหมือนพวกเราหรือจะเอาโปรแกรมไอเดีย ก็ผมว่า OBS ก็โอเคนะฮะจริงๆนะ เรื่องที่ใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะ ใช้โปรแกรมนี้กว่า โปรแกรมท่อแป๊บ ท่อแป๊บนะฮะ โปรแกรมแฟบอะไร แป๊บมันไอสตรีมสดได้เหรอฮะผมไม่เคยใช้ผมเลยไม่รู้ แต่มีอยู่ในเครื่องนะไม่เคยใช้ไม่เป็นต้องบอกอย่างนี้ใช้ไม่เป็นฮะ ก็เล่นกระตุกใช่หา เด้ มันเลือดรถ ถ้าถามว่าพี่ชอบเล่นเกมเทลไหมก็พี่มันว่างนะพี่ไม่มีอะไรจะทำนะ ข่าวดี ครับ สตรีมสดหลุดไปแล้ว อ้าว ไอ้เหี้ย สตรีมไวหลุดไวใช่ไหมฮะนั่นก็ OBS แหละฮะ สตรีมสดหลุดไปแล้ว ครับ OBS แหละฮะ หลุดไปเรียบร้อยแล้ว ครับ
ครับ OBS เลยครับ มันบอกว่าสตรีมสดสิ้นสุดเอ้าสิ้นสุดอะไร ก็แสดงว่าจบแล้วล่ะฮะ กำลังโหลดไฟล์มึงอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ทันแคสเลย โอ้ เหมือนโปรแกรมที่มันรีบอย่างนั้นเลยนะฮะ แม่งรีบชิบหายเลยเรือสตรีมแม่งมึงจะหลังนี่สัตว์คนดูมาเดี๋ยวมึงจะโดนด่าอีกเดียวเลย โอ้ยังไม่ทันจะแคสเลยเพิ่ง6 นาทีแม่งหยุดสตรีมสดแล้วสงสัยมันเห็นว่าไม่ไหวมั้งตัวนี้อะไรมันไม่ไหวแล้วมันจะตัดออกไปเลย ก็ถือว่าดีนะฮะ ถือว่าดีอยู่ ถ้ามัน ดี ตัดเองอัตโนมัติก็ดีฮะ อืม มันไม่คงตัดไฟเราทิ้งเลยใช่ไหมฮะ มา ดับเลยครับ ดับเครื่องเลยไม่ไหวแล้วดับพึบ อัดไม่กระตุกนะอัดแม่งลื่นปึ๊บเลย อืม เรามาโรยแม่งกระตุกแปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย มา ได้ เรามาดูผลงานกันดีกว่าว่ามีส่งมากี่คนนะ เดี๋ยวรอเครื่องพี่แม่งแรงกวันนี้หน่อยนึง ผมยังไม่เห็นต้องรอเลยฮะ เครื่องผมก็โน้ตบุ๊กธรรมดาฮะ เท่าไหร่การ์ดจอทั้งการ์ดจอทั้งอะไร ทำไมสตรีมพี่เป้ไม่หลุดบ้างฮะโอ้โห สตรีมพี่ก็เคยหลุดนะแต่ก่อนอะเห็นป่ะตอนนี้ลองปรับเป็นจออะไรครึ่งจอ แป๊บ อันนี้อะไรเนี่ย เมเปิลเทเลเนอร์ด้วย เมเปิลเทเลเนอร์แสดงว่าเซิร์ฟเถื่อนไปเนี่ย ไม่เอา อย่าไปโฆษณาของเขาโอเค คือของพี่มันไลฟ์สดปั๊บมันจะอัดด้วยนะอัดในเครื่องด้วย ของผมไม่รู้ ว่า มัน พี่จะได้รู้ มันไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะฮะ คือไลฟ์เสร็จปุ๊บมันลง YouTube ให้ผมเลยของผมอะฮะ ของพี่มันลงอยู่แล้วลงใน YouTube มันลงอัตโนมัติแต่ของพี่มันแยกนะเข้าใจไหมแยกไฟล์ไปในเครื่องด้วย อัดไว้อีกทีนึงอยู่ในเครื่อง ใช่มันอัดของผมมันก็น่าจะมีอยู่ พี่ว่ามันแหลกเพราะไอ้ตรงเนี้ยแหละมันอัดไว้ในเครื่องนั่นแหละ ใช่ครับใช่ เพราะมันดึง ใช่มันทำให้เครื่องพี่มันดึงแล้วเนี่ย ใช่ฮะใช่เลย มันตู้โปรแกรมในนั่น มา ไม่ได้เลยว่ะ ภาพแรก รู้สึกโปรแกรมนั้นจะดีกว่า แต่ยังใช้ไม่เป็นนะเอาจริง เหรอฮะ ๆยังงงๆอยู่เลยเขาบอกว่ามันอัดของเกมได้ แล้วพี่ลองไปดู เอาไฟล์เกมมาแล้วลงใส่มันเป็นภาพดำปึ๊ดเลยก็เลย ไม่ทำเลยกัน เราจะมาโหวตภาพแรกกันก่อนเนาะ ภาพแรกส่งมาจากอาร์มคุง นะ สิ้นสุดไปแล้ว ซึ่งเขาส่งรูปลับมาให้นะ ตาแดงด้วย มีต่างหูด้วย รูปอะไรไม้กางเขนสีแดง ซึ่งนี้ใช้โปรแกรมทำวาดในคอมแน่นอน วาดแบบเรียบง่าย มันไม่น่าเรียบอ่ะ มันแทบจะเป็นอะไรนะแหลมๆเลยนะซึ่งใครชอบภาพนี้กดเลข 1ครับ กดเลข 1นะเลข 1เพื่อภาพนี้นะภาพต่อไป ภาพนี้เลยนะเช็คหน่อยโอเค ภาพนี้มาจากแอดมินเมย์นั่นเองเนาะนี่เป็นไงซึ่งใครดูออกก็บอกด้วยว่าตัวอะไรนะฮะ นะตัวนี้ถ้าใครอยากให้เขาคนนี้ชนะรบกวนกด2นะฮะกด2ซึ่งไม่มีคนกดแน่นอนเลยใช่ไหมแล้วก็ครับชิมิด้วยฮะมาแล้วก็มีส่งมาในกล่องข้อความอีก ผมจะต้องการอะไรกับพี่ การเกมอะไรกับพี่เนี่ย ซึ่งไม่มีคนกดก็แสดงว่าไม่ต้องมีคนได้รางวัลเนาะโอเคตามนั้นแหละไม่ยาก ตัวแรก ฮะ แล้วกูไปกดไอเดย์ 1 อาร์มนะฮะ2 เมย์นะส่วนภาพต่อไปมาจากนี่เลยเนาะนี่ภาพต่อไปภาพมันเล็กมากเลยนะเป็นวาดจากโปรแกรมอะไรหนึ่งในโทรศัพท์นี่แหละมั้ง หนึ่งในโทรศัพท์ มั้งด้วยนะไม่รู้ฮะ โอ้ย เขาก็ส่งมาเราก็รับดู ซึ่งดูสินะ ยังไม่ถ่ายทอดสดแล้ว ภาพนี้ของ ธรรมดานั่นแหละ ออมเนาะของออม ปิด ภาพนี้ของออมกด3นะอยากให้ชนะนะอันนี้เนาะอันนี้ซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นอาเบลหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นมันขาวมาทั้งตัวเลยนะ มันปรับแป้งเยอะ ครับ หักแม่งธรรมดาตั้งค่า มันทาแป้งเยอะถามไม่รู้มันทาแป้งยี่ห้ออะไร นั่นสิครับ
ซึ่งต่อมาก็อันนี้เลยนะ ของใครว่าของต้านะนี่เลยซึ่งเขียนบอกไว้ด้วย My Love TR Channel นะซึ่งใครรู้บอกทีว่านี่คือตัวอะไรนะครับนะบอกกันสักนิดนึงว่านี่ตัวคนหรืออะไรเอ่ย นะแหมอยากจะส่งเจ๊รูปให้เจ๊ดูมากเลยนะฮะหรือเจ๊ดูสตรีมอยู่เปล่าเอ่ย กูก็ดูอยู่นี่ไง โอเคครับเจ๊ก็รอดูไปแล้วกัน คงไม่ต้องรอดูเพราะไอ้สัตว์กูก็ไม่ดูหรอกกูก็ดูแป๊บหนึ่งแล้วกูก็ไปเพราะกูมานั่งอ่านเขาไม่ได้เฉยกูไม่ได้มาเพื่อดูคลิปเลย มึงคิดว่ากูนี่เหรอ ว่าแต่เจ๊ครับคิดว่าตัวอะไรครับลองดูแล้วก็บอกผมด้วยนะฮะ มึงก็แค่เอารูปมาให้ดูเนี่ยกูจะได้ชัดเลย แป๊บหนึ่งฮะกำลังเปิดกาลีน่าอยู่ฮะซึ่งตัวนี้ก็ลำบากใจมากเลยนะไหนวะ จะได้อะไรเยอะๆมันได้เยอะขึ้นมาแล้ว โอ้เอ้ย แป๊บผมเปิดปิดกลุ่มปะวะเนี่ยถูกกลุ่มแล้วอันนี้แหละฮ่ามากิอ๋อนี่มากิเหรอรู้ได้ไงว่าเป็นมากิเนี่ย เอารูปมาดูดิจะได้ดูชัดๆเอามา ทำไมภาพมันไม่ลง กิน วะ แล้วนะพี่จะได้ตรวจผลได้เอามาดูด้วย คั นะ ดลอกรูปจะได้ตรวจผลด้วย วาง เดี๋ยว นะที่ส่งมาก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าว่า มันรู้สึกแปลกๆวะ เดี๋ยวทางเราจะให้กรรมการเราเป็นคนดู โอ้โหนี่นี่มัน ฮะ โอ้โหแต่ก็ยังได้อยู่หรอกอะ มันตี การวาดครั้งแรก กระดาษ A4 เลยไม่ใช่ อันนี้อะไรเนี่ยปะแป้งเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ยี่ แป๊ ห้ บ อ นึง อะไร เหลืออีก2 รูปเหลืออีก2 รูป นี่ ที่ส่งเข้ามาเหลืออีก2 คนเท่านั้น ใช้โปรแกรมดูจากท่าทาง ใช่ครับเป็นโปรแกรมแน่นอนฮะ ใช่ ไอโปรแกรมที่ว่าเอาไว้ล่างเส้นในโทรศัพท์อะไรนะ เคยโหลดมาเล่นอยู่เหมือนกันพักหนึ่งอ่ะ เพราะไม่รู้ว่ามันโปรแกรมลากเลขโทรศัพท์สังเกตตรงข้างๆดีๆดิมันมีอะไรแหละ เป็นสาวเก่าได้ ไม่ง่ายเลย ก็เป็นใช้โปรแกรมจากคอมจะไม่มีตรงแหลมๆออกมาเด็ดขาด อืม นี่คือชัวร์เพราะพี่ก็ใช้อยู่ไปวาดอยู่เลย อันนี้ของอาร์มครับ อันนี้ของอาร์มเราเอง อะไรวะ โอ้โหเรียบง่ายมาก โอ้โหกูคิดแล้วว่ามึงได้ขนาดไหนกูดูออกเลย อันนี้ของเมย์ครับ ว่าแต่ชอบภาพไหนกันบ้างครับผม ดูกันว่านี่กูชอบไอ้ปะแป้งนี่แหละด้วย ปะแป้งนะฮะอ้าวปะแป้งมาแล้ว1 เสียง ปะแป้ง ที่ว่ารูปสุดท้ายเนี่ยดีสุดแล้วนะ แล้วครับ แล้วก็ รูปสุดท้าย รูปสุดท้ายด้วยแหละ อืม ไอมิโฮะหรือชิโฮะนี่แหละสองหน้าตาคล้ายกัน ผมว่าน่าจะเป็นมินะฮะมิโฮะเพราะมันครับ มันออกแนว มันก็ผู้หญิงทั้งมันออกแนวผู้หญิงทั้งคู่แหละ เล่นจะเป็นการตัดสินที่ยากมากเลยนะฮะ แล้วก็ ใช้โปรแกรม เนี่ย ibis ครับน้องก็บอกมาใช้โปรแกรม ibis แต่แล้วก็อันแรกก็ได้เป็นมือฝึกหัดเล่นให้ ครับ เอาเป็นว่านะสำหรับทุกคนที่ส่งมาผมให้รางวัลหมดเลยนะ เอาไปหมดเลย เอาไปหมดเลยถือว่าให้หมดเลยยกเว้นในอาร์มคนเดียวยกเว้นในอาร์มคนเดียวย้ำ ก็ไม่ได้ส่งนะพี่ก็ไม่ได้ส่งจะได้ทำมันยังไงวะ งั้นมึงเอาเคลียร์ของชิ้นนี้ไป เดี๋ยวเอาไว้ที่ได้แหละของมึงอะกูรู้อยู่ว่าจะเอาอะไรให้พวกมึง สวยงาม เอาล่ะเนาะเดี๋ยวดึงหน้า คนสุ เก ด ม ท้าย กลั ได้ บ รับ มาก่ อะไร อน ตามอันดับนี้ได้อะไรกัน โปรแกรมมีนะว่า ก็คนสุดท้ายนี่ สวยสุดใช่ไหมฮะ สวยคนสุดท้าย โอ สวย เค สุด ครับผมนะรางวัลก็คือขอของอะไรก็ได้ที่เป็น TR เย้ หรือเป็นตัวละครในเกม หรือเอาไปเลยเบอร์ติดต่อส่วนตัวพี่เอาไปเลยพี่ว่าไม่ว่ากัน เดี๋ยวมันก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว เอาละ มันไม่ใช่รางวัลเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ เอาละครับ มันไม่ใช่รางวัลไม่ใช่เหรอพี่ นั้นเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับเป็นเงินค่า เขา เดินทาง จะ มา ไม่ บ้าน ใครโทร พี่ มาจีบพี่พี่ถามนี่เถอะ ฮะเอาเป็นเงินค่าเดินทางมาบ้านพี่แล้วกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันไม่ใช่เลยนะพี่ว่า เอาละ มันมีใครมาหรอ มันไม่เคยแชร์แล้วพี่ นั้นเอาเป็นที่อยู่แล้วกันฮะเอาเป็นที่อยู่ผมแล้วกัน ไม่ต้องละไม่ต้องแจก พี่ว่ายิ่งพูดยิ่งไปใหญ่ แจกแล้วพี่ไม่ต้องแจกแล้วพี่ นี่ ไม่ต้องแจกเลยพี่แล้วก็ไม่ทำอย่างเงี้ย ส่วนสำหรับคนที่ส่งภาพมาให้พี่นะรบกวนไม่ใช่รบกวนรัวแล้วแม่งเอ้ย
รบกวนรัวๆนะทุกคน นะส่งชื่อตัวละครพร้อมกับของที่อยากได้ที่เป็น TR มาให้พี่ด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่จะส่งให้เน่ ทุกคนวันนี้พี่เป้เลี้ยงนะครับ เอ้ย เต็มที่วันนี้ เอาไปทางเฟซได้ไหม เราได้มี ส่งมาทางเฟซเนาะส่งมาทางเฟซเลย ฟังเฟซมันจะง่ายกว่า มันจะได้ไม่แน่มันไม่แน่ใจว่าคนไหนเป็นคนไหนเนี่ยมันอาจจะเป็นคนตอบไปเลยอะแต่ว่า ใช่ใช่ครับใช่ ในเฟซพี่ มันยากไป อย่าลืมนะว่าส่งกันมาในเฟซเนาะ ในเฟซที่มันง่ายสุด ของที่อยากได้ชื่อของที่อยากได้บวกกับชื่อตัวละครมาทางเฟซเนาะส่วนคนที่ส่งมาทางไลน์ก็เอาชื่อมาให้พี่ทางไลน์ก็ได้นะลืมบอกนะพี่มีกลุ่มไลน์ด้วยนะเนี่ย โอ้โหผมอยากกระทืบพี่ทิ้งมาก กลุ่ม ทำ ไล ไม น์ ก็ กูก็ จุด มี กระ นะ ชากและลากคอไออาร์มเข้ามาด้วยฮะ กลุ่มไลน์กูก็มีนะแล้วกูไม่บอกว่า ไอ้เจมส์ อัน เป ไหน ลี่ยนทาง อาร์ม กลุ่มไลน์พี่โนแล้ว ดึงเจ๊เข้ามาด้วยดึงเจ๊เข้ามาด้วย ไหนวะ ดึงเจ๊ฟุกเข้ากลุ่มมาด้วย อ๋อเจฟุกผมไม่มีไลน์เจฟุกครับ ไรวะ เพราะกูไม่ยอมแอดไม่อยากให้ใครรู้จักเยอะ นี่ โอเคโอเค เฟซบุ๊กสำรองก็ขนาดไหนแล้ว ตอนนี้แม่งเข้ามากันไม่ไหวเลย อินตาเดีย แม่ มีคน เป้ไม่ ไทย สัง และอิน เกต ตาเดีย เป้ไม่สังเกตนะตอนที่เป้ไม่สังเกตตอน เพล ที่ ง เกี่ยว ไม่ กับห้อง มาเลยเพลงมันเบาขนาดนี้ไม่ต้องเปิดดีกว่าเพราะเนี่ยเสียงพวกพี่มันจะดังเพลงเลยผมพูดเลย ก เนี่ย ลัวว่าพวกเองเนี่ยจะเอาไปเปิดเผยอะไรเงี้ย อ๋อครับผมครับ เอาให้พวกเอง พี่ ไป หา คุย เพลงไม่เจอ อาหารนี่เหรอ ไม่เจอ ได้เนาะแต่ว่าส่งชื่อมาให้พี่ด้วยแล้วกันเนาะชื่อตัวละคร เจ้าของรูปเท่านั้นนะอย่ามาโกงกันนะเอาเจ้าของรูปเท่านั้นนะ ทำไมทำเฟซก็ได้เหรอทำไปทางเฟซจะง่ายดีกว่า ใช่ครับใช่ มันจะได้ไม่หลงก็จะได้ เจฟุกครับ อย่าลืมนะส่งมาให้ทางเฟซนะจ๊ะ ใช่ เจฟุกผ้าผมเสร็จยัง อย่าลืมส่งมาด้วยล่ะไม่งั้นก็อดนะถือว่าอด ภา เลย พมึงดูเครียดอยู่นะ ฮะ ภาพมึงดูเครียดอยู่นะ เจ๊ พอได้เห็นแล้วเหมือนหน้าคนหนึ่งที่บอกว่าเคยมองกูอยู่เนี่ย เหมือนด้วยเหรอฮะ เหมือนอยู่คนหนึ่งแล้ว เอาล่ะฮะมานั่งปั๊ม EP กันต่อดีกว่าด่าน Unity เลยดีกว่าไหมฮะ เฮ้ยพี่ยังปั๊มไม่เสร็จเลยปั๊มอีก อะไรครับพี่ไอจะมาปั๊มด้วยกันไหมครับ แล้วนี่พี่อยู่ในเทลนี่แหละ อ๋อครับผมเออ ส่วนผมก็อยู่ในสถานะพี่ใหญ่ เทลยังติดอยู่เลยเดี๋ยวขออัดไปด้วยแล้วกัน น้ำ ไม่ มา ไม่ถ่าย แล้ ทอดสดละถ่ายทอดสดแม่งไม่ไหวแล้ว น้ำมาแล้ ถ่ายทอดส ว ดไม่ไหวแล้วอ่ะ พี่ไอจะอาบใครอ่ะ ทำไม โอ้ พี่ดูตื่น คนอัดการ ทำไมพี่ดู ตบ เป้ มุก ทำไม แม่ พี่ ง ดูตื่นตัวขึ้นเลยพี่ กดตบมุกไว้ติดแล้วโถลืมไปว่าโปรแกรมนี้แม่งตบมุกต้องออกไปกด ไปกดไอ้นั่น โอ้ ไม่สึก นะส่งชื่อตัวละครในเกมนะ ไม่ได้ส่งชื่อของที่อยากได้อย่างเดียวนะ ตัวละครด้วยชื่อตัวละครด้วย ย้ำนะ ชื่อของที่อยากได้บวกกับชื่อตัวละครในเกม เย่เขียนชื่อของลุงไง เองก็ไม่ต้อง สวัสดีครับนะสวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า พี่เป้ชั่วร้าย หน้าตาสะทุนแค่ผมมองคุณยัง โอเคน่าจะไม่กระตุก เนี่ยนะสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก พี่เป้ขอ TR สัก500ได้ไหมง่ะ500ได้ 500 TR 500 TR ได้ แต่500แคส มัน ได้ จะไป พี่ ทำอะไรอ่ะ 500แคสได้ 500 TR แล้ว ได้นะ 500ทัวร์ 500ทูไม่ได้ไอ้500แคสนี่มันจะซื้ออะไรได้วะเนี่ยไอ้500 TR เนี่ยไม่ใช่แคส500 TR เหมือนมันเคยมีภาพปิดปาก เอา ไม่ใช่เหร ไป อฮะ ซื้อไอ้นี่ไง เหมือนมันเคยมีภาพปิดปากใช่ใช่ภาพปิด ใน ปาก ในฟาร์ม ภาพปิดปากไงครับ500ฮะภาพปิดปากครับ1 วัน500 ฮะ ปิดปากกันโลกไงฮะไอ้ตอน2009ครับจำไม่ได้แล้วฮะ จะเล่นอะไรกันเนี่ย นั่นมันไข้หวัดใหญ่2009นี่ฮะ ครับก็ภาพปิดปากตอน2009เนี่ยฮะ โอเค มันมาตอน เรื่องนี้ออนไลน์ 2009ไม่ใช่เหรอครับ อ่า ภาพปิดปากมันก็เพิ่งออกตอนนั้นแหละฮะ เกี่ยวเลยนี่คุณหลวงไงนี่เท่ดี แล้ว แต่ กู พี่ ก ไอ้ ด เสร็จ เข้า ยัง อะไรวะเนี่ย อ้าวแล้ว กด พี่ เข้ามาไหนเนี่ยเดี๋ยว เอาไหนด่านไหนดีครับพี่ว่าปั๊มเร็วๆหน่อย ไงก็ได้ตอนนี้พี่อัดอยู่เดี๋ยวพี่ได้แต่ต่อดาวอีก พี่เป้หนู ต่อ เล่น เป็นชั่ ด้ ว ว โม ย ง เฮ้ยน้ำมาโอ้โหตกใจ เย่ ทำไมอะน้ำเหมือนผีขนาดนั้นเลยเหรอ เปล่าหรอกน้ำไม่เคยจะชวนพี่เล่น อ้าวอันนี้เขาก็ไม่ได้ชวนเล่นเลยพี่อันนี้ มัน เขา ไม่ เล่น ช ด้ ว วน ย เล่นน้ำไม่เล่นแล้ว โอ้มาเร็วมาเล่น พี่เป้เข้าใจอะไรผิดไหมอันนี้เขาจะเล่นด้วยพี่ ขี้เกียจเข้า เอ้ยมาเถอะเร็ว โอ้ยเศร้า เฮ้ยหนูขี้เกียจ ๆเอ้าอะไรเนี่ยไม่ต้องขี้เกียจหรอกมา
เปียเขาบอกว่าแม่เข้ามาทั้งทีแล้วมึงก็เล่นเถอะ งำ ไหน ไอ้ ๆ นั่น เอาไว้ ทำเสร็จ วัน หรือยัง อื่ อะ นเอาไว้วัน ร้า อื่ น น อะไรเนี่ยโอ้นานๆมาทีก็เล่นเถอะ อย่างไรก็มารับเพื่อนเราในเทล จะ คื ปั๊ น ม ก็ กันไหม ได้ ปั๊มครับ จะ ปั๊ม มูกันไหม เอาไว้วันอื่น มี นะ เว พี่ ลา เป้ เลยนะ ฮะวันอื่นด้วยเอ้า เฮ้ยนะอย่างไรก็มารับเพื่อนเราในเทลก่อนก็ดีนะ เอ้ยเดี๋ยว น้ำ เอา ไม่ พรุ่ง ตอนน้ำไม่ นี้ เป็นไรวันทุกนี้ก็ได้น้ำไม่เป็นไรวันทุกนี้ ไอ้อยู่ส่วนฐานะเนี่ย เฮือค้างเลย ไอ้เป้มันแค่เด็กมึงก็ให้มันพักหน่อยเถอะถ้ามันเหนื่อยอ่ะ มันแค่เด็กมึงก็ให้มันพักไปหน่อยเถอะ เราจะเดี๋ยววันจันทร์เราได้เวลาไปทวงหนี้เพื่อนอีก ว่าแต่ไม่มี พี่ ใครจะมา มี เลย เว นะ ลาพักเลยนะ มาอะไร ผ วะ มเป็นคนดีนะพี่ ถ้า ผมเป็นคนทวงหนี้ พี่ เพื่อน ตามใคร นะ ไม่ได้ หรือว่าใคร พี่ต้อง อะ ไป พี่ ตามอยู่เนี่ย อ๋อใช่ โทษเรื่องอะไรวะเนี่ย ลืมไปผมผมไม่ได้ปิดติดตามนี่หว่าผมปิดเชิญอย่างเดี ผ ยว มเป็นคนดีนะพี่ผมเป็นคนดีนะพี่ผมจะต้องไปทวงหนี้เพื่อนคืนอีก แล้วแต่เลย บอกแล้ววิธีการทวงมันง่ายมาก เช่น ฮะก็ฉุดกระชากและลากคอเพื่อนมาเฮ้ยมึงคืนตังค์กูสิครับ อุ้ย อะไร เป็ ป น ระ ค มาน ณ เพ นี้ ราะพี่โอ้สุดยอดพี่เป็นคนพูดเพราะแห่งปี แจกไหมพี่เอ้าก็ ปีที่แล้ว แจกไปแล้วไงจิตนี่ไง เย่เย่ภาษาจิตหรือภาษาใจ โอ นะ เคพี่ตามมาละมาละ ตามใครมาฮะ ตามใคร พี่ อ่ะ ชาแล้วล่ะขอเสื้อ พี่ตามใครเรา ตาม เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนแป๊บนึง ขอเสื้อ ใครมาเปลี่ยนชุดพี่วะเนี่ย แล้วใครเล่นหลัดพี่ล่ะฮะ ตาม แต่ง จุดก เอ ระ ง ชาก แต่ แล้ว ง ล่ะ เองก็น่าจะทำเองไม่ใช่เหรอ ผมไม่เด็กดีผม ไม่เปลี่ยน รู้ เป็ ดี น ห ชุ รื ด อเปล่า เฉย ไม่ เลย ดีหรอก พี่ไม่ได้ชุดนี้นะชอบชุดนี้ เดี๋ยวปาร์ตี้ค่อยรับตอนถึงเวลาอีกที เอาตายอย่างรวดเร็ว นี่ เย่ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวกูเล่นเทลเนอร์เสร็จกูจะไปเล่น เฮ้ย โด เดี๋ยว ดเลย ผมว่า เมย์บอกมาในไลน์แล้วกันนะ พี่เป้ผมหาพี่ผสมเล่นนะ ฮะอะไรนะ เอาผมว่าผมกะจะหาพี่ผสมเล่นนะพี่เป้ช่วยหน่อยดิอืม ได้แล้วได้แล้วเสร็จแล้ว ผมเป็นคนดีพี่ ผมไม่เคยชุดกระชากกระลากคอเสื้อเพื่อน อ้าวแต่ ดี ผม าม ก ลากแต่ผมลากแขนเพื่อน แจ เล ก ย ของหน่อยพี่เป้เอ้าก็บอกโอ้โหมีกิจแล้วไงฮือ พี่ ฮื เป้ อ พี่เป้ ฮะ ผมไม่เคยฉุดกระชากกระลากคอเสื้อเพื่อนเลยผมเคยแต่ดึง นี่ แขนเพื่อน นี่มัน ขึ้ ด่าน นจาก ปั๊ บั ม นได ไอ้นี่เลย เพราะว่า ปั๊มแบบไอ้นี่เลย ใช่ครับใช่ ปั๊มเลเวล เดี๋ยวพี่ เลเว มี ล จัด พี่ กิจอีก เลย เนาะ ครึ่งแล้ว เหรอฮะ ปั๊มอีกหน่อย ดีครับ เย่ดีใจไหมค ก็ รับ เป็นช่วงกิจกรรมทุ่มหนึ่งใช่ไหมทุ่มหนึ่งมันจะได้ เอ้าหลุด เย่ อ้าว ไม่สามารถอัพโหลดไฟล์เอ้า เอาแล้ ฉุ ว ดกระชากกระลากคอเสื้อ หรือโดนเตะวะกินนี้ ไม่ได้โดนเตะครับโหลดไฟล์ไม่ ย้า ได้ ย แล้ว ครับเข้าเกมใหม่เลยพี่ย้ายเข้าเกมใหม่ จ๋า ย้ายเข้าเกมใหม่ หนูแอดเพื่อนพี่ในกาลีน่าได้ไหม ได้แอดมาเลย พี่ไอ้เข้า กินอะไร เกมใหม่ออกเข้าเกมใหม่แล้วพี่ไอ้เขาออก นั่นน่ะ เข้า สิ เกมใหม่ วาดหน้าหล่อๆของพี่เป้ส่งให้พี่ดูสิ โอ้โหก็ตีน ผมวาดได้แค่ข้างหน้าเลยพี่ เอ้าก็ให้ดูแต่หน้าไงเนี่ย เลย ทำใจวาดไม่ได้ มากูว่าให้มันเองตามไม่ต้อง วา มา ดครึ่งหน้าโล ตาม ไม่ ตาม ทำอะไรนะ เจ๊ครับเดี๋ยวผมส่งรูปหน้าให้ใหม่ฮะใจเย็นครับ อันนี้ผมใช้ระบบทางไว้ ตาม นะ เอารูปของไอ้เป้มาหน่อยดิกูจะวาดเองตามแล้วจะสีผิว ของพี่ปอ เอา เป้ปริดาปั๊บปริดูปริดูกุ๊บกิ๊บปริ เรี ดู ยกอะไรดิ ครับแล้วพี่ฮะ ว่าเราจะสีผิวไอ้เป้เอายังไงดี เอาเป็นสีขาวโทนดำครับ ไม่เอาสีช็อกโกแลตดีกว่า โอเคค ช็ รั อบ ก สีช็อก โก โกแลต แลตถึงแฟชั่นจะทำต่อ พี่เป้ใช่เนอะพี่อยากบินไหมพี่ ฮะ นี่แหละครับ ตาม ใครใช้เนิร์ฟเกียร์เพื่อขาว พี่เป้ใช้เนื้อเกียร์ ตามย้อมสีช็อกโกแลตแล้วก็กินมันเข้าไปนี่แหละ ไปครับใจเย็นนะใจเย็ แต่ น พี่จัดให้ไปหลายมุกเลย พี่ฟู พร้อมกันเลย พี่เป้คุยในท้องเนาะพี่คุยในท้อ เรีย ง กใครเรียกกู สวัสดี พี่ ค ฟู รั เจอหนู บ เหมือนเดิมไหมยัง นะ สวัสดีเจออะไรเหรอ คุณอะไรนะฮะ เสียง คุณ หนูเหมือนเดิมหรือยัง สวัสดี เหมือนเดิมแล้ว เหมือนเดิมแล้วเราส ห วัส นู ดีด้วยนะ ใช้ ฮะ ไมค์อันเก่า เหรอพี่ก็ว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่รู้จักชื่อผมนะผมขอแนะนำตัวสักนิดนึงเนาะ 0.002% มันออกไม่ได้ เยอะ อ้าวไม่ พี่ สตอเหรอ 0.02%นี่มันเยอะ แหม มากเลย พี่ นะ พี่ไม่เอาสตอนะ ครับหนึ่ง แหมพี่เอาสตอแล้วบอกพี่สตอจัง โอเค บีอยู่ไหม เริ่ อ่ะ ทำใอีกรอบ บียังไม่มานะครับบียังไม่มานะฮะนะครับ พี่บอบบี้ ใจ ยังไม่ ดี มา ไงเขาอยากให้ บียังไม่มานะครับคุณพี่เยเกอร์ครับยังไม่มานะฮะ หรือวันนี้เขาจะโดดงาน บาร์บีเหรอ ตอนแรกเขาบอกเขาจะมากี่โมงว่า6 โมงมั้ง อะไรนะว่าบีนะ อะไรบีนะพี่ เฮือค้าง
กระตุก บับเบิ้ลบี เจฟุกอะไรบีเนี่ย วันไหนนะเทลถึงจะปรับไอ้เนี่ยปรับสิก เยอาทิตย์หน้า ใช่เหรอ อาทิตย์หน้าปรับเหรอ อ่ะ อัปเดตวันไหนวะ ปรับก็บ้าแล้ว อ้าว อ๋อพี่นึกว่าปรับกราฟิกเห็นได้ข่าวเจอกราฟิกไม่ใช่เหรอ เย่ กราฟิกยังรอพี่รออีกนิดห ชื่อ น่อย กาลิน่าพี่เหรออยากแอด ตอ กัน น เลย นี้ นะ 200 ปีกับ พี่บอก 45 พี่ วัน บอก ครับ คนอื่นเขาว่าต่ออีก2 เดือน อันนี้กาลิน่าพี่ ไม่ เนาะ บอกอีกเขาว่าอีก2 เดือน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ 2 เดือนเร็วจังวะ ไม่รู้สิ เย่ เนี่ยคงจะร ส อ องเร็วมันนี่2 เดือนมันไกลไปเปล่า มันเร็วมากๆเลยนะเนี่ย ที่บอกเขาคนอื่นเขาว่า2 เดือน ไม่อยากได้ผีเนี่ย 2 เดือนมันไกลไปแล้วอะ นี่พี่รอติดตาม อะไร เนี่ย กันมาเนี่ย โอเค อย่าพี่เป้ครับ สัตว์เลี้ยงมันต่างกันยังไงอะ สัตว์เลี้ยงมันต่างไง มันต่างที่ว่ามันเชื่องกับเราหรือเปล่าก็แค่นั้นแหละ ไม่ผมถามว่าไอสัตว์เลี้ยงของกล่องอะไร กล่อง อรุณอะไรทุกอย่างเลยพี่ มันต่าง อ กั รุ น ณ ยังไง สาดแส อะ ง เออ จันทราสาดส่อง เงินทองไหลมา เงินค่าก็หายไปพี่เป้ผ อะไร มถามที่เหลือมันต่างกันยังไงวะมันต่างแค่ นั่ สี นน่ะสิ ที่เหลือแทบไม่ต่างอะ แป๊บนึงนะ โอเค แป๊บทำไมคนในห้องมันเหลือกี่คนวะเนี่ย1 2 3 4 5 5 คนแล้วจะไปรอดไหมเนี่ยแม่งกดปุ่ม6 ปุ่ม เย้ เพิ่งสังเก ทุ ต กคนเป็นคนดีมากนะเราจะฆ่าทุกคนทิ้ง พี่เข้าไม่ได้ ด่านนี้มันยัง อยู่ปะวะ ทุกคนทิ้งแล้ว ไม่น่าได้แล้วล่ะ ทุกคนจำไว้ซะพี่เป้จะฆ่าทุกคนทิ้งนะจำไว้ รู้สึกตอนแรกบีเขาบอกจะมา6 โมงนะ แล้วเขาก็หายไปแล้ว ว่างบอกพี่นะ ไม่ถึงคนว่างบอกพี่ น่าจะ พี่รอ ว่าง ไม่ไหว นะ พี่จะเล่นแล้ว รอ 20 วิครับประมาณ 20 วิเตรียมเข้าได้เลยฮะ ฮะ20 วิ ครับ14 13 20 วิบวกอีกสัก 12 2 ชั่วโม นั ง บ10นับไปละ 9 8 พี่เป้ผมขอแล้วพี่เป้อย่างได้ไหม อย่างเดียว5 4 3 2 ไม่กด 1 0ตกรอ สู บ ตรแล้วไล่ต่อพี่เป้สูตรแล้วไล่ต่อ ตกรอบ 0.1 เอ๊ะ ไป ศูน ค้าง ย์จุด ชื่อ หนึ่ เย ง เกอร์หน่อยครับ มันเพิ่มขึ้น ไม่น่าใช่มั้งฮะไม่น่าใช่มั้งฮะ 0.1 แหมมามุกเดียวกับบีเลยนะ มามุกเดียวกับบีเลยนะฮะ ขึ้นตรงไหนอ่ะ บีก็บอกค้างชื่อบีให้หน่อย พี่ทำการรอ แหม่นี่2 คนนี่เหมือนกันเหลยเกินนะฮะ โอเคห้องเต็มป่ะ 0.7 ห้องเต็มอ่ะ แล้วว่าแต่อาร์ม 0.5 อาร์มมันค้างยังไงวะอาร์ม 0.4 ไหนลองค้างให้พี่ฟังหน่อยดิอาร์ม 0.3 อาร์มเลย 0.2 น้ำค้างหน้า ค้างอ่ะไหนลองสิบอกค้างนั่นไงตัวว่าแล้ว มามุกนี้ ไอ้คามจริงวะ นั่นไงฮะก็ค้างครับค้าง คือ ต้องให้พี่เป้ผู้เชี่ยวชาญ ค้าง เรื่อง ไม่ นี้ เป็น ครับ พี่ได้ยิน อ่ะแล้ว พี่เป้เป็นคนดื้อเชี่ยวชาญ พี่ เรื่ ไอ้ องนี้มากนะทุกคน พี่ไอซ์มาสิฮะพี่ไอซ์มาสิครับไปไหนแล้วฮะพี่ไอซ์หาย ห้องเต็ม ไม่เต็มครับจะเต็มได้ไง พี่เราไปห้องมา พี่เป้นิสัยแย่มากเอ้า ไม่รู้เหมือนกัน โอเครออีกหนึ่ง ว่าจะเรียนไม่น่าหนาขนาดเนี้ย อ๋อละฮะ คน ได้ข่าวว่าบีนี่เอารหัสพี่เยเกอร์มาเล่นไม่ใช่เหรอครับ เหลือใครอีกคนวะต้องลากคออาร์มมาเล่นอาร์มเองอยู่ไหนเว้ย อืม ไหนวะ พี่เชิญผมไม่ได้นะลืมบอกเขาว่าผมปิดเชิญเอาไว้ พี่ก็ปิดเชิญ แต่ผมเปิดเชิญให้ เองก็กดตามพี่มาแล้วกัน ผ จ ม บ เปิด ที่เรื่อง เชิญแล้วอ่ะ เดี๋ยวแล้ว ไหนวะ เชิญแล้ว เต้นรอแล้ว ต้องใส่ชุดแบบนี้ไปใช่ไหม อื ผมมาทำอะไรเนี่ยผมยังงงเลยผมมาทำอะไร ปั๊มเวลไงปั๊มเวลไงเอาอัพอีก มันอีกนานเลยพี่ เอ้ยไม่เป็นไรหรอก กี่ล้านเอพีเจฟุกถามเจฟุกก่อนกี่ล้านเอพีเมื่อทีแรกก็10 ล้านตอนนี้ก็สัก11 ไม่ถึง ล้าน บ้านแล้วไปทิ้ง ครับเปิดหนังแล้วฟังเสียงแล้วค้างด้วยแหมสุดยอดเหลือเกินนะ เร็วพี่ทำเร็วพี่ พี่เป้เดินหนูมานะ จ้า คนเดียวเหลือคนเดียวครับ ใครไม่กดไปไหนแล้ว ใครออกวะ ผมไม่ค่อยพี่เป้ผมไม่จะบอก กดแล้วอีกคนนึงไม่ อะไรเองเนี่ยฮะ พี่เป้ผมรู้เลยว่าพี่เป้เป็นคนดีนะพี่ เฮ้ย เป้ กดโว้ยกดอ้าว เดี๋ยวใจเย็น เหลือใจดีโอ้ อืม โว้ยกดโว้ยโว้ย พี่เป้ปาร์ตี้อะ ปาร์ตี้อะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน1 ทุ่ม1 ทุ่มมันถึงจะบวกอีก เดี๋ยว มีเฟซนะครับมีเฟซเอ้ยมีเฟซไม่ใช่มีเฟ พี่ ซ เป้เล่นหลับหาดีกว่า เฟซผมเป้ไปไอ้เป้นะเป้ เป้เหี้ยอะไรวะ เป้ไปชาแนล ชื่อเฟซผมก็เป้3 ตัวไม่ใช่เหรอจำไม่ผิด
เอสามตูม พี่เป้ครับพี่เป้ มีสามตัวครับสามตัวฮะ พี่อยากกระบอกละเฟซบุ๊กพี่อยากกระบอกแล้วพี่อยากให้ติดตามปุ๊บปั๊บเฟซบุ๊กไม่ต้องกดแล้ว เยอะเกิน ก็ขอสวัสดีคนที่เข้าในไลน์กลุ่มด้วยนะครับขอสวัสดีด้วยนะครับผมเนาะที่กดเข้า พี่ มา ป๊อปเป้ปฏิดาป๊อปป๊อปปฏิดูกลุ่ม แป๊บนึงนะไปอีก มีไลน์กลุ่มด้วยเหรอ มีไลน์กลุ่มด้วยจ้ะเข้ามานะครับ ลืมไปเราไม่ วิ่ง มี วิ่ง ไล วิ่ง น์ วิ่ง งั้นให้สมัครให้ก็หรอ เอาไหมล่ะ เฮือล่วงผิดทาง ยังไงก็ไม่เล่นอยู่แล้ว อ้าวผิดทาง เหรอ จ้ะตามนั้นแหละงำผมเป็นคนที่ดีเกินคาด ผมเป็นคนดีจะเข้าไปในอนาคต เดวด้วย ตาม ครับ กูได้โค้ดมาแล้ว อ๋อ เอาทำเที่ยอะไรล่ะกูจะ แจ ไป กครับแจกครับ เปิ้ลจ ทำอะไรก็ไม่รู้พี่ผมขอเลยไม่รู้จะทำอะไรได้ ผม ขอ รู้ เลย ว่าเจ๊ไม่ได้ทำอะไรหรอก ำ ฮะเอามาให้ผมแจกเลยฮะ โต๊ะ เอาไหมผมเสนอนะเจ๊ มันกำลังกดมันเร็วจัง อันนี้ง่ายไป เอาไว้รอบหน้ากูจะเก็บไว้ก่อน กลุ่มอะไรก็กลุ่มในไลน์ไง กลุ่มในไลน์ในเฟซไม่ได้ทำกลุ่มไว้ในกลุ่มในเฟซทำเพจไว้เฉยๆเนาะ กลุ่มเฟสนะพี่พี่เป้ครับ เร็วเร็วเกินทำไมมันนานจัง พี่เป้ อะไรเอ่ย ต่อไปจะมีบอดี้บุ๊กมาไหม บอดี้สแลม โอ้ย มี ปวด เฟ ท้ ซ อง บุ๊กแล้วไงพี่ต่อไปจะมีบอดี้บุ๊กไหมพี่ นั่นก็น่าจะดีเอาแฮร์บุ๊ก บ ก่ อ อน ดี้บุ๊ก แฮร์บุ๊กก่อนแล้วแต่เองเลยตามสบายเลยตามสบายเลยประตูว่างนั้นเดินออกไปเถอะไป ขอไม่ค่อยเด ขอก่อน มันเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย จากคราวที่ได้บ่น้อง เดี๋ยว ไม่ เดี๋ยว รู้ เรา เม เอา ย์ อะไร เนาะอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ รอก่อนรอก่อนรอผมก่อนเว้ย ที่อายที่ไป ใช่ครับใช่นะฮะใช่คนที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ครับใช่ครับ อะไรเหรอ เอ๊ะเช็ดตัวให้หน่อย ฮะ ตัวผมเปียกช็อกโกแลตหมดแล้วเนี่ย งานเดี๋ยวเช็ดตัวให้ อ้าว ทำไมหนูไม่มีอ๋อรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เพิ่มให้ผ่านนะครับพี่ไอ้ผ่านนะฮะ แล้วทุกคนก็ต้องโทรแล้วทุกคนก็ต้องช่วยกันโทรตามพี่เป๊ไปตอนเช้าด้วยนะครับ ฮ่าโทร ไป ตามตอน แล้ เช้าว นะ พรุ่ง อ่ะ พรุ่งนี้พี่ตื่นตี 5แหละเองอะโทรมาตามเลย โอเคเดี๋ยวผมโทรตามตี 4 อุ้ย อย่าเลยให้นอนเถอะขอละ พี่เป๊ไปไม่ต้องนอนนะผมรู้ ไม่ต้องนอน เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ไม่นานนี่อีก แหม เดี๋ยวอีกไม่นานนี่กูจะออกจากห้องมึงแล้วแหละเป โอเคครับผม เฮ้ย ครับ ใครก็ได้เหยียบหัวแป๊บนึง เอาอย่าไม่โดน โอ้โหพี่ อ๋อไอ้คุณ เขาโฉเขาโฉ ทำไมพี่เป้ไม่รีบบอกผมว่าผมจะได้เปลี่ยนเซตเนี่ย เสร็จอะไร ทำไมตอนนี้ผมชนไม่ถึง100แล้วเนี่ย ก็บอกให้ใส่ชุดเวลมาเลย เองจะได้เวลไปด้วย ผมไม่ต้องการเว้ยผมแค่ ไม่ มา ต้อ เล่น งการ แต่ เวล พี่ โอเคงั้นเองก็เปลี่ยนเป็นเซตอะไรนะเซตชนแล้วกันเอา ก็ผมจะใส่เซตชนผมจะใส่เซตชนแต่พี่ไม่บอกผมเนี่ย เล่นด้วยได้เนาะเล่นด้วยก็ได้ออกไม่เต็มครับผม ที่ออกไปแล้วเนี่ยพี่จะไปเล่นกัน3 คน กับใครครับอ๋อเข้า เขา มา แสด แล้ว งความ ครับ ยินดีกัน คน นะ คนนั้นเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ เข้ามาแล้ว โอเคครับผม ใครอะ พี่เป้เล่นระดับฮา ก็ ร์ด ให้เขาแวะเวียนวนมาห้องนี้ก็ได้นะฮะ พี่เป้เล่นระดับ ใครมา เขาหวังว่าเขาจะไม่มารบกวนเองแน่นอนเขาจะไม่เข้ามาในห้องเองด้วย อ๋อครับ เย้ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ พี่เป้มี เขาจะอยู่ในวันส่วน โช ตัว คดี XD อ๋อครับ ความส่วนตัว ส่วนตัวก็คือแบบ มาไม่เวลา ครับ เราจะโทรหากันในสกาย ในไกลซะด้วยนะ เฮ้ย ฮะ ทำไมมันใกล้แบบมันใกล้มาก โทรในไกด์ดีกว่าเพราะมันจะได้ไม่มีใครรบกวนเจอหน้าเด็ก ครับผม บอดี้ แล้ว บุ๊ เด็ ก กแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนไหนจะกลับมาหาผม เจ๊จะจากไปแล้ว มาทุกคน เอาค้างจอดำเอ้ย บอดี้บุ๊ก โอ้ยไปเอาไปหมดเลย บอดี้บุ๊ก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 บอดี้สแลมบุ๊ก แล้วแต่เราเลยเองอยากเล่นอะไรเองเล่นเต็มที่เลยแล้วแต่เลย เย้พี่เป้ระดับฮาร์ดกัน ฮะ ระดับน้องมอมันยังไม่สนุก แล้ว เครียด น้องมอมันกากเกิน รอ เครียดอะ โดโมมันปั๊มช้า เดี๋ยวกูจะได้ล มัน งบล็อก ช้า สักหน่อย เลยพี่ผมอยากเล่นฮาร์ดปั๊มโคตรเร็วอะ ย้าย
แต่ เดี๋ยวผ ก็ ม ได้ เดี๋ยว ทีน้อย เดี๋ยวผม นะ เดี๋ยวผมจะไปสร้างแมปก่อนได้ ไม่เคยบอกสักครั้งว่าได้ แม่งอะไรอะ แบบโรบอกกันแหละ ขอ สร้างเหรอวะ ดีนะครับเจฟฟุกกี้ มันสร้างได้หนึ่งแมปที่มันเปลี่ยนใหม่แม่งสร้างหลายแมปไปได้ เหรอ เออ นี่เดี๋ยวพี่ไปสร้างพี่อยากสร้าง เพื่อจบสักที อืม เย้ วันเดียว สร้างคนเดียวเนี่ยนะมันต้องใช้คนสร้างกัน3-4 คนนะใช่เหรอมี สร้าง อ่ะ คนเดียวได้ครับมันเป็นพาซ่าพี่มัน อ่ะ สามารถสร้างได้ อาเบลไม่ใช่สายดุนนะอาเบลไม่ใช่สายดุนนะ ฮะ แดบ อ้าว แดบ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  อ๋อทางนี้เขาไม่เปิดเผยตัวตนนะ ก็เลยไม่เพิ่มรายกลุ่มดีกว่าเนาะ นี่คือการเริ่มต้นความรวดเร็ว เอเล่น ไปอีกแล้วเทลหลุ อะไร ด นะฮะ เทลหลุดอีกแล้ว เย้ เล่น พี่เป้ เล่นอะไร เล่น นะครับ ฮาร์ดเลยพี่เป้เชื่อผมเล่นฮาร์ดเถอะ เองเล่นเนสซิเป็นไหมที่โชวอร์ดเขาขอมา เล่นไม่เป็นครับ แต่ถ้าคุณลุงขอมาเดี๋ยวจะจัดให้ครับ แล้วมึง เล่นไม่เป็นแต่ถ้า เขา คุ บ ณ อก ลุ ว่าง ข มึ อง มา ต้องไป เดี๋ยว ที่ จัด หนึ่ง ให้ ด้วย โอ้โหจุกมาก แข่งกับผมแล้วต้องได้ที่หนึ่งใช่ไหม เขาบอกว่าต้องไปที่หนึ่ง เท ด้วย ลพี่หลุดไปแล้ว เรียบร้อย พี่ยัดใต้โต๊ะหน่อยเว้ย เร็ว พี่ยัดใต้โต๊ะหน่อยเว้ย เฮ้ย เองยอมแพ้พี่นะเว้ย เนี่ย เอ๊ะ เขาบอกว่าถ้าถามว่าได้ เนี่ยเขามีของจะให้ด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เนี่ยนี่เป็นเวท เอาเจฟฟุกขอโทษนะ ผมจะลากพี่ไปผมจะลาก เว พี่ ท ไป ของ ไป เขา มา เขา นะ ให้ พี่เป้ เพื่อ รับ ค้า ดิ งค้างแป๊บหนึ่งค้าง เห็นไหมเวทที่เขาจะให้ แป๊บหนึ่งครับค้างฮะ เขาบอกว่ามาเป็นเวทเลยใครอยา รั ก บ ได้ อย่างนี้ แป๊บอันนี้แหละฮะ นะทำเสร็จภารกิจ รับ เขา อ ให้ ย่าง เลย นี้รับอย่างนี้ น่าสนใจฮะ เป็นหน้ากากเนส พี่ ซิ ไอ ใน ที ตำนาน วีมานี่เร็ว เดี๋ยวไม่อีกไม่นานนี่อีกไม่นานมันจะเอาออกด้วย อืม บอดี้บุ๊ก เอาให้นี่1 ปีเลยป่ะครับ นี่คือหน้ากากตำนาน เอาของไป เหรอ ที่ไม่มีใครเคย อ้าวเองไปไหนเนี่ย ก็บอกมาห้องนี้เราจะเล่นฮาร์ดกัน เอาแล้วลืมโทษที พี่เป้จะตั้งชื่อห้องว่าเป้ อัดไปอัดมาหลุดเฉยเลย ใช่ ห้ แต่ อง น่าจะเป็นอะไรไม่รู้เลิกอัดไปละ เป้ ไปทำการตัดต่อเนี่ย พี่ แล้ว จะ ก็ เล่น ไม่ได้ลงเกม แป๊บนึงทำไมบายเยเกอร์เขามาพิมพ์คอมเมนต์อะไรวะคนรอ เต็มอ่ะเต็มแม่งแล้วกัน อ้าว เว้นพี่คนดังรหัสก็111นะพี่ คนดังทำไมผมเชิญคนดังไม่ได้คนดังเปิดเชิญดิคนดัง แป๊บ พี่เข้า เปิ แล้ว ดเชิญ อ่ะตาม ผ แล้ว มว่าอินเดียมันจะชอบกันนะ เคยดีมาก พี่เป้เล่นลูซี่ เอาอีก พี่ นี่ เล่ อน อกไป พี่เล่น โทษทีนะค ลู รับ ซี่ไม่เป็นนะพี่เล่นเป็นแต่อาร์คอะนะ เชิญพี่มาหน่อย เอาพี่ไอซ์มา เป็น พี่เล่นเป็นแต่อาร์คนะ บางทีก็เล่นบาเลตได้นะ เล่นลูซี่เป็นไหมพี่ ลูซี่ไม่ค่อยเป็นบาเลตกับอาร์คก็ได้ บัลเลต พี่ อาร์ กดเถอะพี่เชื่อผมกดเถอะ เฮ้ย ตอนนี้พี่ จะเล่น ค้าง อาร์คจริงเหรอจะเล่นอาร์คเหรอ ไม่เอาครับไม่เอาเซอร์ไวบอลนะฮะไม่เอาครับไม่เอาเซอร์ไวบอลนะฮะไม่เอาครับไม่เอา พี่เป้ครับทำไมของมาสวินเดตไม่ขึ้นนะพี่เป้ ฮะ พี่ อะไร เป้ นะ ครับพี่เป้ไม่ได้รับบัฟพี่เป้ไปรับบัฟยูโรอันนี้นะ ยังไม่ได้รับเลย ใช่ก็เดี๋ยวทุ่มนึงมันบวกไอ้ EP 200% มึงบอกไอ้พี่เหรอบ วกครับบวก EP 200%ครับทุ่มถึง3 ทุ่ม เย้ เดี๋ยวช่วงนั้นผมจะไปรับบัฟ แล้วพี่เป้ก็ใส่ออสด้วย เฮ้ยใส่ออสไอ้นี่ก็หายดิเองบ้าปะเนี่ยเองก็ต้องใส่ออส ไม่พี่ใส่ออสไปแล้วพี่ก็ใส่อัดแล้วพี่ก็ใส่วิดีโอไม่ได้ไหม มันก็บวกน้อยดิเองก็ต้องใส่ออสไปคนหนึ่งเลย ไม่เอาอ่ะ เหยียดทุกครองใครไม่เหยียดทุกเนี่ย เพราะถ้าเกิดผมใส่ออสแรงชนผมจะน้อยมากเลย แหมมีไม่ใช่ PB ด้วยแหมรู้ดีนะเราเนี่ยเหมือนเคยเล่นมาก่อน มา คนสุดท้ายเลยนะ ไม่ต้องห่วงครับด่านนี้จะตายไปก็จบเลยผมรอเลยนะแต่อย่า โอ้ด่านนี้พี่ชอบ อ๋อคนมันเพิ่มไม่ได้เนาะ อย่าตายจริงนะรอเล่น ไปครับ ระวังกันเนี่ยก็ดีนะครับ ด่านนี้พี่ไม่กลัวพี่จำหลักได้แล้ว ทางวิทยาศาสตร์เหรอครับ หลักคำ การ คม เล่นมันเนี่ยแหละ ว่ามีอะไรบ้างกดสปีดแม่งเลยวู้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  เราต้องดูบอดี้บุ๊กเราดูจากเฟซบุ๊กไม่ได้เราต้องหัดดูบอดี้บุ๊กแล้ว ทำไมมีคนมาอยู่ตรงนี้เยอะ จะรีบตื่นทำไมนอนพักผ่อนก็รีบแต่ยังไม่หายเลย มาเร็ อุ้ยว เฉียดลืมมองจอเองก็เกือบตาย มันต้องใช้ไหวปฏิทานไหว พี่ไม่ตายอ่ะพี่รู้พี่
ผมไม่เคยเล่นฮาร์ดมาก่อนเลยนะฮะ โอ้ยหากเล่นง่าย มันแค่ หาเล่นง่าย ตัว มาก ธรรมดาเฉยนี่ฮะ แล้วละห้าก้อนล่ะ โคตรด่านนั่นแหละที่ผมใช้เบลพี่ ด่านเนี้ย แต่ นะ อันเนี้ยอัพเบลดี อืม ไม่คือมันอาจจะได้เบลน้อยนิดนึง นิดนึง แต่คือรวมๆแล้วก็คือมัน เอ จะ อมันต้องมีพวกไอเนี่ยเขาเรียกว่าแล้ว แป๊บนึงนะ พวก ที่ ปั๊ พี่ ม ไม่ อะ ที่พี่ไม่อ่านเพราะว่าพี่กำลังเล่นอยู่นะพี่อ่านไม่ได้ตอนนี้รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ต้องมีบวกห้อง แล้วก็เซตอะไรวะมาบวก จะได้ พี่เป้เชื่อของพี่เป้พี่เป้ใส่สวิตช์เอกไว้ข้างนอกแล้วพี่เป้ก็ใส่ออนไว้ข้างในพี่เป้ มันดำมันเองเลย อะไรดำครับ มันดำมันเองเลย อะไรดำฮะ เห็นไหมข้างหน้าน่ะมันดำมันเอ ข้าง ง หน้า เป้ครับ มาคนละตัวแล้วนะครับคนละตัวแล้วฮะ พี่เป้ครับพี่เป้ไม่ใช่ออ คุ น ณ เฮ้ยพี่ได้ไอ้ คิด นี่ ไป ว่ะ เองไอเราคิดไปเอง ได้การ์ดว่ะ มุก การ์ด มุกอาร์นี่เราคิดไปเองฮะว่าอะไร เดี๋ยวพี่เล่นครั้ง พี่ แรก เป้ ในการ์ดเนี่ย พี่เป้ไม่ใช่พี่เป้ไม่ใช่ขั้นสูงสุดเหรอพี่เป้ อะไรขั้นถูกกว่า ไม่ได้900เอง ไอ้นั่นนะ หัวหน้าต้องให้หัวหน้าห้องบอกไอ้พี่อ่ะหัวหน้าห้องบอกไอ้ ของ พี่ พี่เป้ไม่ใช่ขั้นสูงสุดเหรอ ใช่ไหม ของพี่เป้ไม่ใช่ขั้นสูงสุดเหรอ มันไม่ครบชุดเลยดิ ก็ไปผสมสิ มันมีแค่เสื้ออย่างเดียวแล้วก็ถุงมือแล้วก็มีเสื้อกับถุงมือแล้วก็ ก็ เข่า ไปผสมสิพี่ รีบไปเรารีบเหรอ รีบ รีบก็ไปผสมเองเลยสิเองเอาไปผสมออสมาใส่เร็ว งั้นผมขอหัวห้องด้วยนะจอง ๆอย่า ไป เพิ่งอย่าเพิ่งตอนนี้อย่าเพิ่งไปตอนนี้อย่าบอกออกไปแล้ว ยัง รอทุ่มหนึ่งก่อน ล็อกห้องเราต้องล็อกห้องให้เรียบร้อย รอทุ่มหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะเปิดไอ้นี่ปาร์ตี้ด้วย เอาปาร์ตี้มา แล้วก็เอาหัวห้องเองแล้วก็ออสแล้วก็บวกชุด อันนี้พี่แล้วก็อย่าไปรับบัฟของพี่อีกทีหนึง เย้ เนี่ยมันต้องมีบวกอีกอย่างนึงอ่ะ40%ละ มีบวกอีกอันนึงอ่ะบอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แม่งจะได้เป็นพันกว่าไอพี2,000 โบ๊ทคิดไปเองนะโบ๊ทคิดไปเองเนาะ พี่เป้พี่เป้ ว่า พี่เป้ เรียกว่าอะไรวะปั๊ม พี่ เหรอ เป้ใส่อัศวินเอก เซ็ตปั๊มอะ เต็มเซ็ตด้วยนะพี่ เซ็ตปั๊มอ่ะ เต็มนะ พี่เป้ไม่เต็มนะหน้ากากอ่ะ ทำไม หน้ากากมันใส่พี่เป้ใส่เต็มแล้ว หน้ากากมันไม่มีไม่ใช่ หน้ากากนักร้อง นั่นสินั่นมันเดอะแมสซิงเกอร์พี่ หรือว่าสติ๊กเกอร์มันก็ใส่หน้ากาก โดดไม่ได้ จะได้เป็นเด็กสติ๊กเกอร์ ไม่มีครับ ใส่เทลเนอร์สิ มีอะไรถาม ลืมเลยว่าเล่นลูซี่ลืมเลยรอรอบหน้านะรอรอบหน้าให้พี่จัดให้ลูซี่นะ ถ้าเดี๋ยวผมไม่อาบ มันไม่ใส่หน้ากากวะหน้ากากอะไร ก็จะ มี มี ไงพี่มันมีหน้ากากเป็นม้าอยู่ จะได้เป็นสติ๊กเกอร์เลย จริงดิ จะเป็นเด็กสติ๊กเกอร์ มันมี หน้ากากนักร้อง มือลื่นไปหน่อย ใครลง เอ้าอามดับแล้วเหรอรีบไปแล้ว ลื ฮะ มเลย มือลื่น มือลื่นซะด้วย บอกแล้วให้อาบน้ำ มันก็ลื่นอยู่เดิมดิพี่มันก็ลื่นอยู่เดิมดิ หายเลย แมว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  เมียวเหงาไอเราก็เมียวเหงา มีเพื่อนดีๆจังเลยเนาะ เฮือ ไฟเกมมันแบบ ระดับหนึ่งอะพี่รู้มุกแม่ง เต้ดูนะมันจะเปลี่ยน เล่นบ่อย ครับ ๆด่าน แล้ว เนี้ย เจ๊ ปรับ ก็จะบอก ดี ว่ามัน มาก เหมือนหน้าผมมากเลยใช่ไหมฮะ เป้ผมขอไปหยิบปากกาดินสอไม่ใช่ผมขอไปหยิบดินสอกระดาษมัน อ่า มานั่งทำอะไรเล่น กดเสร็จแป๊บนึงใครไปแล้ววะ อาร์ม มี ไหม ค ฮะ นไปอีกแล้ว อาร์มดับไปก่อนแล้ว คนแรกเลยมั้งนะ เดี๋ยวแมสซิเกอร์เกียร์แล้วกูชนอะไรไม่ได้แย่จริงข้างหลังเลย รับเพื่อนแล้วนะ รับเพื่อนใครเอ่ย อามไงคือน้ำแกล้งอามแกล้งทำเป็นโกรธลบเพื่อนในการีน่าลบเพื่อนใน โหดร้ายน้ำโหดร้ายมาก ตรงนั้นเนี่ย เทปแกล้งเฉย น้ำโหดร้ายมากทำไมทำอย่างนี้ อย่าทำกับพี่ก็พออย่าทำกับพี่ก็พอ ใครวิ่งวะ อะไรกันเหรอทุกคน ๆก็พี่พูดโหดร้ายอีกคำหนึ่งน้ำได้ เฮ้ย ทำกับ หนู พี่เนี่ย เกือบเชียว เฮ้ยโอ้โห อะไรเหรอนะ แล้วทำไมมันอยู่ระหว่างกลางไอ้สีแดงเนี่ยฮะ ตามแค่บอกว่ารักเพื่อนแล้ว แล้ว อ้าว อะไรฮะ ทำไมใช้ไฟไม่ได้อ้าวตัวเองล่ะ ฮะ ฮะอะไรฮะ ตายหมดยังวะเนี่ย ใครตายครับ ก็มี ตายหมดแล้ว มีอาร์มกับใครอีกคนตายไม่รู้ครับ ตายแล้วพี่เอตายอะอยู่สุดท้ายตลอดอะ
รู้ พี่เป้ รู้แม่งจนเกือบไม่ ถ้าจบดันบอกหนูนะหนูเล่นด้วย จบแล้ว มาเลย ชื่อห้องอะไร ฮะ เป๊ เฮ้ยเดี๋ยว เป้ พี่ขอ ไป เปลี่ยนชุดก่อน พอ แป๊บนึงดิ เมื่อกี้พี่เหมียว ร้อง มา เอาไว้ อาร์มเชิญดิอาร์ม เห็น แน่นอน มิงกูแม่งไม่สวยเลย อันหนึ่ง แล้วก็ ผมว่ารู้ ขอแล้ว น้ำจะพยายามเล่นให้เบลไม่อัพ ลูซี่อยู่ไหนวะลูซี่ไม่มีจ้า โอเคจบข่าวเรียบร้อย เช็คยอดเข้า ห มา นึ่ง ให้หน่อย นิด นะ นึงแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ไปซื้อบัตรให้ท่านก่อน กูใส่อะไรของกูเนี่ย บัตรอะไรวะ ใส่ทั้งหัวมากครับ อันนี้น้ำเหมือนเนี่ย ครับชวนพี่หน่อย ครับอ่ะ อันนี้น้ำ มันจะเร็วขนาด แต่ตอนนี้ ก็จะเร็วขนาดนี้เลยนะพี่ มันกำลังค้างอยู่ อ๋อโอเคตกใจ ก็ไม่เป็นไรนะ ฉันอยาก อยากให้พี่เป้ทำกิจ The Mask Singer ให้ใส่แต่งหน้ากากที่ตัวเอง เขามีแต่ใส่หน้ากาก เออ ก็เขาบอกแต่งหน้ากาก อ้าว บินไปแล้ว นี่ใส่ละเป็นไง มีคนบิน เฮ้ยหนูรู้ กัน นะ นะฮะ แล้วทำไมเจ๊ไปซื้อมา แล้วใครเชิญมาอีก อ๋อเชิญเขาปุ่มปาร์ตี้พี่ก็ตกใจหนูดูว่าเชิญพี่ เจ๊เชิญทำไมครับเนี่ย พี่เป้ครับว่าไงพี่เป้ผมรอคำสั่งจากพี่เป้นะ พี่เป้หนูหลุดอดเล่นกับพี่เป้เลย เอ้าไม่เป็นไรรอได้ ห้องนี้ทุกคนรอได้อยู่แล้ว แล้ว มักเลยออกมากันทุกคนเลย แล้ว รอกันไปเถอะหนูคิดว่าหนูขี้เกียจเข้าแล้วอ่ะ โอเคนั้นไม่ต้องรอ อ่า เปิด เล่นไปเลยเดี๋ยวหนูเข้าใหม่ก็ได้ อ้าวบินไปแล้วหนึ่ง ไม่เป็นไรพี่ บิ๊กเงิน พี่เป้ออกห้องด่วนเป็นนะผมแก้พาสเวิร์ดออกอ่ะโอเค เป้ไม่เป็นไรหรอกเป้อันนี้คือพี่ทำระบบใหม่ ครับผม ออกจากห้องแล้วมันจะหลุดออกจากคิวเอ็มออกจากปาร์ตี้เอง อ๋อ ไม่ต้องไล่หรอก พี่ยืนหนูไปกดซะอีกนึง นั้นก็เชิญ อ๋อ ไม่หลุดว่ะของผมไม่หลุด เย้ อะไรนะ ไม่หลุดจริงก็คุยนั่นอยู่ น้ำรู้สึกว่าโน้ตบุ๊กน้ำมันจะหนักกว่าของพี่เป้อ่ะ โน้ตบุ๊กพี่ก็หนักแล้วเนี่ย ยกแทบไม่ไหวเลยเนี่ย มันคนละหนักแล้ว เอา พี่ เหรอ เป้ พี่เป้กดเถอะเดี๋ยวหัวห้อง แป๊บนึง ยาน้ำหนักอะอะไรเกิดก้าพี่รอแล้วนะ ผมรู้ทุกคนรอผมได้ มึงก็รีบกดเถอะก่อน รอได้ใช่ไหม ผมกดแล้ว ก่อนที่กูจะออก อุ้ย ทุกคนรอพี่เป้ได้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทนไม่ไหวขึ้นมาก็เตะอย่างเดียว ทำไมทำร้ายอย่างนี้ มีพีกับไอ้นี่แล้ว มีของไอ้ บวกแล้ว ไอ้เป้อาร์มผม อืม ช่วย ใช่มันบวกไป รวมหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวผม 2 นาที โอ้ผมวาดรูปเล่นนะพี่ เดี๋ยวผมไปเอาบัฟพิโลอีกทีหนึ่งครับ บวกกับ อันหนึ่งนะคือผมวาดรูปเล่นไปด้วยแล้วก็วาดผมวาดรูปเล่นไปด้วยแล้วก็เล่นเทอร์เนอร์ไม่ได้พร้อมกันนะ ทำไมรู้สึกหมิงมันผ่านง่ายจังวะโอ้ย ผม คิดเองครับ วาดรูปเล่นไปด้วยแล้วก็เล่นเกมเทอร์เนอร์ไป บัง ด้วย คับยากมากเลย ที่ก็รู้ ใครเล่นพาดาวะ ผมนี่แหละฮะพาดามาขอมาก็จัดให้ดิ ชอบ ฮะ พาดาชอบพาดามากเลย ผมกำลังวาดรูปแล้วพี่เป้ พาดาล่าง 1นะล่าง 2ไอ้ล่างหน่อยๆคุณพี่ชอบ ร่างไหนฮะ ฮะไอ้ที่มันชื่ออะไรอีกี้นะอีกี้เดี๋ยวหาแล้ว ฮะ นาลี พี่เป้ครับผมมีข่าวดีมาบอก ว่า เฮ้ยว าดรู เกื ป อบ ไปด้วย เกือบ แล้วก็เล่นเกมเทอร์เนอร์ไปด้วย ก็ดีแล้วไงก็ดี แล้วมันจะทำให้ผมไม่ถนัด ก็นั้นก็เลิกวาดรูปสิ ไม่ก็เลิกเล่นเทลไปเลย โอเคเราเล่นเทลแล้วกัน แล้วก็ แล้วออสก็หมดด้วยแหละ โอ้ย วาดรูปอย่างนี้ก็ได้วะชนเพาะไปเลยแล้ววาดรูปไปด้วยผมไม่ใช่คนที่ยาก อามก็หยุดวาดรูปก่อนดี ใช่ น้ำจัดการเลย อาร์มอาจจะโช โค ว์ ต ค ร วาม กลัว สามารถของตัวเอง กลัวจังเลย อาร์มอาจจะโชว์สกิลไงสกิลของตัวเองว่าตัวเองทำอะไร แต่ก่อนนะกลัวแต่ตอนนี้ไม่ค่อยกลัวไม่รู้เป็นไรความกลัวมันหายหมดแล้ว พากลัว ระวังเดี๋ยวจะโดนลบเพื่อนอีกนะระวังเอาไว้ ก็ น้ำมัน ดีครับ มัน ดีค ก็ รับ มีที่เพื่อนอยู่ที่เป็นอยู่ในดวงใจมันอยู่ที่จะเป็นคนสนิท ก็ กัน คือเราไม่ มันบอกแล้ว แต่ก่อนไงรู้สึกไม่เราไม่เคยรู้สึกอะไร จะลบความอาร์มมันคงไม่เหงาหรอก อามชวนเดี๋ยวนี้เลย เริ่มเล่นอยู่จ่ายใจเย็นๆสิหนู แต่บอกว่าไม่เข้า ในบอกว่าไม่กลัวไง ก็ไม่ได้กลัวไง พี่ก็ไม่ได้กลัวใครลบเพื่อนอะไรหรอกนะ ก็น้าเป็นเพื่อนเรานี่ เหรองั้นลบเพื่อนนะ น้ำถ้าจะลบเสียงลบพี่ดีกว่าไหม
พี่สละเองลบพี่ดีกว่าส ล ละ ง เอ เลย ง ทีเดียว เดี๋ยวผมละมุดเองครับ พี่จะสละแทนอาร์มเอง เฮ้ยทำไมมันแบบโอ้โหเดี๋ยว เอ้ยโอ้ยเชี่ย อ่ะมัน นายต้องสละแทนอาร์มด้วยในเมื่อน้ำก็ลบเพื่อนอาร์มอยู่บ่อยๆนะ อ๋อเขาลบเพราะเขาอยากแกล้งผม เพราะส่วนมากพี่จะสละอยู่แล้วส่วนมาก เมื่อกี้เกือบไปอ่ะเรือซ้ายเรือขวา พี่จะสละ ส่วนมากหรือส่วนน้อย เฮ้ยโบ๊ทเราคิดไปเองอีกแล้วโบ๊ทเอ้ยเราคิดไปเองแน่ พี่จะสละเอง พูดอะไรกันเนี่ยพูดอะไรกันเนี่ย แป๊บนึงนะทำไมร้อนเหลืออยู่4 คนเองทำไม เฮ้ยพี่บอกแล้วว่าพี่ขั้นเทพ ไม่ต้องให้มันหัว500 สมาธิไงพี่ เดี๋ยว ก็ตายเยอะไงครับตายเยอะมันลดหัวภาพเลย พยายามที่จะ ถ้าไม่ตายเลยจะอยู่ครบครับ จบด่านเชิญด้วย ต้องอยู่ จบแล้วจ้าห้องเต็ม นะทำไมเมาส์อยู่ไกลจังเลยขอหามุมเหมาะในการเตะคนหนึ่ง ช้าตลอดเลย เดี๋ยวเต็ม หามุมเหมาะอยู่ใจเย็น พี่เป้จัดอีกกิจวาดอีกนะ เออ เดี๋ยวพี่ประกาศนี้แล้วกันนะกิจกรรมอ่ะเดี๋ยวพี่ประกาศบอก ให้ อีก อาร์มเอาให้อาร์มทำอะไรน้ำผิดอีกว่าเดี๋ยวพี่ไม่ต้องเอาคนมันเอง ใจเย็นใจเย็น อันนี้ที่จะดีสุดจะต้องเอาคนเลย ใจเย็นโอเคครับโอเคครับผมยอม แต่เนี้ยวิธีง่ายสุดอันทุกพวกก็ไม่ต้องลบเพื่อนมันหรอกเดี๋ยว ผ พี่ ม จะ ยอม บล็อก ละ คน ผมยอมแพ้ผมยอมแพ้เจมส์ทุกเลยเนี่ย มันก็ไม่ต้องเอาโค้ดแล้วกันดีสุด ใจเย็นใจเย็น พี่ผมเติมมา100แล้วบอกพี่ทำไมนะฮะเติมมา ผม 100 รู้ คือ พี่ผมรู้เราคุยกันได้ คือเราจะโอนให้พี่หรือว่ายังไง100เราเนี่ยที่เติมนะ ล้างซ้ อาร์มมันก็ไม่ต้องเอาอะไรก็ได้นะครับน้ำไม่จำเป็นต้องลบเพื่อนอะไรกับมันเดี๋ยวพี่จัดการเอง ใจเย็น ถ้า เจ มัน ม ทำอะไร ส์ โกรธเนี่ย ใจเย็น ไม่เป็นไรเดี๋ยวของพี่ลบด้วยนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่ร่วมลบด้วย ผมไม่เคยโกรธใครสักคนนะพี่ ใช่ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีดี จะมาใหม่หรืออะไรเนี่ย ลบทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับ พี่ อาร์ม พี่โทรให้แล้วเนี่ย ำเดี๋ยวพี่จัดไป บอกว่าพี่โทรมาให้แล้วนะ โอ้ยพาดาเต็มห้องมือ รู้ เลย กันแล้วก็ไม่รู้ ขอ กัน แค่มีเหตุผลก็พอแหละ มันคืออะไรมันโทรตัวบอกแค่นี้ อ่ะไอ้หน้ากากเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะ ดูโน้ตบุ๊กมูดิมันแหลกกันแบบเห็นแต่ตัวกระต่ายไม่เห็น เอา คน อาร์มกูยังไม่ได้เอาน้ำเข้าไอ้นั่นเลย อ้าว เอาเหรอ ทำไมอาร์มทำตัวอย่าง หลุ นี้ ด อาร์ม อีกแล้วอ่ะ สนุกแล้วทีนี้ คงต้องเปลี่ยน เรา ด่าน มา นะ จริง ถ้าอย่าง เรา นั้นอะ ไม่เข้าแล้ว ทำไมอาร์มทำตัวอย่างเงี้ยอาร์มฮะ คิดได้เหรอวะ ฮะอาร์ม มัน ทำตัวอย่างเงี้ย พอดี คิดอะไร เรา กันเรื่องอะไรอะ เฮ้ยมันข้ามบอลไม่ได้แล้วว่ะ มันหลุดอีกรอบแล้ว ๆฮะอะไรครับบอล ข้ามบอลไม่ได้ละ ทำไมอ่ะ อ๋อใช่ เพราะประตูทางเปิดทางเข้ามันจะต้อง มัน ใช้ 8 คนครับ ป มัน ระตูต้องใช้8 คน มันไม่โหลด มันไปแล้ว ใช่ คน มัน นึ ไม่ ง โหลดมันไอ้นี่ไปไม่ ก็ ได้แล้ว ของน้ำมัน เฟล ได้ ไม่ ไหม เป็นไรไม่เป็นไรหรอก เฟลแล้ว มันอยู่แค่แป๊บเดียว เล่นหน้าจอเล็กหน้าจอใหญ่ถามหน่อย นี่พิมพ์เลย ส่งเซต100แคส ไม่ ไปให้ น้ำเล่นหน้าจอเล็ก ขนาดนั้นเลย ไม่ เซต100แคสแล้วส่งเข้าตัวหลักพี่จะส่งเนี่ยแหม เฮ้ย อ่ะ เดี๋ย ฮะ วน้ำไม่ตอบ อุ้ย น้ ถามเนี่ย ำยัง เล่นหน้าจอเล็กหน้าจอใหญ่ เล่นหน้าจอเล็ก เล็ก ใช่ เหร ปะ อแล้วได้ปรับกราฟิกต่ำลงไหม กลาง ปรับให้ต่ำสุดนะอันเนี้ย ไม่ แล้วมันจะ เอาไว้ เช็ค ค่อย ให้ ตอบพรุ่งนี้ วันนี้หนูขี้เกียจเข้าแล้ว เพราะว่าแมปเนี้ยมันเป็นแมปใหญ่ควรจะต้องไอ้นั่นหน่อย ปรับกรา มัน ฟิก เป็นเพราะโน้ตบุ๊กหรือเป็นเพราะเน็ตกาก เน็ตมันไม่เกี่ยวกันหรอกมันอยู่ที่ว่าไอ้นั่นไงมันจะอยู่ที่ด่านนะด่านไหนมันกระตุกมากที่สุดก็จะหลุดได้ด้วย โอ้ยเจฟฟุกก็เพิ่งมาบอกหนูหลุด2 รอบแล้วอะ ไม่เป็นไรรอพรุ่งนี้ก็ได้เราอะ เองเนาะว่าหลุดบ่อยหรือเปล่า หรือจะพยายาม กว่า เข้าอีก บ่ ร อ อย บ แล้วหลุดอ่ะ หรือจะพยายามเข้าอีกรอบดีเราเนี่ยฮะ เราจะได้บอก ไม่ แก้ปัญ เอา หา แล้วหนูท้อแล้ว พอเทสเป็น บาง ผู้ หนา ชาย มันก็รุด ไม่อยากให้เธอท้อง ไม่อยากเป็นพ่อเด็ก ตามหมดเวลาแล้ว เดี๋ยว เอ้าไม่ใช่นะฮะ ก็เห็นท้อไม่ใช่เหรอ มันต้องเพลงนี้ฮะ โอ้ย ปลุกใจ โอ้ยเท่ ฮะอะไรฮะ ใครมา แหมไอ้น้องชายเฮี ห ย นูรู้สึกว่าหนูเล่นพี่เป้เฮไรมันหลุดทุกทีเลย ขนาดนั้นเลย พี่ป้ป็ตัวช่วย อ๋อแต่มันตั้งใจหลุด อ้าวว่าไงปะบอลสวัสดีครับ นะมีสปอนเซอร์อะไรให้ผมบ้างเนี่ยฮะปะบอลประมาณว่าโน้ตบุ๊กดีๆ คอมดีๆสักเครื่องให้ผมได้ไหมฮะ ที่กองอยู่ที่บ้าน น้ำ อะ เปล่า1 ขวด เดี๋ยวไม่ล่ะจะซื้อต่อไม่ล่ะ
แล้วน้ำกินเหรอเนี่ย ไอเป้ ไม่ดีมั้งครับ สองไม่เดียว ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ สองเวลา ไม่เอาค แล้ รั ว บ ฟุกเอาโค้ดมา ไม่ ซะ ซื้อเลยเนี่ยคอมไม่ซื้ออย่างเดียวนะคอม มามเองเขียนชื่อห้องผิดอ่ะไอตัว จอพี่ พี เนี่ย ตัวกลางมันต้องพิมพ์ใหญ่ด้วยเองอะแล้วต้องเติม ch ข้างหลังด้วยนะ ch นะ พี่เป้ขอโทษนะครับ ตอนนี้เมาส์ผมขยับไม่ได้ครับ เพราะคีย์บอร์ดมันติดกับเมาส์แล้ว ผมต้องวาดรูปด้วยไง คว้างเลย พี่รอดจะ ค บ้า ว้างเลยคว้างข้อที่สองไปเมื่อกี้ คว้างเลย คว้างข้อที่สองไปแล้วพี่ พี่นี่คันหูเลย เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูวาดแท อ๋ น อ มึ เพิ่ ง ง เอก ลับ ง มาจากกรุงเทพโอเค ไปทำอะไรนะกลับมาจากกรุงเทพเนี่ย เอาไม่เอา ไป ไปทำอะไรก็ได้โตแล้ว จ้า ไปตี มาอาม เบสบอล มาวาดแข่งกูมา พี่บีสอนมาดี พี่บีสอนมาดีแหม อาม มันเข้ากันจริงๆนะพี่กับน้องๆไงสองคนเนี่ย ไปอา ใช่นะสปอนเซอร์ไหนบอกจะส่งตัวแคสให้พี่เป้แน่ๆใช่เลยนะแหมเราสุดยอด ตอน อามมันเข้ามันยังไงเนี่ยอาม กดเลยอาม มันเข้ามายังไงเนี่ย ผมอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เก้า ใส่พี่ต้องไปขอ อาม จอยมิเนียมั้ยใครไปเดี๋ยว อาม อะไร เพื่อนรู้สึกเล่นเกมกระตุกกระตุกเลย ห้องก็เปิดอยู่ไม่เห็นเหรอพี่ นั่นไงเห็นชื่อนั่นมันอ่ะที่มีตัว F อยู่ด้านหน้าอ่ะ ตัวเอสนำหน้าไหนว่า เห็นไหมมันเข้ามายังไงเนี่ย ฮะ ว่าแต่เขาเป็นใครแต่ตัวเอสนำหน้า ใน ตร เอ็ ง ม นี้ ที่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพไปเจอน้ำเปล่า แน่ จำได้แล้วว่าใคร น่าจะไม่เจอ ละไอ้พัดไอ้พัดนี่หว่าจำพี่ได้ละ นี่คือการใช้สกิลสปิริตขั้นสูงวาดรูปไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วย ไอ้พัดมันเข้ามายังไงเนี่ย โอ้ มันได้ ย ไว้ยังไงเนี่ย ก็ห้องมันเปิดแล้วก็อาจจะตามเจฟฟุกมาก็ได้ใครจะรู้ ป้าแล้วปิดไว้อยู่ไม่น่าติดตามได้ ไม่ครับมันปิดได้แค่เชิญไม่ใช่เหรอฮะ เมื่อพี่ไม่มีใคร ติดตามได้เลยว่ะถ้าเชิญไม่เชิญได้อย่างเดียว เฮ้ยผมวิ่งเลยนะผมวิ่ง อ่า เลย ตัวนี้เป็นตัวพี่เลยขนาดนั้นเลย คนเดียว สรุปเมื่อกี้รอพี่ไอซ์คนเดียวใช่ไหมฮะเนี่ย เฮ้ย พี่ถึงแล้ว อ๋อเดี๋ยวว่ารอพี่ไอซ์คนเดียว โอ้ โอ้โหค้าง พี่บอกพี่ ค้าง ช้าได้ไงพี่เล่นมาดาวไม่ช้าหรอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอวิชาผมเพจยุดล้มโต๊ะ ผมจะพูดว่ารอผมคนเดียวนั่นแหละ ใช่ อาร์มทำไมทำตัวอย่างนี้อาร์ม อ้าวก็ผมจะใช้สองมืออีกมือนึงวาดรูปอีกมือนึงเล่นเนี่ย เอ้าพี่ก็ใช้สองมือ สปิริตขั้นสูง ต้องให้มึงไม่ต้องให้มึงก็ต้องลดเวลามึงการรับไอเทมด้วย โอเคครับ ผมปิดสมุดวาดเลยทีเดียวแล้วก็ถ่ายอันนี้ก็วาดต่อ เอาไง อะไรเจ๊ ให้เขาแบนไอพีมันก็จบเรื่องแล้วนะ ยิงครับไม่ต้องเล่นกันอีกแล้ว ไม่ต้องเล่นเลย เป็นอะไรที่หนุกหนาเนี่ยหนุกหนานอู้เชียดไอ้สีแดงๆเนี่ยมันอยู่ข้างๆ ไม่ได้ วะ เล่นตลอดกันเลยนะ เฮ้ยเขี้ย โอ้พี่ไอซ์ใจเย็นพี่ไอซ์ใจเย็นฮะแล้วไปนำหน้าเอาดับไปอี ใค ก ร หนึ่ง โดนวะใครไปหนึ่งแล้วทีนี้ ไปอีกหนึ่งแล้วฮะ ไอเหี้ยกูตายกูโดนใครชนกูเนี่ย เฮ้ยพี่ไม่เกี่ยวพี่ ไม่ ชน ที่ชนนะรู้สึกใส่ชุดขาวเนสึมาใส่ชุดขาว ไม่กูอยู่ใกล้ๆมึงรอบเมื่อกี้เนี่ย มา เข้าไปหามัน ไม่ใช่ผมอะไม่ใช่ผมอะ เวลาเดือนหน้า ไม่ใช่พี่แน่ ผม พี่ ผู้สาว ใส่ชุดนี้ ถอย เปลี่ยน ห่าง ได้ เจ๊ ก็ นะ มาแล้ว กูประสานกำลังจะไปแย่ไปชนตัวมึงเข้า ผมเอ ก็ อ เลยเคลื่อนที่ไปชนนี่เข้า ไม่น่าเลย เล่น30 คนเหรอ30 คนนะเดี๋ยวจัดไป นั่นเห็นไหมเปมันดำเหมือนมึงเลย ไม่เหมือนครับผมดำกว่า แล้วมึงเป็นลิโก้ช็อกโกแลตถ้ามันเป็นช็อกโกแลตเนี่ยมันจะอร่อยไหมเนี่ย นั่นน่ะสิครับแหม งั้นเอาสีฟูมากินดิ ใครก็ได้มาลองชิมผมที อามเอานี่มาหน่อยได้ไหม ยิงรัวๆยิงรัว เอานี่มาให้หน่อยดิฮะไปเอา ระวังยิงรัวๆโดนนะ เอาไปเอามีดให้หน่อยดิ คนอย่างพี่เป้ผียังกลัวใครจะไปกล้ากิน ๆขนาดนั้นเลย เขาเลยว่าพี่บีสอนมาดีนะเนี่ย กูคิด ใช่ ว่า พี่บีสอนมาดี คือทำไมน้ำมันพูดแบบไอ้นี่จังวะกูยังงงๆกูเลย เขาเล่น รอบสี่คนอีก น้ แล้ องย้ายโรง ว เรียนได้สตีเด็กใหม่ ไปกันจริงๆโหได้น้อย ครับ ทำร้ายร่างกายเด็กกันเหร อุ้ อย ขอโทษ โอเคมา ไม่จริงผมดำกับพี่เป้ขนาดนั้นเลยเหรอ มาเราจะมาวาดวาน หายกันหมดเลย หายไปหมดเลยขอไอ้นี่ ใน ก่อนแล้ว ท้อ กั ง น ใครดำสุด ฮะในทอล์กใครดังสุด มึงก็ดูหน้าไอ้พี่ ดำ อ๋อดำมีเห็นแล้วนะแป๊บนึงนะฮะผมใช้เอฟเฟกต์ย้อนแสงครับมันเลยดูเป็นอย่างนี้
แสงจริงเหรอวะกูว่ามันไม่ใช่อะ จริงครับจริงอาร์มเห็นแล้วอาร์มเห็นแล้ว เอางี้ ซึ่งมันสังเกตเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่สังเกตเลยพี่ เองเพียงแค่นี้ดิ ใครขาวสุดใครดำสุดไม่รู้แต่ให้ เอ้ ดู ยเชี่ยว น้ำขาวกับพี่เป้แน่นหนัก หาทาเลยเหรอฮะ นะเนี่ย อืม เดี๋ยวรอบต่อไปเนาะเดี๋ยวรอบไปเนาะรอบต่อไปเดี๋ยวเล่น30 คนเนาะรอบต่อไปเนาะ เปิดยังไง เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อนบัฟก่อนบัฟไอ้บัฟฮีโร่แล้วก็จะมา30 คนเอามาปั๊มกันยาวๆเลย ซัน อ๋อ ซู จะ ม ตอน ฮีโร่ใช่ 30 ปะ คนเหรอพี่ท่านั้นต้องไปเล่น เออ ฮาร์ดด่านหนูนะโมแดงพี่ มาอย่าเองมีปัญหากับพี่แน่อาร์ม ทำไมมันเปิดการ์ดไม่ได้วะ เอาสักยกมาสักยกมายกเลย เอา โต๊ะเลยป่ะ มาย กโต๊ะป่ะ ยกโต๊ะ ป่ะเอา เอาดิ ป่ะเอาสักยกป่ะ เอา ยกโต๊ะเลย เอาดิ แข่งกันคนละตัวใครถึงก่อนชนะเอาป่ะได้ได้ มากูกับน้าจะได้กูกับน้าจะนั่งรอมึงเลยกันว่ามึงใครชนะกูกับน้าจะนั่งรอมึงเลยกัน ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ไปยกไปเลย น้ำเชื่อไปเอาของนี่ไปให้พี่หน่อยเอาโทรศัพท์ให้พี่หน่อยดิ จะคว้างแต่ผมเลยฮะ คนเล่นตำรวจ เอ้าไอ้ทัดไม่กดกดได้เคียนเราอีแหละ ดีจังเลย โอ้ กดได้เคียนเราอีแหละไอ้ทัดไม่กดทำไม ทำไม ใช้ได้เคียนเรา ให้พี่ มา ลงไปหลัง ผมหลุด ว่ะ เย่ผมหลุด อ้าวเหรอจริง จริงดูชื่อได้เลย ผมหลุด อ้าวทำไมหัวพรีเมียมยังอยู่วะ เอาเทลใหม่แป๊บ ตึกขึ้นเพื่อขึ้น อีกแล้วเหรอ ยังได้รอคราวนี้ โอ้โหไม่จริงไม่ ผมเกรงใจที่จะไป เพิ่มมาก อาร์มออกจากระบบเรียบร้อยแล้วจบจบ เออ จบ ออก ชีวิ จาก ต ระบบนี่ ไป ไง แล้วไม่ต้องห่วง อีกแล้ว กี่รอบเนี่ยกี่รอบแล้ววันเนี้ย ยังไม่ได้ไป สองรอบแล้ว หมดไปทุกอันเลย ต้องใช้เวลารอไปชั่วโมงแสนนาน นั่นสิครับ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนึ่งนะครับ พี่เองนี่ไงช็อกโกแลตตรงพื้นเต็มเลยอะมึงกินดิ จะดีแล้วฮะแค่ลงไปนี่มันก็ท่วมขาแล้วฮะว่าแต่มันวิ่งในช็อกโกแลตได้ไงครับเนี่ย มันสิ ก็มันไอ้นี่ไงมันอาจจะเป็นเปิด วันนี้ ถามมันดูถามมันดู ถามมันดูมันเอ้ย พี่บีนี่สอนพอดีเลยเกินไปนะเนี่ย ไม่เขาไปได้มาจากเด็กใหม่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย หรือว่ารับมาจากบีล้วน บทพี่กำลังจะไปนะครับ ไอ้น้ำเด็กใหม่กรุงเทพคริสเตียนนะ น้ำเอางี้เดี๋ยวพี่มีเด็กคนหนึ่งให้เล่นด้วย ปั๊มโปรดพี่ ใคร เนี่ยคนนี้พี่พาน้องเคียร์มาเล่นด้วย เล่นกับเขาไหม ใครไหน อายุป อะไร พอไปใช่ไหม .5 เขา ไม่ เป็น เป็นไรเรารักเด็ก ไม่เขายศเพิ่งยศรองเท้าเอง ฮะ เขาเพิ่งยศรอง ใค เท้าร เอง พิมพ์มา น้ำจะเล่นกับ ไม่ เขาไหม ไม่จะเล่นเนี่ยข้อเล่มพรุ่งนี้เหอะวันนี้ขี้เกียจอะท้อแท้ ๆจ้ะจ้ะ อันนี้ ก็ ใคร ปิดอยู่ อ่ะคนนี้ใครวะ นี่คือใครเย อันไหนคือใครครับ น้ำเอาแล้วคนนี้อ่ะ เขาจะเข้าห้องเรา ครับ เขาจะเข้าห้องเรา น้ำคนนี้รัก ทีม ไหม ขนม รู้จักทีมขนมกันบ้างไหม ไม่รู้จักครับผม น้ำคนนี้รักไหมน้องเคียร์ อุ้ย เนี่ย คือใครวะ ก็ว่างก็ให้เขาเข้ามาเลยครับถ้าห้องว่างนะฮะ นี่ ไป่ะ หมายถึง คน ห้อง ครับ ทอล์ก 30 ห้อง เอา ท เหร อ อ ล์กเขาจะเข้าห้องทอล์ก ไป มันมีรหัส 30 คนเถอะครับ ไง ไป30 คนเถอะ อุ้ ค ย รับ ร้อน ไป30 คนเถอะฮะ ขอใส่เสื้อดีๆอ่ะ อะไรไป30 คนนะ ไปเล่นห้อง30 คนเนี่ยฮะ น้ำพี่จะบอกอะไรให้ น้ นะ องเอง น้ำพี่จะบอกอะไรให้นะพี่แข่ง อะไร เข้าห้องทอล์ก พี่แข่งกับน้องเคียร์เนี่ยพี่แพ้ตลอดเลยนะเขายก ทำไมอะ รองเท้าเนี่ยเขายกรองเท้าพี่แพ้ตลอดเลย แสดงว่าเขาเก่งหรือว่าพี่อ่อน พี่ไม่ได้พี่ฆ่าเขาไม่ได้เลยครับเขาเก่งกว่าพี่อีกป .5 แล้วไหนเฮียเก่งกว่ากู โอ้ถ้าเขาเก่ง ถ้าเกิดพี่ยังแพ้เขานั้นน้ำจะเหลือเหรอ เย้ พี่แต่ว่าพี่ชวนเขาชนะเขาได้ โอ้ก็พี่โชวอนเขาเก่ง เขาจะตันแล้วเขาขายรหัสแล้วด้วยสายลายรหัสละ ขายแล้วขายอีกนะฮะ ร้อนนะพี่ ขายไม่มีวันจบเหมือนสิ ก็พี่แกขายหมื่นทุกตัวเลย อ้าวมาอยู่อะไรตรงเนี้ย เหมือนขึ้นตัวแหละ อยู่ห้องอะไรห้องเช่า ก็ดูทุนเขาหน่อยดิทุนเขาเท่าไหร่อะรับ อาร์ ตัว มส แล้ ร้าว งยังเอ่ย30 คน จะตั้งแล้ว เอาเป็นด่านบอสเลยก็ได้มั้งจะ เชิญ จะได้ พี่ด้วย เบลไวๆหน่อย เอากาไหม เชิญพี่ ได้ ด้วย ได้ เอ พี่เป้ พู ค ด รับ เลยว่าเชิญ พี่รู้แล้ว ได้ อันนั้นพี่รู้แล้วพี่กรณ์เขาไลฟ์อยู่อันนั้นพี่รู้แล้ว เชิญไม่ได้ดีเร็วดี ไอเป้ ครับ เชิญพี่ด้วย น้ำไม่ได้อยู่ในกลุ่มไหม พี่ก็ กลุ่มไหนครับ ด้พี่ น้ำมันไม่ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้อยู่ครับไม่ได้อยู่ มาอะไร ดูว่ามันอยู่เนี่ย ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไหนสักกลุ่มเลยครับน้ำอ่ะ น้ำไม่ได้อยู่ในกลุ่มอะเนี่ย ไม่รู้ แล้วพี่ขอดู
อ้าว สนใจ น้ำมันไม่ได้อยู่จริงด้วย ไม่อยู่นะ เดี๋ยวเอามาเข้าก่อน ไม่รู้ด้วย นึกว่ามันอยู่ แน่นอนผมกิน ไหนว่าติด นึ ตาก ม ว่ามันอยู่นึกว่ามันอยู่เป้ ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ ไม่อยู่เอาเข้าก่อนงั้นเป้ไปช่วยเข้ามาหน่อย ฮะผมใช่ไหมฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะไหนว่าแล้วมันเชิญไงวะไม่เคยใช้ เป็นตัวบวกไหม โอเค มี ครับ บวก โอ้โหชวนเพื่อนน้ำอะไรวะเพิ่งแอดมาเมื่อกี้ชื่ออะไรมันลืมแล้ว น้องน้ำเอง น้องน้ำเองได้ส่งคำเชิญเข้ากลุ่มมาแล้วจ้า ใครเข้าทอกอะทุก โอ ทุก เค วัน เยี่ยม ลูกใครมาครับ ไหน น้อง อะ ก่าว กาวดูกูนี่หว่ากูนี่แหละใครมึงจะว่าดูใครล่ะ ห้อง30 คนระดับไหนเนี่ยอาร์ม ใช่เนี่ยเขาขอ ระ เชิ ดับ ญ ระดับสูงนะ ห้อง30 คนระดับสูง ชื่อห้องไป อ้าว CH ตอนไปเดี๋ยวกูจะพาไป ผมนึกว่าจะลงคำว่าชันแนลอีกรอบนึง เอาไหม อะไรครับ พาไปใช่ไหมมาเดี๋ยวกูพาไปกินข้าวมา ปะครับไปกินข้าวครับปะฮะ เออ หยุดสตรีมแล้วไปกินข้าวกันดีกว่าครับ โอเคครับมาเดี๋ยวผมมากินข้าวตรงนี้เลยกันนะ หิวข้าว โอเคนะโอเคนะพี่เป้ แป๊บนึง โอเคนะเดี๋ยว เหมือน ผม เหมือนถุงกล่อง ขอกิน ข้า ข้าว ว ใครกำลังเปิดนะแป๊บรัดเอาหนังยางออกด้วยเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเปิดกล่องดิเฮ้ยเอ็งเล่นก่อนเฮ้ยกิน เพิ่ง ตรง กิ นี้ น แหละ เฮ้ยอย่าเพิ่งราดน้ำปลานะเดี๋ยวมันหกใส่คีย์บอร์ด ใหม่วะ ปึ๊บ เสียงเหมือนถุงอามกำลังจะกินข้าว กินตรงนี้แหละ กดได้ยังอาร์มกดได้ยังเอ่ย ยังครับ ยังใช่ มี ปะ 8 คนนะ ปกติอามก็กินหน้าคอมนี่นะ ขี้เกียจเปิดอ่ะโอ้โหอะไรนี่อ่ะกดเลย อย่าใช้เวลาก ดเลยเออ โอเค มีคนถามกลุ่มอะไรกลุ่มในกาลิน่าปะ โอ้ my god แล้วเราอ่านตั้งแต่ช่วงไหนวะน่ะมันน่าจะอยู่ไกลนะไอ้กลุ่มอะไรเนี่ย ไม่เห็นตรงนั้นล่างไม่ ทำไมไม่มี มันกัด โอเคมาเรียบร้อยผมนั่งกินตรงนี้อะไรไหม พี่เป้ขอให้ 1,000เร็วๆไอ้1,000นี่อะไรเอ่ย 1,000 หาวเลย 1,000 ไม่เห็นมีใครชวน ไม่ได้ทำพักผ่อน รีบ เล เหรอย รีบเหรอเดี๋ยวพี่ชวนเองก็ได้โอเคเมื่อกี้ลืมดูเลยบวกกี่เปอร์เซ็นต์อะ รู้สิ ผมมีคนวาดแฟนอาร์ตให้พี่อาร์มด้วยใช้ได้ใช้ได้ ทำไม โอ้โหดับขนาดขาดชีวิต ผมไหลร่วง ดิ้นแล้ว ดิ้นก่อนเลย ดิ้นคนแรกเลย อะไร ไป วะ คน เนี่ย แรกเลยเหรอ หิวข้าว ไปก่อนเลยฮะ ว่าอะไรครับนะเดี๋ยว พี่อยู่ ทำไม ลำนึงเนี่ย ผมได้กินข้าวเลยพี่ผมขอร้องเลยยอมผมได้กินข้าว ดีนะ เฮ้ยเหนื่อย ล่วงแล้วพี่ไอ้ดับแล้ว ลืมดูลิสต์เหนื่อยเลย ดับเพราะเหนื่อยนะฮะล่วงเลย เหนื่อยลืมดูขอโทษ เย้ จริงๆเล่นไปเยอะสุดๆนะ แต่ว่าลืมไปว่าเหนื่อยนึก ทำ ว่า ไม เล่น มีคนวาดแฟนอาร์ตให้พี่อาร์มวะ นึกว่าตัวเองเล่นกายอยู่ ไม่เป็นไร ก้าวของมึงก็มีนะ ฮะ ของมึงก็มี ไหนอะ เนี่ยเขามาให้กูดูอยู่เนี่ยหลายอันเลยเนี่ย เฮ้ ออกมาถึงซับออนโอเคครับโอเคนะฮะขอบคุณมาก เป้วาดกระดาษมา ไม่มีใครตอบรับพี่นี่ไงตอบรับอะไรเนี่ยฮะ เป้ อ๋อทั้งในเพจพี่ไม่ได้อ่านเนาะครับแฟนอาร์ตทำไมฮะ วาดมาไม่เคยไม่มีชื่อแปะให้ แล้ว แต่ไป คงไม่มีแฟนอาร์ตผมใช่ไหมฮะที่วาดมาเนี่ย ของเองนี่แค่ตัวดำนะ ไหนของผมอ่ะไหนของ ของผมก็ประมาณว่าเอานิ้วโป้งฮะไปคลุกเขากับสีดำแล้วก็แปะเอาเต็มที่ฮะ เองไม่รักเพื่อนเหรอไอเป้ ครับใครฮะ เองไม่รักเพื่อนโป้งนะไม่รักเพื่อนเหรอ อร่อยมากเลยครับทุกคนอร่อย อ๋ มาก อโอเคเดี๋ยวพี่เปิดให้นะเปิดให้ อ่ะ สำหรับที่บอกว่าเปิดกล่องให้เราอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่เปิดให้โอเคแป๊บนึงนะ ใครชื่อ LOVE อ่ะยูแคนแล้วด้วย ใครอะเนี่ย ขอโทษทีพี่ไม่ได้อ่านนะ ใหญ่ใหญ่ ใคร แป๊บ ใหญ่ เอาแล้วหัวห้องไปไหนอะ แล้ว OVE นี่เอง อ๋อ ครับ อ๋อ เป้เป็นยังไงบ้างอะ ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอเล่นก่อนครับแป๊บนึงครับ LOVE เดี๋ยวขอกด โอ้โห ขอตั้งใจในการกดกัน ไอพวกแรง โอ้โห เย แล้ อะ วมีอันนี้ด้วยตัวแล้ว วิ่งเลยอ้าว ใครเปิดไอเทมอย่าให้รู้นะ ก็พี่ผมบอกว่าเพราะว่าพี่ เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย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 
รเปิดฟ้าผ่าเนี่ย เปิดฟ้าผ่าไม่รู้ครับ แต่คนนำหน้าน่าจะบันไซที่สุดครับ ใช่แน่นอนครับ พี่บีไม่มาแล้วแหละ เนี่ย เปิดล็อกเลย โอ้ยไม่ทันโอ้โหดับขนาดขาสองท่อนด้วย ไปแล้วนะมีไปแล้ว อู้เออ ใครล็อกความเร็ววะ เชอร์ล็อกโฮม ไหนว่าทำไมไม่เห็นมีในเพจเลย โอ้โหเอาอีกแล้วอย่าเบียดนี้เบียดอีกแล้วโกรธเบียดนี่กระเด็นเลยระดับหนึ่งเนี่ย เจ๊ไปถ่ายแบบอีกแล้วเหรอฮะ ระดับหนึ่ง เขาเรียกว่า นี่ ตามแบบตามแบบไม่ได้ ก้าวจัดไปก้าว เอ้ยไม่ตายเว้ย ดวงใจกูจะทำให้กูสำเร็จเนี่ย เรียบร้อย ก้าวเนี่ยก้าวกูจะให้เสียชื่อเลยเว้ยลูกเลย ลื่นตาย ลื่นตายทำไมผมที่ดียังเลยครับลื่นตาย แล้วหลังเนี่ยหักว่า พี่โดนเบียดตาย กูถามมาดิก้าวหลังหัก ฮะ หลังหักเปล่าลื่นนะ เขาไม่ได้ลื่นเท่าไหร่พี่เขาลื่นหลัง ลื่นกว่าหลังหักเนี่ย เหลือใครบ้างเหลือ อ้าวอ้าวกับใครอ่ะ ผมเป็นเด็กดีผมแค่ปล่อยเพนกวินไปหา ในเพจพี่ไม่เห็นมีใครทัก เจ๊ มา ผ เล ม ย ก็ช นะ นะปล่อยเพนกวินไปเลยก็สามารถชนะได้ทุกคนจำเอาไว้ปล่อยเพนกวินไปเลย เฮ้ยผมที่สามเว้ยที่สาม คนไหนว่าในเพจเนี่ยพี่ไม่เห็นมีใครทักเข้ามาเลยเนาะเดี๋ยวทักมาหาพี่อีกทีนึงนะเดี๋ยวพี่เปิดให้ ดีนะ แล้วกั เนี่ น ย เนาะ ผมกินข้าวมาแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เปิดให้ตอน แล้วมันเกี่ยว จบสตรีมแล้วกันเนาะ มึงกินไปเดี๋ยวเกี่ยวอะไรวะ มาแล้วบัฟหัวห้องอะ ผมเปลี่ยนบัฟอ่ะโทษทีขอเปลี่ยนบัฟก่อน ให้เสียภาษาไทยโดย เทลเก็บเกิด พันแขน เอา พัน เที่ยว ขา เกียร์ทำไมวะ พันแขนพันขาสตูดิ เบีย โอ ดมันด้วย ลองทำอะไรอยู่ ไทยพันธมิตร ผมชอบค่ายพันธมิตรมากเลยเพราะมันกวนดี ไทยพันธมิตร ของค่ายพันธมิตรเนี่ย รู้สึกว่าพี่น้ำเสียงเปลี่ยนไปนะเปลี่ เปลี่ ย ย น น ไหม ไหม เปลี่ยนไหม อ๋อ เปลี่ยนไหม ฟังมึงไม่ดีกว่าก้าว เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม โอ้โหไปยังเปิด ใครยัง ไม่ ไม่ หม ก ด ด เลย เร็วๆครับเร็วๆกดล่วงแล้วหนึ่ง หนึ่ง ไป คน แล้ว ยังไม่กด ไปแล้ว ออมนะคะเรียบร้อยมีคนบินแล้ว เขาบอกกินลูกชิ้นแป๊บ อร่อย ไปซื้อท่าโพสมาใหม่ ครับ โอ้ มีซื้อ พี่ พัน เป้ เพิ่ม ไม่ ด้วย ใช่ พี่ ร้อง เป้ไม่ได้ใช้หัดเก่าอ่ะซวยเลยกูเป้พี่แรงเท่าไหร่ รหัสเนี่ยนะ15เอ้ยไม่ถึงสิพาดาถึงปะวะไม่ได้ดูอะพาดาไม่น่าถึง เจ็บเปะยักษ์ เอาแล้วตายตาย โอเคไม่ถึง15 15ไม่ถึง15โอเคโดนอาร์มชนรู้เรื่อง ไป เล ดู ย นะท่าโพสใหม่ เอ้ยยังไม่ถึงสิบเสร็จป่าฮะ ตัวไอ้ซัดตะลิน อาจจะ14ก็ได้ครับ แล้ว14เท่าผมอีกจบเลย ใครเปิดไอ้นี่วันนี้ เมื่อกี้นี่เห็นไอ้พัดมันเข้ามาใน แสดงว่า เห็นชื่อแล้ว 15ใช่ปะ เลิกเล่น อุ้ยโดนไหล ไม่รู้ว่าใช่ไอ้พัดเปล่า อุ้ยใครส่งผีมาไม่ชอบ โอ้โหดับเพราะผี เฮ้ยโอ้โห ดูพี่ไอดูกว่า อ่านได้ พี่ไออยู่ไหนวะ ไงวะเนี่ย พี่ไออยู่ไหนหาพี่ไอไม่เจอแล้วโดนยิง ไม่พี่ไม่ทำง่าย เออ เรียบร้อย ใครไว้อยู่ข้างหน้า ใครเราคืองามแท้ละเบอร์ อุ้ยเฮ้ยใครส่งผีมาวะ ส่วนมากก็ดับเพราะผีกันทั้งนั้นเลยนะโอ้โหดับอีกคนแล้วเอาเหลือ4คนเหลือ3คนอาร์มยังมีชีวิตรอดอยู่แน่นอน ทำไมอามันโหดจังวะ เดี๋ยวก็ พี่ ตาย เล่น เอง บ่อยพี่ผิดหรือเปล่าเนี่ยพี่เล่นบ่อยเลย ดีจ้าดีครับ เปิดไอเทม พี่ยามถ้าพี่ โดน ตาย อา ผ ร์ม ม โด ให้ นระวัง 5,000 อาร์มระวังอาร์มเออ เรียบร้อยฆ่าหนึ่งศพ ถ่ายเป็นว่าไงวะ ถ่ายแล้วครับผม เดี๋ยวกูจะไปทำใหม่ โทษที รูมากี่ ผมลืม อ๋อ ผม ครับ ผมลืมใส่หัวเด้งมา ครับ เพื่อพอดีว่าเพิ่งไปซื้อท่าโพสมาใหม่ อืมจัดมาเลยฮะ ก็เห็นถ่ายไม่ใช่เหรอเนี่ยที่เจอเหรอ ครับผมอ๋อรูปนี้นะฮะ นี่ผมชนะแล้วที่1รอบละที่1รอบ2 ของเป้มีไหมล่ะ ไม่มีครับ ขอดูซี่กระท่าโพสใหม่ ไม่เอาครับไม่มีฮะ ข้าวอยู่ผมหิวมาก แล้วน้ำเรา เฮ้ย อีกพีคือยังพูดพลาดเลยดูแต่ละคน พี่ นะ โฟกพี่ซันออน มี แล้ว อะไร นะ มีอะไร ตาย พี่ซันออนแล้วนะซันออนแล้ว มีอะไรนะ มีท่าแบบนี้ไหมท่าโพสอ่ะ ผ
ผมว่าไม่น่ามี ทำ นะ ไม ฮะ อ่ะ หรือว่ามีว่ะแต่ไม่รู้ว่าท่าไหน เห็นหรือเปล่า อันเนี้ย ยังไม่เห็นเล ค้าย งครับค้าง อยู่ในกลุ่มนะกลุ่มเทเลเนอร์นะ อ๋อไม่รู้มีหรือเปล่า ไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ พี่ฟุก เอาดูนะเดี๋ยวผมนะ ตันออนแล้วนะ ไม่ไหวกินไม่ไหวแล้ว ไหน ตันมันออนแล้วใครก็ได้ปรับให้เป็นหัวเท้าเข้ามาให้หน่อยพี่ฟุกจะมีเรื่องเคลียร์กับพี่สัน เดี๋ยวกูเข้าไปหาห้องมันเอง เจ๊จะไปเคลียร์เองใช่ไหมฮะ ใช่พี่ฟุกไปเลยแล้วมาบอกผมนะ อ้าว เคลียร์เสร็จกลับมาด้วย ทำไมผมมาช่วย มี จัง หน้าดังปิ้งปิ้ง ให้พ่อแม่ทะเลาะกัน อย่าเพิ่งกดนะเว้ย พี่ไอ้หัวห้อง เนี่ย ฮะ อย่าเพิ่งกดได้ พี่ไอ้เป็นหัวห้อง แล้ว นะ นั่น ฮะ เองพี่กำลังอ่านเฟซอยู่ ไม่ อย่า ครับ เพิ่ง ตอน กด ใครมาเพิ่มเพื่อนอยู่ ตอนนี้ เนี่ เป็น ย พี่ไอ้เป็นหัวห้องครับ ยักได้นะ ไปเลยพี่ฟุกไปเคลียร์กับพี่สันเลย พี่ไอ้เป็นหัวห้องครับ ไม่รู้มันนึง ไม่รู้ด้วย จะเพิ่งรีบ รอก ด คน เข้า ดิ มาครับ โหทุกคนมีของแต่เทพสัตว์เลี้ยงก็เทพกันทุกคนยกเว้นผมคนเดียว เหรอ ตรงไหนเนี่ย ผมมีแค่มังกรทองเองมังกรทองโอ้พี่หนักสุดแล้วอะวะ พี่ไอ้กดเลยพี่ไอ้ อ่า จัดไป พี่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอ เฮ้ย กดแล้ว เฮ้ยกดแล้วนะ ครับ 3 คนบินอะเฮ้ย ไม่ บิน บินหนึ่ง 1 คน คาดว่าบิน ไม่ใช่ ครับ ผม แล้วเลิกไปทาง พี่ฟุกยังไม่ได้ไปเคลียร์เลยเหรอ ยัง เออ เรานี่มันช่วยจริงๆให้พ่อแม่ทะเลาะกัน ดีดิ เราเป็นคนดีเกินไปก้าว ใช่ทำให้พ่อแม่ทะเลาะกัน ไปเปิดไอเทมอีกแล้วเหรอ ไปกันก่อนเลยนะ มันก็เปิดตั้งแต่แรกนะพี่ ผมจะหัดเล่นกา ใครเปิด ก็พี่บอกให้ก้าวหัดก้าวไม่ยอมมาเล่น ไอโดนโอ้ เตรียมไอเทมยิงพี่ไอ้ก่อน ยิงพี่ไอ้ มา เอางี้ดีกว่า เฮ้ยใครโดนจำตากวะอุ้ย อุ้ยลื่นตาย พี่ไอ้อย่าล่วงสิครับ เร็วๆ โอ้ นะ ย พี่ ไม่เก็บไอ้ดิยหัวโอ้ย พี่ หัว ฟุกไปแล้วพี่ฟุกไปแล้ว โอ้ยทันแม่งชน ดีนะรัวชูทัน พี่ไปเลย ผมนี่ก็เกือบตายครับเมื่อกี้ ปั๊บแม่งชนปุ๊บออกขวาปั๊บกดชูทัน โอ้รอดตา ใคร ย โดน โอ้รอดตาย อ้าวมันตายเองแล้วครับ พี่ไอ้ มันตายเองแล้วครับ อุ้ยแม่มดระวังเรียบร้อยไม่โดน พี่มาดูแล้ว พี่เป้ถ้าพี่ตายผมให้5,000 ตายแล้วโอเค เอามา5,000เบบอก แล้วกดยิงปืนใหญ่พอดีเลย ตายแล้วให้5,000พี่ตายพอดีเลยยิงปืนใหญ่ พี่เป้นี่หน้าเลือดจริง น่าเลื่อนเรื่องเงิน ต้องรีบตายดิใครชนะวะไม่ใช่อาร์มแน่นอนเพราะอาร์มกำลังกินอยู่ ไม่ พี่อยากกินอะไรวะ เป็นจริงผมตายเพราะว่าผมเกลียดผิด โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย 20,000 เนื่องจากมีคนสารชั่วมาทำให้ผมตายรวดเร็ว 22,000เนี่ย เฮ้ยเราฟังข่าว อะไรหิวข้าวก็ไปกินนะสิ ผมกินแล้ว ฟังข่าวเลย เราฟังข่าวพี่ฟุกจะไปยังไงเฮ้ยวันนี้โคตรตื่นเต้น เอาก้าวไปเก็บที นะได้เวลาผมได้เวลาไม่เอาจริงละ แป๊บนึงนะ เรา ใส่ถูกปะวะโอเคครบเซตโอเค แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแต่งตัวให้มันเป็นกากัน ไม่ได้ยินเสียงห่าอะไรเลย พี่อังใส่หางอะไรวะนะ หางจิ้งจก หาง ผมใส่หางลิงแล้วกัน แม่เป็นหวัด นี่หางลิง ถือกล้วยด้วย กล้วยกล้วย มีคนตั้งชื่อแบบโคตรโหดเลย โอเคมาเนี่ยแหละชุดกาที่ดี โอเคจัดไป สงสัยมันมีคนสงสัย XP 20,000 20,000ไงฮะ 20,000 มีคนสงสัยนี่ไงหัวหน้าเนี่ย ก็ไอ้นั่นไงตะกี้ใครได้20,000ครับธรรมดาครับธรรมดา ใครเป็นคนได้20,000นะ มีคนสงสัยมาน้องอย่าฮู้ โอ้ยพี่เป้แกใจ ก วะ ดเร็ว ใช่ กด ไหม เร็วกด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 เร็วลาก่อนโอ้ พี่ ครบ เป้พี่แน่ใจเหรอ ปฏิดุปฏิดุ แน่ใจเลย ปฏิดุปุ๊บครับ พี่แน่ใจจะเล่นมากิเหรอด่านเนี้ย นั่นนะ เล่นนี่แหละเอ้า ตาอะไรเนี่ย ทุกอย่างมันต้องมีการทดลอง ตาอะไร กาครับยังกาอยู่ อะ ครับ ไร พูดชื่อชื่อพี่เป้ให้ฟังหน่อย
ไปอยู่ไหนกูกลับเดี๋ยวมึงยิงมันได้แล้วกู ยัง กลับ ชัดเลย ไม่ทำ ใช่ทำไมทำตัวอย่างเงี้ยอาร์มฮะ อ๋อผม แกล้งผู้หญิงทำไมเองชั่ว ไป ข แล้ นาว ด นะ นี้ อ๋อโทษทีครับ ใครโดน คือผมยัง ไหนครับไคโด หลับอยู่ดี ไหนใคร ผมยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเพื่อนผมเลยพี่ผมจะพูดเนี้ยแหละผมยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเพื่อนผมเลย เอาผีไปนะ เห็นแล้วกับผี ไม่รู้ครับกันผมอยู่ข้างหลังก่อนดีกว่า อันเหนียวแล้วกันพี่ มันให้ที่ พี่ หย่า ฟุก ละ มาแล้ว แจกของหน่อยขนาดนั้นเลย ก็พี่จับไม่กินไงแจกของอ่ะ ไม่ต้องเริ่มเร็วแล้วเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มันให้หย่า พี่ ละ ไอ้พี่ขอผมขอโทษพี่ไอ้ โอ้โห เจ้า โอ้โหแต่ละคน มันให้หย่าได้แต่มันต้อง ไม่ทันแล้วผมไปกดแคปทำไมเนี่ย แต่ละคนอย่างเดียวเลย มันบอกว่าหย่า พี่ไอครับ แต่ว่ เราใกล้กันอีกแล้วนะครับ ฮะ เราใกล้กันอีกแล้วนะฮะ หย่าได้ ใช่ อย่าได้แต่ มันให้หย่าได้แต่ว่ามันอยากได้คอนซ่อมไปด้วยเดี๋ยวตัวมัน อ๋อ ใครจะมีให้มันนะ เฮ้พี่สันอยากกับพี่ฟุกแล้วทำไมวันนี้กูดีใจแปลกๆวะ ยังหย่าไม่ได้เนื่องจากยังไม่ได้ช้อนซ่อม เออมันอยากได้คอน ส่วนกิจกรรมเดี๋ยวพี่จะทำเป็นลงในเพจกับลงในไลน์กลุ่มไว้เนาะ งั้นเป้เติมเงิน ใค ซื้ ร อตรง อ ไหน ยาก แล้ว กั กัน น นะ ใครอยาก เป้ พี่ฟุกจะอยากกับพี่สันแล้ว เย้ แล้วก็ส่งคอนไปให้มันหน่อย ค นะ ดีใจส่วนเราก็เฉยๆอ่ะ ก็ตอนนี้ ยังไงก็ได้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมเทลแน่นอนครับ แต่ ตอนนี้กำลังติดโป ถ้า เก เจอ ซาก้า พ่อ เงี้ย เท ค ร รับ นเนอร์คนใหม่ ฮะ ให้ของผมก็ดีใจกว่า ครับผมโปเกซาก้าฮะ ใช่ โปเกมอน ครับผมโปเกซาก้านั่นแหละฮะ โปเกมอนหรือโปเกมอน ก็โปเกมอนก็มันก็เกมเดียวกันแหละครับ มันคือโปเกซาก้าครับชื่อเกมครับ เดี๋ยวผมมา ไปได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวติดโปเกม ก็โปเกมอนนะฮะโปเกมอนแหละเอาเป็นว่าโปเกมอนแหละฮะจบครับโอเคครับสรุปก็โปเกมอนเนี่ยแหละฮะเอ้ย เป้เรียบร้อยแล้ว ฮะอะไรฮะ เรียบร้อยแล้ว ไปแล้วใช่ไหม ออกแล้ว ลาจากห้อง มาได้แค่นี้แหละ มาถึงแค่นี้โอ้โหดูดิ ครับ กูก็เสียดายอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ต้องหย่าจริงนะกูก็ยังเสียดายอยู่แปดเนี่ยเอาน้ำเป้ ครับ โอ้โห พี่อยากให้ยาไม่ได้เนี่ยตัวละครเป็นยาไม่ได้ ช่วยให้ทุกคนช่วยโหมดหน่อย โหวตอะไรฮะ โหมดที่แบบว่าวันเลขหนึ่งคือหย่าเลย2ดูไม่หย่าช่วยหน่อย ให้เขียนใช่ไหม มีคนเพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะ ช่วยทุกคนให้ทุกคนช่วยโหมดหน่อย นะตอนนี้ก็ พี่โหวตเลขหนึ่งเต็มไปหมดเลย เลขหนึ่งนะฮะเลขหนึ่งสำหรับการหย่าสำหรับอ่า หลายหนึ่งด้วย เขาคนนี้นะครับผมเรื่องราวของเขานั้นได้ผ่านมาเนิ่นนาน หนึ่ง มาก หนึ่ง ฮะ อย่าเพิ่ง เหลือ อย่า แต่ เพิ่งก พี่ ด น้ นะ ำเหลือแต่พี่น้ำยังไง ช่วยโหมดให้ห เรา น่อย ไม่ นะ พิมพ์เราบอกไปเลยอยากไปเล่นหนึ่งเลย ช่วยพิมพ์ให้หน่อย ตัว นะ พี่อยู่ไหนวะ โอ้โห ดู พิม พี่ พ์ เป้ หาหนูด้วยพี่ ละ เป้ มั้ง ฟัดเลย ฝัดเลย จัดไปกันด เจ็ดด ำเฮ้อทำไมแชทมันเงียบจังเลย โอ้ แอบไปดูชแนลไหนกัน ำ บ้าง ไป เนี่ย เปิดไฟก็เปิดไม่ได้ เออ เปิดไฟเปิดไม่ได้แล้วพี่ไม่ดูหรอก ถ่ายทอดสดแม่งล้มเหลว เหรอฮะ เดี๋ยวขอต้องหาโปรแกรมใหม่เลย ครับผมครับ ไป บอกแล้วฮะใช้แบบเดียวกับผมเลยฮะ เป้ครับทั้งหมดมีทั้งหมด20คำนะพี่20คำถูกละยี่ไม่ใช่20คำสิ20พยางค์พี่เป้ 20 พยางค์ พยางค์นะ อะไร ชื่อพี่อ่ะชื่อพี่ป๊อปปี้ไปดูนะป๊อปปี้ไปดูกุ๊กกิ๊บไปดูกุ๊กกิ๊บ กูเอาอีกแล้ว มี20พยางค์ ทำไมต้องโดนแบบนี้ ตอนนี้ โอ้ย มีทักมาแล้ว วันนี้น่าจะไม่ไปเล่น โอ้ย เฮือ ก็ไม่ไปเล่นอ่ะ พี่รู้อยู่แล้วแหละ ส่ง ว่า มาดิ เราไม่มาเล่น ส่ นะ งมา บีนะ เอ้า เก้า ฮะ โดนเกาะ เป้ เรียน ไอ้ อุ้ย นับถอยหลังนะ แถวเนี่ยเฮ้ยกอดได้เลยเฟล ดาวปีใหม่เนี่ย นับถอยหลัง กดเฟลอีกแล้ว เก้า 9 แป 8 ดเจ็ด ฮะ 5 4 3 2 10โอเคครับ 1 0 อย่าเลย ไปเรียบร้อยแล้ว ผมว่า เอาให้นะ 0.3 ผมว่าเจ๊เนี่ยกดตั้งแต่เลขอะไรป่ะเลข5แล้วมั้งน่ะ ไม่เลข5หรอกคนแล้ว เฮ้โคตรดีใจ 0.6 0.7
ในที่ นับ สั ต่ ต อ ว์ ทำไม เอ้ย ยาแล้วเหรอเจ๊ อย่าแล้วที่เหลือรอให้มันเด้งออกก่อนมันบั๊กอยู่เขายัง เย้ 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 อ๋อ โคตรดีใจ วันนี้บีบอกไม่มานะครับนะครับคุณพี่เยเกอร์ฮะบีบอกไม่มานะ ทำไมอ่ะ ทำไมแอดมินเนี่ยพี่เป็นคนอย่างนี้เนี่ย อย่าแป๊บนึงขออ่านก่อน โดน บอกว่า ยาก อะไรวะวันนี้น่าจะไม่เล่นฝากออนทีจุ๊บโอเคไม่ใช่ไอจุ๊บมันไม่มี โอ้โห อ้าวว่าคนอื่นโดดงาน ถ่ายรูปก่อนมันบอกว่าอัดแค่หนึ่ง โคตรใส่สีพี่โคตรใส่สีโคตรพิเศษ ใส่ไข่ด้วยป่ะ ไม่เอาคือผมไม่ชอบกินอ่ะ ว่าอะไรเอ่ย เมื่อกี้อามบอกว่าปีนี้เสร็จแต่ไม่ดีโดดงาน ตอนนั้นอามก็โดดไปกินขนม รู้อาร์มเองมีเรื่องให้แฉนั่นเราเนี่ย ไลฟ์หนึ่งไลฟ์หนึ่งต้อง อา การ ม อะ บ ไร อกน้ำเองว่าอามโดดงานไปกินขนม พี่ไม่เข้าใจตอนนี้พี่แคสเกมอะไร เก้า ว่าแต่พี่แคสเยอะเลย หม ฮะ ดเลย ชื่อ ขอสองสามไลฟ์ หรื พี่ อยัง ไม่รู้ เรามาป่วนชแนลอีกแล้วเหรอฮะ ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ได้ดู ไม่แจกเนาะถ้าไม่เข้าร่วมกิจกรรมพี่ไม่แจก จะไม่แพ้นี่เหรอ ดูให้หน่อยเดี๋ยวเพราะว่าที่เห็นมันยังไม่หลุด ไปกันหมดอีก ดูให้หน่อยเห็นมันยังไม่หลุด โอเคได้ เดี๋ยวสิ้นเดือนมีแจก รีบตายกันเร็ว ตุ๊กตาแน่นอนนะ ไม่มีใคร แจก ตาย ตุ๊ เล ก ย ตา ตุ๊กตาอะไร เร็วๆ ฮะ นะ ตุ๊กตาอะไรวะตุ๊กตาอะไรทุกอย่างแหละมันคือตุ๊กตาแหละ คุกกี้รัน ตา ไม่มันคือตุ๊กตามีตัวเดียวในโลกอ่ะ ตุ๊กตา จะมันหลุดเอายัง อ๋อลูก เย็น เท นี้ พ เหรอพี่ ไม่น่าใช่ไหมครับแฮนด์เมดสิครับมันแฮนด์เมดครับมันเลยมีตัวเดียวในโลกครับ ฮะตุ๊กตาอ๋อลูกเทพ ลูกเทพไม่น่าใช่ลูกเทพนะครับ ไม่ใช่แล้ว ปะโถอะไรเนี่ยพี่มาลูกเทพ ตุ๊กตาไงตุ๊กตาลูกเทพไง นะฮะตุ๊กตาที่มีตัวเดียวในโลกคือตุ๊กตายางนะฮะ ฮะ โอ้ไปโดนเพื่อน คงไม่น่าใช่โอ้โห27,000นี่อีกพีเอาไปไหนเนี่ย เฮ้ยมาตัน ตุ๊กตายังเป็นไง พี่ไม่ดีขนาดเลยพี่ดีได้แค่ มาตันแค่20,000ไม่ใช่เหรอ พี่เป้ จ๋า คือมันจะแบบมีสัตว์เลี้ยงของประจำเดือนใช่ไหมก้าวมันจะสามารถทำให้มันไม่ดีมิดได้ ตุ๊กตายังเป็นไง ก็มันก็เอาจากเอาไม้มาแกะสลักเป็นหุ่นก่อนเสร็จแล้วก็ เอาหนังยางมา แล้วเอาหนังยางมาพันรอบมันจะเป็นตุ๊กตายาง โอ้ ต้องพันแน่นๆนะ พี่เป้ ผมบอกใครตุ๊กตายางคืออะไรพี่น้ เอา ำ มา มันคือหุ่นที่เหมือนยางอ่ะกินกับมาม่า อ่ะเก้าที่เหลือต้องไป แล้ว หา มันเป็นรูปร่างยังไงอ่ะ มันหนี สา อะ ระจากคำพูดของก้าวไม่ได้เลย นะ เอานี่น้ำเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตที่สุด ก้าวพี่จะพูดว่าพี่หาสาระจากคำพูดของก้าวไม่ได้เลยเมื่อกี้ มันก็คือตุ๊กตา เหรอ ตาเป็นหุ่นเหมือนคนอ่ะแต่มันเป็นยางแล้วกันอ่ะเป็นยาแต่ว่าเหมือนคนหน่อย ใช่ แล้วก็น่า ก็ รั แส ก ดงว่าต้องตัวเท่าคนดิ ใช่แล้ว มันจะตัวเล็กๆใช่ไหมพี่ หน้าตาโคตรน่ารักหน้า เฮ้ย ผมมีอะไรจะบอก ตัวเท่าคนมันก็ต้องตัวใหญ่ดิแต่ไม่ทำอะไร ผมมีอะไรจะบอก แป๊บอย่าชแนลบินกันวันนี้แหละ ปกติบีอยู่ชแนลจะบิน นี่บีไม่อยู่ชแนลยังจะบินอีกเหรอ ก็มีก้าวอยู่แดนไงพี่ โอ้เฮ้ย แล้ว ทีห ก็ ลัง มีน้ำด้วย ทีหลังปิดเสียงไอ้ก้าวดีกว่าไหม เฮ้ยอย่าปิดเลยผมขอโทษ เจ๊ว่าพี่จะแต่งกับใครดี แล้วแต่เจ๊เลยครับ พี่ฟุกออกจากสันแล้วเยี่ยมพี่ฟุก แต่งกับอาร์มเลยค แล้ รั ว บ ก้าวตอนพี่ก้าวซื้อแหวนให้พี่ยังไม่ได้ใช้เลย ใช่ เจฟุกตอนที่เจฟุกซื้อแหวนโอ้โหผมก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนเจฟุก นี่ เพราะ ครับ ว่า ก็ คู่ผมมันก็มีแหวน โอ้ยแล้วกูไม่เห็นเล่นเลยนะ เดี๋ยวมันผมขอบางนิดสอง ลงไป โอ้โหโดนหัวใครอีกแล้วเนี่ย วะ แกคิดว่าจะแต่งใครดีหาอยู่ ไม่รู้อะ แต่งกับ แต่ ก้าว ที่แน่ คนนั้นนะพี่ อ่า เดี๋ยวค่อยหาพี่ฟุก ให้ส่งนี้มาให้อันนี้ไม่เอาป้าผ่า ซึ่ง อะไรนะ แล้วไปโดนด้วยทำไมเนี่ย ค่อยหานะเจ๊ฟุก ส่งผีนะ โอ้ยเชียร์โดนแข่งกับดับโอ้โห อย่าแต่งกับผมเลย อย่าแต่งกับผมเลย ผมมีแล้ ทำไมพี่ ว ต้องดักตลอดวะ มึง เนี่ย ก็มีอยู่แล้วเดี๋ยวกูก็รู้นานแล้ว จะโดนดอกพี่แกดู ด่ากับกูเดี๋ยวกูแก้ให้เดี๋ยวกูจัดการให้กัน เชื่อ ก็ระวังนะก้าว โอ้โหอาร์ม เจฟุกเขาไม่ใช่คนธรรมดานะ ใครชนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้กอดอีกแล้ว ยิงเลยอย่างนี้ต้องยิ วั ง นนี้นะครับเราจะมาลงโทษเด็กกันนะครับ คนเดิม เฮ้ยเอาโอ้โหโดนล็อกดิ้นเลยครับ ดิ้นเลยจบเลยผม เปลี่ยนกระเด็นอย่างเดียวเล แต่ ย งตรงนี้จะแต่งใครดีง่ายๆพี่ค้นหาแล้วนะ ครับ ครับผม ซุ่มหาเลยเหรอฮะ ให้ซูมหาไปเลยเรียกจังหวัดก่อน เย่ในที่สุด รอด สัน อยู่ไหมเนี่ย พี่ครับแล้วไอ้17-18คนอยู่ไหน ก็ ไม่เอาไม่อยากได้มัน เนี่ยไม่ได้มันเก่งเกิน เอ้าเจฟุกก็เคยบอกผมว่าจะต้องมีแบบค
คู่ที่เก่งกว่าไม่ใช่เหรอพี่ ก็เห็น กว่าแต่มันอันนี้มันเก่งเกินไปอะเนี่ยมัน ตอนแรกเห็นเจ๊บอกว่าอยากได้คนเก่งๆ อยากได้คน มันไอ้นั่น เก่ง เกลือเนี่ยมันมาแกเด็กเกิน จะเอาใครเข้าเป็นลูกอีกทีขาด2 คน ปล่อย เด็กคนเยอะอะไร ก็เป็นจริงนะเว้ย เป็นจริงพี่ก็เป็นจริงเนี่ยพี่ก็ซื้อบัตรหลวงได้นะเว้ย แต่ปัญหาคือคู่พี่มันไม่อ่อน ใช่ถูกต้องเดี๋ยว อย่าเลยอาร์มเชื่อพี่ ไม่ต่างอะไรกับคู่ผมเลยพี่อาร์ม อย่าเลย แล้วพี่แนะนำ พี่ไม่เอาอยู่ พี่จะบอกว่านัดอะออนนะถ้าเกิดนัดชนะมาเล่นน่ะ ชวนไป10 กันรอบก็ไม่มา เฮ้ยพี่มีอะไรแนะนำให้2 คนน่ะ แต่งกันเองเลย2 คนน่ะ เชื่อพี่ ให้ผมแต่งกับ เอาปืนลูกซองมาดิก้าปืนลูกซองมาให้พี่อย่างเดียวพี่ เฮ้ย ได้ พี่จะไปค้าพี่เป็นถึงบ้านเลย มาเลย ลูกซองก็ยิงพี่ไม่เข้าหรอก ทำไม ปิดประตูบ้านนี่จะยิงเข้าได้ไง 5 แถวใช่ไหมตักยาน5 แถว ไอ้คิดไหน ยื้อไม่น่าตักยาน5 แถว หรือว่าจะเอาไว้อยากห่ำดีวะ อะไรฮะ หรือว่าจะเอาไอ้นี่16 คนดีหรือว่าเอาไม่เอาหรือไม่รู้เลย ก็16 คนก็ได้นะฮะ ดีเลย ไปแล้วเหรอโอเคไปเจอกันนะ เฮ้ยผมสามารถผสมกับเกมเปียโนได้ละผสมเลยเย่ ก็ แต่ ผ ใน สม อาร์ม เลย ก็แทบจะไม่มีเล่นเลยสัตว์ เหลยอยู่2 คน ของฟรีไม่มีในโลก ไม่คือปกติใช่ไหมเขาจะเป็นคนที่อ่อนเร็วมากแล้วก็มาชวนพี่เจฟุกเล่นใช่ไหมแต่คือหลังจากที่เขาบอกผมว่าเขาจะไปเล่นเบลแอนโซใช่ไหมแทบจะไม่อ่อนติดต่อไปเลย ถู แต่ ก จะไม่อ่อนว่าเลิกพอดีนี่แหละเอาไว้อาร์ม สงสัยนัดน่าจะไม่มีเวลาว่างปล่อยเข้าไป อาร์มมึงว่ามึงไงนั่นเดือดปะ หาคู่ใหม่จบ ก็นี่ไง แต่งกับก้าวจบแล้วเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวนัดเถอะ อะไรอ่ะ ขนาดตอนนั้นอย่าไปขนาดนั้นต้องง้อแฟนแทบตายเลยนะเว้ย ขนาดนั้นเลยเหรอโว้ย เราก็ล่ะ ไม่รู้จะไหวหรอไทยอาร์มมันเก่งพอนะ ผมก็เก่งได้ประมาณ 70%ของพี่ฟุกแค่นั้นเอ ตอน ง นู้นอ่ะ ผมซื้อบานหลวงมาแล้วคาเดนนัดไม่ออนผมก็เลยไปแต่งกับคู่ใหม่ แล้วคราวนี้ผมพอพี่ซันบอกให้แต่งกับนัดกับคาเดนนัดบอกไม่ แต่ถ้ามึงแทบไม่ออนกูว่ามึงก็ต้องไอ้นั่นแหละ ฮะทำไมต้องให้ป้าบ่นทุกวันวะถ้าเกิดป้าบ่น1 คำก็แสดงว่าป้าบ่นแล้วโอเคไหมไม่รู้ ทำมันต้องเสียงคนวะ มันเป็นมุกอะ มุกเหรอ มันก็บ้านพี่หอย พี่อาร์มแบบมุกไม่มาพามันเครียด เอาไงดีอะ เฮือน่าจะเอาตัวแรงเยอะมา แต่งกับคนที่กูสนิทดีกว่าแล้วกัน แต่งกับก้าวครับ อ้าว สนิท ไม่เอา ไรเอา เนี่ย แต่งแล้วก็ แต่งแป๊บหนึ่งนัดออนก็อย่าว่าไปอย่างไม่ได้อีก จะแต่งทำไมถ้าแต่งแค่นั้นน่ะ แน่ แต่ง จะ กับ แต่ง แต่ง ทำไม กับอาร์มนี่ก็ช่วยกันอัพเกรดแหวน เนาะจะแต่งทำไมเนาะ กลัวอาร์มก็ช่วยกันอัพเลยอัพเกรดแหวนนั่นแหละ ว่าตัวแม่ง เอ้ยชุบ ปืน โอ้ ช้า โห หาย เฉียดยิง เอา แม่ง เอาดี ล้ม เนี่ย ดี แต่งกับ แม่ อาร์ม งมาปืน ก้าว ช้า คิดดิเปคิดดิ ฮะอะไรฮะ พี่นับ กระเด็น อาร์ม โกรธนะ ก็ต้องถามทางคู่ของอาร์มก่อนสิฮะ ไม่เหมือนใครเลยอะ แต่งกับพี่เป้เลย ไม่ดีมั้ง มันมีแล้วไม่ใช่เหรอฮะ มีแล้วฮะมีแล้ว แล้วแหวนเนี่ยกูจะอัพเกรดเองแหวนนะถ้าอาร์มมันไม่ค่อยเติม อ๋อผมเติมไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวเติม แมน อ ที่ ยู่ เล แล้ว เวล5 แต่กูจะอัพเกรดให้มันถึง 5แล้ว5อีก มานั้นเอาอีกไอดีผมแต่งด้วยเลย เออ ต้องเป็นไอดีที่เล่นบ่อยๆแล้วถึงจะยอมแต่ง เหร เล อย ฮะ อ๋อ นั่งปั๊มแหวนด้วยใช่ไหมฮะ เอาแหวนปั๊มแหวน ให้เพื่อนพี่ไหม มันจะได้ปีกง่ายๆเนี่ยมันไม่เล่นด้วยกันมันก็ไม่ได้ เพื่อนพี่ ปีก แม่งออนบ่อยๆ ไม่ได้ แฟน ปีก เก่าพี่เองเนี่ยแหละ นี่ครับ แฟนเก่า รู้เลยครับ แต่งกับใครครับ แต่งกับพี่ไอซ์ฮะ ตาบอกพี่ยังมีพี่ยังอยู่เลย เขามีอยู่ อยู่ อย่าแต่งกับผมนะถนัดรู้ว่าแต่งกับใครกูตาย กูตายแล้วกูเนี่ยจะจัดการเอง อยู่เลย เดี๋ยวเจ๊เคลียร์เองเรื่องนี้เจ๊เคลียร์เอง พี่รับอย่างเดียวเว้ยคือลูกพี่รับแต่เดียวกับ กลัวผู้หญิงไม่รอด พี่ นะ หายไป พี่เพิ่งรู้ว่าเนี่ย หมดเลย พี่ลองไม่ละ แต่ก่อนอะไรนะก้าวอะไรนะดอปปินอะไรนั่นน่ะ อาร์มเอ็งเปลี่ยนหัวด้วย เอ็งเปลี่ยนหัวด้วย นะ เอ็งเปลี่ยนหัวด้วย ทำไมอ่ะ ฮะ หั
หัวมันไม่บวกไง อ๋อได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวให้มันเกะกะใช่ไหมไม่บวกเนี่ย ตายเถอะจะแต่งใครดีเนี่ยคิดก่อน นึงหาไม่เจอหัวบวกอยู่ไหนวะพี่จะเป็นพรีเมียมหรือเป็นซูเปอร์หัวหน้าห้อง เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว เจ๊ครับส่งหัวตี้ให้ผมหน่อยครับ ครับ เห็นไหมพี่พอผมเป็นหัวห้องปุ๊บมันจะถูกเปลี่ยนทันทีเลยถ้าเกิดผมใช้เพนเนี่ย ดีไม่ดี ถ้าเราไปแต่งกับพี่ฟกนัดอาจจะ ฆ่าก้าวเลยทีเดียว ถูกต้อง ครับ ครับ เอาอย่างเงี้ยอาแต่งงั้นพี่แต่งกับอาร์มแล้วกัน ฮะแล้วโอ้โหยังเลย ปล่อยทิ้งไป เจ๊ครับ ปล่อยไม่ ไม่ ได้ ได้ปาร์ตี้นั้นครับหมายถึงไอ้ส่งหัวครับหัวในปาร์ตี้เนี่ยฮะไอ้ผมครับไม่ใช่ส่งไอเทมหัวปาร์ตี้มาครับหัวปาร์ตี้แม่งเต็มตัวแล้วฮะ เอา งั้นเอานี่กันต่อได้เราเนี่ย ปาร์ตี้อะไรมีกัน3 คนเนี่ยหายไปกันหมดเนี่ย อยู่ไหนวะ นะปาร์ตี้เก่าปาร์ตี้ใหม่เนี่ยปาร์ตี้เราไม่มี หาย 3 คน แป๊บเดียวก็ปัญหาไม่เจอมันอยู่ไหน อ้าวพี่ไอเป็นหัวห้อง มาไปแล้วนะ เลย กดเลยนะเอาแล้วรีบกดเอาบิน1 คนแล้วเอา ลาก่อน บินไปแล้วบ๊ายบายนะ ฮะ พี่จำได้นะว่าตอนที่ ที่ไม่มีหัวบวก อยู่กับพี่กิฟต์ใช่ไหม พูดเลย ก้าวเป็นแบบเด็ก หัวบวก ที่ ไม่มี ได้รับนิสัยจากพี่ยามใหญ่เขาเยอะมากทำไมตอนนี้ก้าวเปลี่ยนนิสัยเร็วจังเลย นั่นเนาะ ชนนะโอ้โหอย่าชนนะไอพิมพ์ว่าไม่อย่าชนเนี่ยชนกูจริง ห้องนี้พาเวลเต็มที่กันเลย ทำเต็มที่เลย ๆทุกคนบอกว่าอย่าชนผมเต็มหม ไม่ ด จ เล ริ ย งอ่ะไอ้ใบอย่าชนเนี่ยไม่จริงอ่ะ ชนเต็มหมดอ้าวแย่งอีกไปแล้ว ลาก่อนครับพี่ไอ เฮ้ยกดเต็มไม่ทัน สรุปพี่ไอตายยังครับตายแล้วใช่ไหมฮะ ตายแล้วลึกกดเต็มไม่ทัน พี่อาร์มพี่ไม่ต้องใช้ใบหย่านะ พี่ใบหย่าในสวน ใช่ ใช่ไงพี่รู้เว้ย แต่ว่ามัน พี่ ยัง ไม่ ไม่ ได้ แต่ง โง่ก้าวพี่รู้ อาร์มยังแต่งจริงหรือยังอ่ะ ยัง แล้วใครบอกว่าพี่โง่ ดับโอ้โหเอาอีกแกกดแท็บล็อกอีกแก เพราะว่าตอนที่ผมจะแต่งก็คือคู่ผมไม่ได้ออนแล้วไง ไปเล่นเบสโซลาร์เลย เออ กลับมาอีกทีก็นั่นแหละ ไม่เห็นอาร์มแล้ว ถ้าไม่เห็นอาร์มอย่างเงี้ยมันคงมีคนใหม่อยู่ มีคนใหม่ ใจเย็น ไอชั่ว ทำไมอาร์มชั่วขนาดนี้ ไม่ไอคนหนึ่ง ก็ไม่ต่างจากก้าวหรอก คนที่แต่งกับไอ้นั่นอะแต่งกับอาร์ม เกี่ยวอะไรด้วยวะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ก้าวขยะกับนัดไม่ใช่เหรอก้าว เรื่องนั้นไอ้ระดีดเว้ย อุ้ย ดับคู่ด้วย แล้วมากองกันที่เดียวกันนะ อดีตปะวะ ไออาร์ม ฮะ กูมึงนะมันได้บอกกูอยู่นะมันมีนั่นอยู่มันมีคนรัก ยังมีคนรอดอีกอ่ะ อ้าวอู้อาร์มแฟนพี่อาร์มมีชู้ มันมีคนเขาเคยบอกอยู่มันไม่ได้บอกพวกมึงอะ ไม่ได้บอกอะ ถ้าเกิดเขาบอกผ่านไม่ผมคงอยากแล้วจริง แฟนพี่อาร์มมีชู้เว้ย มี ไม่ต้องไหว้อาร์มหรอก มีชู ไม่ต้องไหว้อาร์มหรอกเยี่ยมันต้องมีหิว คู่ผมไม่มีเว้ย มีจริงหรอกอาจจะมีแล้วไม่บอกก็ได้ใครจะไปรู้ อะไร คือวันนี้เว้ยพี่ใช้วิธีการเว้ยพี่ไปแค่ไปหาเพื่อนไงไปหาเพื่อนใหม่ใช่ พี่ไปสุ่มไปใช่ไหมแล้วทุกๆรอบเว้ยว่านะแล้วก็ต้องสารชั่วนะ ก็เลยยังไม่ได้ แล้ว แต่ว่า เราก็ทำเหมือนเพลย์อะ ยังตอนนี้ยังหาไม่ได้ตอนนี้ อะไรอ่ะ หาคนที่แต่งได้ แต่ต้องเป็นคนที่เล่นทุกวันแล้วก็ต้องสนิทด้วย นี่ผมจะ ต้องสนิทอีก ก้าวไงก้าวพี่รู้ไงก้าวว่าก้าวเล่นเธอทุกวันแล้วก้าวก็เป็นคนที่สนิทกับพี่ฟูด้วย มึงไงอาร์ม จบอาร์ม เอ้ยเจฟฟูไงไม่ใช่เอาพี่เป้ไง ไม่เอาผมไม่แต่งขี้เกียจง้อนัดดิ ใครมา เจ็บแล้วนี่ มีคนมาครับ ใครมา พี่ปอนปะพี่ปอน ผมรู้ยังไงว่าเป็นพี่ปอนชื่อใช่เลย ฟอนใช่เองหรือเปล่า ใช่แล้ว คนที่ชอบใช้โปรในเทล เนี่ย ฟูเซียนแห่งโปร เดี๋ยวไปโทษ แต่ตอนนี้มันเลิกแล้ว โอ้ มีอะไรอ่ะ
สัตว์ลืมเข้ามามันก็ลืมตลอดแหละทุกครั้งอะตั้งแต่เข้ามา พี่ปอนเข้ามาทุกคนเงียบหมดเลยเฮ้อ คือเดี๋ยวเราต้องอาบน้ำมาดิ คือเดี๋ยวพี่ก็จะจบสตรีมแล้วสิ จะนึกได้ค่อยมาบอกไปละ อ่า ไม่บอกพี่ อะไรของเขาวะ เดี๋ยวนึกได้แล้วเขาจะบอกไงเราก็อย่าไปรีบร้อนเลยสิ นี่เราจะใส่ของเทพๆไป แต่พี่ไม่ได้เจอปอนเนี่ยนานแค่ไหนแล้วไม่ได้เจอกันเนี่ย ใครมีพรีเมียมบ้างอะเปลี่ยนเป็นพรีเมียมเลยให้ไวแล้วกดเลย นับดู โอเคพร้อม เดี๋ยวดูนะ ต้องมีใครทักผมสักคน สอ อะ ง เฮ้ยเปลี่ยนพรีเมียมกันนะ ปอนจะไปห้องล่าง เชิญน้ำแป๊บนึง จะคุยกัน เป็นเอสอีกแล้ว ปอน 3 2 1เชิญน้ำแป๊บนึง งั้นไปคุยห้องข้างล่างนะข้างล่าง น้ำมานี่แล้ว เต็มหรือยังอ๋อยังไม่เต็มแม่งต้อง30 คน ไม่ ลืม เอาอ่ะ อืม โอ้ยเดี๋ยวพี่จะเป็นหัวอีกแล้วโอ้ย นี่ไอออกห้องไปเดี๋ยวนี้นะเก็ตเอา พี่ออกแล้วตามผมมาฮะ เก็ตเอาหรือพี่ไอ เร็วพี่เร็วรีบตามมาเร็วพี่เร็วไวเร็วพี่เร็วพี่เร็วพี่เร็วโอ้ กดแล้วพี่ไอแล้วกด เร็วกดเอาอัพกดเลย โอ้ยจะรีบอะไรกันขนาดนั้น ต้องรีบหน่อยฮะ แม่งได้ยินเสียงใครทุบคีย์บอร์ดวะ พี่เดี๋ยวแหละ โคตรชัดเลยปัง พี่ไม่ใช่นักเลงนะก้าวเห็นไหมพี่ไม่ใช่นักเลงนะ อ้าวมึงสงสารคีย์บอร์ดว่าก็ได้ ไม่ก้าวพี่มันทุนคีย์บอร์ดพี่ถูกโต๊ะ เล่นรายการเล่นรายการ เล่นเทลรันเนอร์ วิ่งรันเนอร์ ผมเข้าสวน ผมเล่นเข้าสวน อย่าขอร้องโอ้ยล้มเลย ขอลงนี่พี่ขอลงที่ไหนไม่ลงอ่ะ ขอร้อง ชุบหลบซ้ายหลบขวายิงแม่งเลยโอ้ยเกือบชูไม่ทัน เฮ้ย ไม่มีใครทักว่ะ เดี๋ยวแมท เฮ้ย เดี๋ยว ดี แมท แล้วก้าว หลบกระ ดี สุ แล้ น วก้าวแต่ถ้าเกิดพี่เข้าไปตอนนี้แล้วพี่ใส่รองเท้าหรูๆไปแล้วก็นายมีคนทักเต็มเนี่ย ไหนขอลองใส่รองเท้าหรูๆ ดำขนาดจบเลย พี่ล่วงอีกแล้วเนี่ยใครส่งผีมา รองเท้าหน่อยวะที่ไม่ค่อยมีใครได้ ใครส่งผีมากินนี้ นี่ไงไม่เอาอะเฮ้ย ดีปะรองเท้านี่แล้วกัน2 เวทเอง ทำไมรู้สึก ผมตายละ คนน้อยวะ ท่านั้นก้าวท่านั้นพี่ใส่รองเท้า3 ดาวแล้วกัน 7 คน ก้าวใส่เวทีพี่ แม่ง ใส่3 ดาวแล้ว ค กัน น มันต้องมีใครทักสักคนหนึ่งอะ ให้ทัก พี่ไม่เคยโดนทักนะ ปัญหาคือ เดี๋ยวพี่ทักให้ เด่นในหมู่คนน่ะ พัด ใครจะทักเนี่ยพี่ทักให้เลยทัก โอเคไหมก้าว รู้สึก ทำไมทักงานกันมาตอนนี้ทุก โอ ที เค เลย ไหม นะ ก้าวถ้าเกิดพี่สุ่มมาได้ภายในครั้งเดียวพี่ก็จะแจกของถ้าเกิดพี่สุ่มมาได้ภายในครั้งเดียวพี่ก็จะไม่แจกของแต่พี่จะแจกมือตอนแรกที่พี่สุ่มได้แทนโอเคไหม เอาใหม่ จะแจกของจริงนะเนี่ยคือจะแจกของจริงๆเนาะเอานะพี่พอไปเดียวปั๊บเป้ครับแล้วได้ผมบ้างหน่อยเร็ว คืออะไร งง พี่อ้ํพี่เหลือแคสเท่าไหร่ พี่เหลือแคสอยู่ 2,300 2,200 ก็เปิดสุ่มไง เฮ้ย ไม่อ่ะอันนี้คือผมจะเอาไปรวมกับไอ้แคสที่ผมใหม่ด้วยอันไหนอันใหม่ที่ผมเติมนี่ไง เหรอ เฮ้ยพี่อ้ํผมขอผมกลับแล้วซื้อเหรียญฟิโลให้หน่อย หยุดเลย 10 ชิ้น ในปีโลเก็บเองก็ได้เดี๋ยว2 หน้าก็มีอีก คนแล้วจำไว้ ตอนนี้พี่มีเหรียญปีเอโลน้อยมากนะก้าวพี่มีไม่ถึง10อ่ะ จริ ผ ง มไปหาฟาร์มสิ่งดีกว่า ไปแลกมาหมดแล้วดิ ใจ เอง ไม่ นะฮะ ก้าวพี่ เหรียญไม่มีเอาไปแลกมาหมดแล้วใช่ไหมนะฮะ พี่มีอยู่แค่139 เหรียญ เหรอ ไม่ได้เติมเลยเก็บเองล้วน โอน ๆคนด้วยนะ โอน โอนมาให้ใครอะ ไม่คือพี่จะเก็บซื้อถุงมือไว้เพราะถุงมือพี่กากมาก ใครหาฟาร์มสิ่งบ้างใครจะอยู่ฟาร์มสิ่ง ความสิง พี่ สิงเป็นไงอะ ก็ไปอยู่ในฟาร์มเขาตลอดไงเขาเรียกว่าไปสิ่งฟาร์มเขา โอเคใช่ไหมก้าวพี่บอกก้าวนะว่าถ้าเกิดพี่ได้ภายในรอบเดียวอ่ะพี่จะแจกของนักสัตว์5 ชิ้น นักซัดโอ้โห 5 ชิ้นก้าวอะพี่พูดเลย ใคร 5 ชิ้น 5 ชิ้นนี่แบ่ง ส่งให้ผม เฮ้ยแป๊บไอ้5 ชิ้นเนี่ยเองต้องแบ่งให้ถูกนะเว้ย
เออ เฮ้ยเองแบบผิดนี่มีปัญหากับทางแก๊ง สุ่ม เลยนะ 5 ชิ้นสุ่ม5 ชิ้นพี่สุ่ม5 ชิ้น สุ่ม5 ชิ้นไอ้5 ชิ้นนี่แหละมันคือปัญหาอย่างมากเลยคือชิ้นแรกเราได้ของกากๆมาเนี่ย และไอ้ชิ้นสุดท้ายเนี่ยได้ของโคตรดีอะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องเริ่มจาก แกก็ ของ เอา กากเราต้องเริ่มจากของกากเป็นของดีไม่ได้พี่ไม่ได้ ผมจะคือแบบ สมมติ สุ่มคือแบบให้คนชนะแล้วผมจะสุ่มให้แล้วผมจะส่งไปในดีเขาแค่นั้นเอง ปัญหาคือผมขอทำอะไรอย่างดีพี่ อ อาร์ ย่างเดียวนะ อันเดียวนะ เออ พอเย แล้ อะ ว ไปแล้ว ถ้า พอ พี่ แล้ว ได้ เออ แป๊บทำไมพี่เป็นหัววะอามหายเฮ้ยอามเฮ้ยกลับมาเฮ้ย ก็คุณจะไปอาบน้ อะไรวะ เออ ผมสิงอยู่ฟาร์มร้านอาหาร สิงอยู่ที่นี่แหละ เออ มีเด็กใหม่เดิน เข้ามาหากับผม หรือ ำ บอกว่าหรือกูปะโน ทางแบบขอตังค์หน่อยครับ นั่นแหละเอาจริงนะเว้ย มันมี2 เทคนิคเด็กใหม่จะขอ มีคู่ไหมถ้าผมบอกว่าไม่มี มีแคสไหม เนี่ยแหละ2 คำถามที่ผมเจอบ่อยเหมือนเนี่ย ทำไมพี่ไม่เคยเจออะไรอย่างก้าวเลยทำไมก้าวโชคดีอย่างนี้ เฮ้ยมีสายว่ะเขาบอกว่าจะส่งคนมาป่วนชแนลพี่ว่ะ อุ้ย เก็บพี่เป้แล้วอุ้ยพี่เป้ โดนเก็บแล้วเฮ้ยพี่ปลอดภัยวะ เดี๋ยวผม อะไร ไป ไม่ ดู ได้ ที่ปลอดภัย พี่ไปโด ก่อน นหินเองทำไมน่ะ รัสเซียเฮ้ยแล้วพี่มีแต่รัสเซียพวกรัสเซียนั่นเลย แป๊บหลบก่อนเลย เดิน บอ เก็ ก บ แล้วว่า แน่ ชแนลพี่นี่โหดมากแล้วเว้ยมีแต่พวกรัสเซีย ว่าแต่พี่ทำเกมอะไร ต็มไปหมด วะ นะไอเคเต็มไปหมดเลย ฮะ ว่าเปิดชแนลมาว่ามันน่าจะมี พี่ คน ทำเกมอะไร ไทยนะ พี่ไอทำเกมอะไรฮะ เกมเอ็กช็อต นั่นไงตัวว่าแล้วตัวโดนชน ฮะเดี๋ยวนะเกมเอ็กช็อตโดนชนเนี่ย ไม่ผมนี่ผมเมื่อกี้แม่งวิ่งเข้าหลังทำไมต้องเข้าหลังกันด้วยดับอนาถขาดชีวิตรอดหมดโอเค แม่งรวมคนผิวดำเนอะแมคโกก็มา ไม่มีใครเคยเจออย่างนี้กับผมเลยเหรอ ผมไม่เคยเจอเลยนะพี่คือก้าวพี่คือไม่เคยเจอก้าวเพราะพี่เป็นคน ทำไม ที่เกินไปเว้ยเวลาพี่เข้าไปใช่ไหมจะเป็นคนแบบเขียนตรงๆเลยขอของจบ ของผมนะ ต้องทางลัด ทางลัด ครั้งแรก มีคู่ยัง ผมถ้าตอบไม่มี สตรีม ก็ บอซีให้ดูหน่อย มีแคสนะ แป๊บนึงนะ มี ป๋า แคส จะให้ผม ไหม สตรีมบอซีใช่ป่ะผมขอยืมคอมป๋าเดี๋ยวผมไปสตรีมบอซีบ้านป๋าเลยเอา พอซี โหลด OBS ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมสตรีมให้ดูเล ถ้าย ถ้า แบบต่อ ผ ห ม น้าต่อ ไม่มี ตาเลย แค แหละ ส อ่ะ อะ อย่ายืมคอมป๋าก่อนนะ เดี๋ยวรอปีนึงเดี๋ยวพี่ แหละเครื่องผมคงจะ ปีนึง ลำบาก ครับ และกากด้วย พี่อัปเกรดคอมแล้วปีนึง นะฮะ ปีนึง ปีหนึ่งนี่คือหมดอายุเลยใช่ไหมฮะ ตอนนี้เอาจริงๆนะค่ายอินเนียยังไม่ตอบพี่กลับเลยนะ เอ็มนิเนียนี่อันไหนฮะเอ็มนิเนีย โอ้ย นะ ค่า ฮะ ยการ์ดจอ จะพูดว่าอะไรดี แค่คำว่าอ๋อมันก็เปลี่ยนชีวิตเราได้ เอ็นบีเดีย อิมบีคนอิมมาละไม่ใช่เอ็มเรียกเลยเสียเลย อ้าวลืม เมื่อวาน มีพี อ่ะขอหัวมีพีแต่ถ้าพี่ไม่เข้าด้วยนี่มันจะได้อีกพีกันปะฮะลองบอกหน่อยแหม เมื่อวานตอนเย็นไม่มีใครรู้อะไรใช่ไหม ยังไม่อยากเล่นเลย เฮ้ยกดติดตามผิดคนแหมเอ้ย อะไร พี่เป้พี่ มัน สาบาน ชื่อ ไว้ อยู่ แล้ว บน ไม่ ชื่อ ใช่ พี่ เหร ไอ อ ฮะมันชื่ออยู่บนชื่อพี่ไอปั๊บผมกดลั่นไปโดนชื่อมันนะครับ เฮ้ย ผมได้ข่าวว่าพี่เป้บอกว่าซับกี่ซับแล้วจะหนีเที่ยวอ่ะ ฮะอะไร พี่จะหนี ไม่ เที่ยวใช่ไหม ไอรอบนั้นคือถ้าซับไม่ถึงตามที่พี่บอกอ่ะจะหนีเที่ยว แต่แม่งดันถึงพอดีไงวันนั้นอ่ะก็เลยไม่ได้หนีเที่ยวเฮ้อ ยังไงนะ ไว้ดีพวกเราเป็นซับ คือตอนนั้นมัน พี่เป้ เท่าไหร่วะมันยังไม่ถึง140ซับแล้วผมจะหนีเที่ยวแล้ววันนั้นอ่ะมันดันขึ้น150ซับในทันทีเลยฮะ โอ้ทำไมทุก ผม ค เลย น ไม่ได้ เต็ม หนี ใจ เที่ยว ให้ไม่ได้เที่ยวไปอันซับดีกว่าฮะจะได้ห ข นี นาดนั้นเล เที่ ย ยว ไปมัน ใช่ ขึ้นไปตั้ง200กว่าแล้วเองจะไปกดอันซับ ไปอัดซับ เองจะบ้าเปล่า ไปอัดซับดีกว่า อันนั้นมันเลื่อนตั้งแต่140ซับแล้วไอ้หนู อัดซับพี่ พี่ ไม่ น้ มีด้วย ำไปบอกเพื่อนพี่หน่อยให้อันซับพี่เป้ด้วย เฮ้ยพอเถอะพี่จะอันแบนเองก่อนนะคนแรกเลยเนี่ย อัดซับมีอัดซับว่ะไม่รู้มันเข้าใจพี่ว่าพวกนี้พวกซัมเดียเนี่ย
ขอให้กดติดตามแม่ไม่กดตาม Facebook เหมือนนั่นนะ อะไรกับ Facebook วะ อยากจะติดต่อด้วยมั้งฮะน่ะ แต่จะติดต่อใน Facebook เลย ครับเฮ้ย โอ้โห ชุบ ดาวโฆษณาเหรอ ชุบ ให้ผมเป็นโฆษณาอีกแล้วตายครับ อ้าวพี่ไอ้ดับอีกแล้วเหรอฮะ ดับคนแรกเลยครับ เหมือนว่ารีบนะพี่ ปกติพี่จะตามผมมาไม่ใช่เหรอหรือไม่ก็ผมก็จะตามพี่ไปอะไรประมาณนั้นฮะ โดนฟ้าผ่า ผมก็โดนนะฟ้าผ่าอย่าบอกไอ้โดนฟ้าผ่านี่ พี่โดน โอ้ ฟ้าผ่าแล้วแม่งก็มาวิวตรงพอดีเลย ไม่น่าไป เฮ้ย อะไรห้องอะไรวะเนี่ยมาเดทกันเถอะ มาเดทกัน มา เถ เด็ อะ กกันเถอะ ไม่ไอ้มาเดทกันเถอะไม่เท่าไหร่หรอกเมื่อกี้แม่งเกตมา2 ตัวรวดเลยโอ้โหดับเอ้ยโอ้โหทันเปลี่ยนร่างแม่งกลายเป็นชูเลย เอากล้วยทอดเดี๋ยวไปกินนม อะไรวะห้องนี้สิ่งห้องนี้ดูดีกว่า เฮือโอ้เชียนทำไมไม่โหดร้ายกับผมกันจังเลยนะฮะ เอ้ย บ้านใครรถบรรทุกผ่านเนี่ย ฮะ ไม่ทันโอ้โหจบแล้วเรียบร้อย ฮะไม่มีรถบรรทุก บ้านใครอ้าวแล้วตะกี้เสียงอะไรอะ มีแต่เสียงมอเตอร์ไซค์นั่นแหละกินที่เสียงพี่เอง ดี๋ยว พี่เมื่อย รีบดับกันสักอีกคนจะได้ขึ้นแท่นสักทีดับกันหน่อยเถอะแต่ตายกันเถอะจะอยู่กันทำไมเนี่ยฮะอยู่ไปก็ลกแมปแล้วเปล่าๆอย่าอยู่ดับไม่ดับอะไรนี่อ่ะ ดับไม่ดับดับไม่ดับดับไม่ อะไร ดับ นี่ไม่ดับอะไรนี่มีโปรปะ เดียว ไปมีโปรเนี่ย ไม่มี คืออะไรไอผมมันไม่มีโปรนะแต่ในห้องเนี้ยไม่น่ามีใช่ปะพอดูแล้วไม่ก็ นั้นเนียนๆอยู่เปล่าเนียนเปล่า น่าจะเป็นไปได้ครับเพราะเนียนๆก็อะไรนะโปรแดดไม่หมดอะไรประมาณนี้ปะฮะ เนียนอยู่ ประมาณเนีย สวัส น ดีครับทุกคน แต่ปัญหาคือผ อาม บน้ำเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ได้ใส่เสื้ออะไรก็พี่จะพูดเนี้ย ๆอ๋อก็ดีเสื้อไม่ต้องใส่หรอกใส่กางเกงตัวเดียวก็พอหรือว่าไม่ต้องใส่อะไรเลยมาพร้อมกับคนหนูแล้วนั่งเล่นเลยแต๊ดเลยประมาณนั้นเลย แต่ผมว่าคนที่จะทำช anel บินของพี่เป้คือใครรู้ไหม ฮะ ใคร แกคนเดียวนั่นแหละ ผมไม่เกี่ยวแล้ว พี่ไอซ์ครับแป๊บนึงครับส่งหัวปาร์ตี้ให้ผมได้ไหมฮะปาร์ตี้ครับกดปาร์ตี้แล้วก็คลิกส่งหัวให้ผมเถอะ ก้าวเชื่อไหมว่าตอนนี้เป็นคนผิว ครั ขา บ ว ผมมีบวกอีกทีครับ มันมีห้องชื่ออ ผ ย่าง มก็ นี้ ลื E อี ม กแล้ว ดู เหรอ ว่าทำไมมันนี่ไม่มาให้ ถอดหูฟังมาหนึ่งนะทุกคน เอ้อ โอเค มัน ครับ มีห้องแบบนี้อีกแล้วเหรอในฟาร์มเนี่ย เครียด ว่าแต่ ชิบหาย คนไหนบ้างวะคนไหนบ้างอ่ะ โอ้โหทำไมขั้นตอนการใส่เสื้อผมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย อามแล้วขอถามอะไรอย่างหนึงดิ ฮะ อาบน้ำไม่ถึง5 นาทีเสร็จมึงบ้าปะเนี่ยเมื่อกี้2 หาย ครั้ ตั ง ว เหรอ อ้าวแล้ว หายตัว ไหนว่าแล้วทำไมหัวอันนี้ไม่อยู่วะ พี่เป้ยังเล่นไม่จบเลย อะไร แม่ เนี่ย งเสร็จอาบน้ อ๋อ ก็ทำไมอ่ะรีบอ่ะรีบ ประมาณว่าอะไรนะใช้เครื่องยิงน้ำอ่ะพ่นน้ำมืดเดียวอะ เครื่องยิงน้ำเดี๋ยว นะ น้ำเครื่องยิงน้ำ มันเป็นระบบอะไรนะ เดี๋ยวเครื่องยิงน้ำ ยิงเหรอ มันหาได้จากไหนอะ มันเป็นระบบไททานิกครับผม หาได้ยาก ระบบไททานิกโอ้โห ไททานิกด้วยครับไท นี่ ทา ใช้ นิก ระบบเรือเลยเหรอ ครับผมเป็นระบบไททานิกนะฮะ น้ำโดนยิงแล้วน้ ำเอ้อ เฮ้ยเอาอีกแล้ว อย่าบอกพี่ให้ตายอีกแล้ว เกือบที่ตามหนังอยู่เนี่ย เอ้ย ลืม นี่นะ ลืมไปว่านำหน้าแล้วแม่งบันไซมากเลย เฮ้ย เฮ้ยฟ้าฝนฟ้าขนอง ำข้าวทำไมมาเดทกันเถอะ ไอ้ส่งหมีมา พี่เป้มาอยู่พี่เป้มาอยู่กิวเราแล้วเหรอ เพิ่งเห็นนะ เออ หมา เอ้ยพี่อาร์มพี่ลองไปดูเขาว่าฟาร์มแล้วพี่ลองเห็นอันแรกไว้ ที่สามไม่บอก เจอห้องดีๆละ โอเคครับมา เอ้ยปั๊มอีกรอบเรียบเปลี่ยนหน้าฟาร์มเป็นไง เด็กลูก นี่ก็ได้ โด เหรอ หน้าฟาร์มยังหน้าฟาร์มยังชื่อว่าไอทีวีอยู่เลยรายการโคตรเก่าเลยรายการมีอันแรก เรา ดับอนาถ ยาย ฮะ เดี๋ยวผมไปเล่นโรบ็อกไปแล้ว ไปเล่นโรบ็อกเดี๋ยวพี่ตามไป พี่เป้แค่โลบอกเพิ่งก็ได้นะ
แค่ ไม่ รอ เอาพรุ่งนี้อะไรนะวอลคราฟพรุ่งนี้วอลคราฟก่อนโรบอกค่อยว่ากัน บอกครับ ใคร บอกครับเกมอะไร โด วะ นไปแคสด้วย ก็วอลคราฟไม่รู้จักจริงเหรอพี่ บอกครับ ไม่ เฮ้ยพี่เรา โล เรา บล็ ได้ อก อยู่ยุคเดียวกันไม่เหรอทำไมพี่ไม่รู้ เฮ้ จั ย กไมค์ครับ รอบอ๋อไม่ครับ ไม่ใช่ไมค์ครับวอลคราฟไม่ใช่ไมค์ครับวอลคราฟ ฮะ กลัวครับเกมอะไร เฮ้ยพี่เป้ไปแค ใคร มป์ ๆ นายครับ เข้า แล้ อ ว อก พี่เป้แคมป์นายครับหน่อยเลย ไอ้ไมค์ครับแคสไปแล้วแม่งไม่มีคนดู เฮ้ย เหมือนกับไอ้เอ็กช็อตอะเอ็กช็อตแม่งก็ไม่มีคนดู ก็พี่เป้ไลฟ์สตรีมไงก็เลย ข ไม่ อง มีคน พี่ ดู เนี่ย อัดเนี่ย ดูแม่งทุกคน แต่ไม่มีใครไลค์เลย ไลค์1 ไลค์ มีแต่อะไร ของผมยังขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะไลน์เนี่ย คือมันซับ1 คน ผม แล้ว เพิ่ง พี่บอก รู้ ให้ นะเนี่ย ซับกันเยอะๆหน่อย เพื่อพี่ได้รู้ว่ามันชอบเกมไหนกัน ครับผม พี่ไม่รู้เนี่ยว่ามันชอบเกมไหนแล้วจนพี่ต้องประกาศมาเนี่ยว่าสรุปผลเกมมาไม่รู้เนี่ย ตอนนี้รอบล็อกสูงสุด เหรอฮะ เราต้องการให้พี่รอแคสรอบล็อกพวกฝรั่งไงไอ้พวกรัสเซียฝรั่ง อ๋อรัสเซียที่ถือ AK ป่ะฮะ อย่าพูดแบบนั้นดิเดี๋ยวพี่โดนตีที่หายเลยแล้วเว้ยโอ้โหอย่าพูดแบบนั้นดิเดี๋ยวพี่โดนตีนอ่ะ ทำไมกูถามโคตรตรงเลยวะ ถามก็ตรงเลยพี่เอารัสเซียใครตอบเอเคเดี๋ยวนี้ ก้าวพี่เข้าไปฟาร์มด้วยไม่ได้ หาย ก้า หร ว อก ผมมาคุยกับไอ้พวกที่มันหื่นกามอยู่ พี่เดี๋ แล้ ยว ว คนไหนวะ พี่เข้าไปคุยด้วย ที่บอกว่าจะให้ผมเปิดกล่องอะมันไปไหนแล้ววะ ก้าวพี่เข้าไปคุยด้วย ชื่อห้องพี่อยากเห็นชื่อห้องวะล่ะ เอามาดิ เดี๋ยวดูเดี๋ยวถ่ายให้ดู คือไม่รู้ก้าวคือพี่ไปดูอนิเมะมาใช่ไหมแล้วพี่รู้ภายหลังว่ามันคือการ์ตูนอนิเมะแนวฮาเลมอะ ทำไมอาร์มทำตัวอย่างนี้นะฮะ ไม่คือตอนดูผมไม่ได้คิดอะไรเลยไง โอ้ของทองค มันอย่างนี้ทุกคนแหละตอนดูไม่ได้คิดอะไรหรอกพอดูเสร็จอะคิดเลย คิดอะไร ฮะคิดว่าจะมีตอนต่อไปไหมอะ ใช่เลยคิดเหมือนกันคิดอย่างนั้น ำ เลย พี่ไปซ่อมฟาร์มมันนึง คือมันมาสนุกไงพี่มันสนุกเฉยๆมันดู พี่อามดูชื่อห้อง ทำไม ไม่น่าครบ เอาไป เล ซ่อย มฟาร์มแป๊บนึงแล้วทำไมฟาร์มเป็นกลางคืนวะเนี่ย ปรับเป็นกลางวันใครมาปรับเป็นคนกลางคืนอีกแล้ว ทำไมห้องมันแบบ อะไรวะ ทำไมห้องมันแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปห้องนี้ก็ได้วะ ไปพี่อามออกจากห้องนี้เถอะไอ้นี่ไม่ปลอดภัย มีนม มีนม อะไรนะพี่ ไม่ใช่มันหิวนม แหมพี่ลั่นก็ตกใจเลย โอ้ ไม่ต้องตกใจเลย อย่า พี่ เพิ่งคิดมากพี่ ผมตกใจเลยนะว่าไม่รู้เลยพี่เป็นคนอย่างนี้เนี่ย มีนมพี่อามรหัสอะไรอ่ะพี่อามรหัสอะไร ไม่มีรหัส อ่ะถูกด้วย ว่าแต่ของเรานี่ไม่มีใครเหลือรอดแล้วเหรอฮะว่าแต่หลังจากไอ้อาร์มจากไปมันก็หายหัวจากห้องนี้ไปเลยนะฮะ เออ อ๋อคือ เฮ้ยไม่ ไม่ ใช่ ว่า เดี๋ยว ไอพี่ พี่ ผมเป็นคนที่แบบ เดี๋ยวพี่ก็ตามเจ๊ไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยว ทำไมมีแต่ผู้ชายวะ อ่ะ อะไร เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนหน้าฟาร์มแป๊บนึง บ้า พี่จะไปเปลี่ยนฟาร์มไหม อ๋อครับผมครับ เอ้ยไม่ใช่ไปต้มฟาร์ม ก็ ผม เดี๋ยว อยาก เดี๋ยวผ นั่ ม ง ก็อยู่ โต๊ะอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็ บ้าง อะไรนะจบสตรีมเหมือนกัน เดี๋ยวไปเปิดกล่องก่อนได้กล่องอะไรมาบ้างเนี่ย เขามากำลังซ่อมฟาร์มเลย ท่านผมขอนั่งเก้าอี้โลมาเดลุกไป มีหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่เข้าไปนั่งเองแล้วกันนะ อย่าตอนนี้อยากเข้าฟาร์มพี่แค่นั้นแหละ ก้าว ทำไม พี่ ฮะ กำลังซ่อมฟาร์ม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปป่วนครับเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยว ป่วน ขอ ฟา ซ่อ ร์ม มฟาร์มก่อนดิ ไม่เป็นไรครับป่วนฟาร์มก่อนไปครับ อย่าปวน โอเคก้าวไปดีกว่าปะ ไปป่วนฟาร์ม ไปไหน เอาเข้าฟาร์มใหญ่ก่อนเลย ผู้หญิงน้อย เฮ้ยพี่กำลัง โค จะ ตรคิด มันรียังไงวะ ดีแล้วฮะ รีฟาร์ม โอเคก้าวมานี่เดือดก้าวนี่เดือด พี่กำลัง รหัส จบ ถูกอีกแล้ว อ๋อ มาเราจะมาหาดูกันดีกว่านะ ซึ่งห้องนี้สำหรับคนที่มาเล่นกับผมนะอีกพีพุ่งแน่นอน พุ่งอะไรพี่ สภาพ พุ่ง เดิม ปิดเลย ปิดเล ข ย อฟาร์มน่า ปิด รั พุ่ง ก ปิดนะ ฟาร์มน่ารัก เอ้ยหัวฟาร์มอยู่ไหน ไปหาแป๊บ หาแป๊บ อย่าไปเชื่ออย่าไป ได้เว เชื่อ ลาได้เวลาแอดเวนเจอร์ครับ ผมคือเด็กใหม่ยศน้อยครับ เจอละ ต้นไม้ หรือถ้าผมออกมันจะเป็นยังไงเนี่ยซึ่ง เขียน EP ตัว แม่งเต็ม X ตัวเลย โอ้โห โอ้เนี่ยแหละก้าวคนนี้แหละน่าทัก ใช่ ไม่จริง เองอย่าไปเชื่อ สิ่งที่เอง ถึง เห็น เขาจะอายุน้อยถึงเขาจะอายุน้อยไปไหนก็เถอะ อายุเท่าไหร่14เย็ดเป็ด
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ เฮ้ กินเด็ก เฮ้ย ใช่ไหม เงียบกันหมด อะไรตะกี้ได้ยินคำว่าอะไรนะ อะไรกินอะไรนะ กินอะไร อะไรกินเอง ไม่มีกินโว้ย ไม่มีกินคิดมากไปนะ โอ้ เราSP ตัวพี อ๋อผมบันทึกเสียงไว้ เดี๋ยวไปดูแป๊บ แล้วแต่เองเลย เอาที่ตามสบายใจเลยครับ กินเด็ก โอ้โห เปิดสุ่มแม่งครั้งเดียวเนี่ยดูสิดวงจะมีป่ะวันเนี้ยจัดไป ไม่มี ป๊าบต้องโหดมากเลยนะ ไม่ เปิดสุ่มครั้งเดียวปุ๊บแล้วได้เอสออกเนี่ย เอ็ดออก ไม่โหดเลย เฮ้ยเริ่มเป็นชื่อสัญลักษณ์รายการแล้วเว้ย อะไรฮะ เปลี่ย ห น น้ากากนักร้อง เราจะ ฟาร์ม เข้า นี้แม่งทำได้ อย่าเพิ่งมาปวดดิเดี๋ยวเอสตัวเอกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ยังทำยากๆอยู่ตัวเอสแม่งก็ยังยากเลยเอทำไงวะ เอทำไงก็ตัวเอสิครับเอจะทำยังไงล่ะฮะ ก้าวพี่รู้แล้วเว้ยว่าไอ้ โอ้โห ซันมัน น้ำแข็ ส ง อนสัง ด้วย คม โอ้ อ โห ย่างนี้ สุดยอดครับ ทำไมอ่ะ อย่าเพิ่งมาปวด คือไอ้ซันมันจะหาเพื่อนใช่ไหมแต่พี่เป็นคนที่เล่นแบบโคตรสันโดษอะเล่นอย่างเดียวเลยไม่เคยหาเพื่อนไงไม่เคยเลิก ตัว พี่ เอทำตัวเอไม่เป็นนะ มากินร้านอาหารกัน ผมเจอร้านอาหาร น่าจะ เดี๋ยวแป๊บนึง มีไม่สนแล้วกันเลยอย่าขึ้นดิโอ้ ย้ำเร็ว เดี๋ยวผมไปว่ายน้ำเล่นแล้วกันครับ นึงพี่คุย อยู่ไหนวะ พี่คุยอ คุย ยู่ กับ เอง ดีหน่อย วันนี้ ทำไมตัวเอพี่มันทุเรศจังวะ น่าจะเป็นเพราะพี่เองเลยฮะ ตัวเอทุเรศจริงๆโคตรทุเรศเลยเดี๋ยว ไก่ อยู่ไหนวะ ครับ รู้สึกมันมีทางน้ำแข็งแตกอยู่นี่วะหรือปิดไปแล้ว อยู่นี่ไง สเต็ก ตัวพีนั่นแหละ ครับ อยู่ตรงใกล้ตัวพีนะ ตัวพีอะไรนะฮะ ผมยังมองไม่เห็นครับ อ้าวมองไม่เห็นเหรอ ครับยังมองไม่เห็นฟาร์มครับ เหรอ น้ เพราะว่าพี่ยังไม่เสร็จใช่ไหม ครับ ส้ม ใช่ครับ พี่ขอตัวเอก่อน ดำ เขียน น้ำ ส แป๊บ ปั ค ก รับ ได้ ดำ เมีย น้ำแป๊บ ที ครับ นี่มีหนึ่ง ดำน้ำแป๊บครับ ทีวีไม่มี แต่แต่ รู้สึกยังไงไม่รู้เอ เดี๋ยวก้าว ฮะ ก้าวคนที่พี่คุยด้วยชื่อนัท SP AT ตัวทีหา เอา ย แล้ว คนที่พี่คุยด้วยอยู่ตอนนี้ชื่อนัท เอาแล้วเอาเองเอาแล้ว เอาแล้ว เอาไว้เองทำตัวอย่างงี้นะฮะเผลอๆนี่นัดเดียวกันด้วยมั้งน่ะ คนนัทครับเพื่อนนัทเพราะว่านัทเขาไม่ใช่ตัวนี้ วิไม่แน่หรอกอาจจะเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้ ใครจะไปรู้ คุ ใคร ย จะ กับ ไป ใคร รู้อาจจะมี2-3 รหัสก็ได้ แน่โอ้โหใช่พูดถูก มึงคุยกับใคร ก็อามคุยกับนัดไงเออ เออ เอนะเอาแบบนี้แล้วกัน มึ ตั ง ว เลิก S คุย ตัว เลย P ตัว A ตัว T แม่งอยู่ข้างบน พี่คุยกับคนไหน แล้ว วะ แต่เลยฮะ ผมกำลังว่ายน้ำเล่นครับเสร็จแล้วก็บอกผมด้วย เอ้ยนัดไม่ใช่คนนี้หรอก ฉากถ่ายรู กู ป ไม่ นิด ใช่ นึง ไงพี่บอกแล้วไม่ใช่ อ๋อ เอาเมืองนี้พี่เปล่าเมืองแห่งความลับพี่รูปหัวใจ ก็ดีครับผม ทำรูปหัวใจ ผมอยากได้เป็นพื้นสีขาวมากกว่าฮะ เป็นเซตสีขาวเพราะว่าใส่อยู่ก็มันก็เป็นสีขาวเลยอยากที่มันเป็นสีขาวฮะ โอ้เชื่อเลยเว้ย ว่า คือพี่หลอกเขาว่า พี่หลอกเขาว่าพี่ชื่อเท็ดเลยแล้วก็เขียนตัวว่าเทสึแล้วเขาเชื่อพี่ด้วยโคตรเชื่อปอบเลยล่ะ ทำไม เขาเชื่อ อา พี่ เป็ เล น ย ทำชั่วอย่างเงี้ยฮะ เขาเรียกว่าอะไร บอกเลยนะ อยาก ผม ให้ ติ ค ด น เชื้อ อยากให้คนนั้นน่ะเขาดูสตรีมพี่มากเลย แปลว่า รวยดิก็ดูกันดีกันตัวกันนั่นแหละ เฮ้ยโปรโมทสตรีมเลยหนูโปรโมทสตรีมเลย ได้เลยครับลูกพี่ โปรโมทเลย ไปกระจายข่าวให้ทั่วไป ชื่อสตรีมพี่ชื่ออะไรวะ พิมพ์มาที่ ซีเฮดไงจะไปยากอะไร พิมพ์ ฮะ มา เดี๋ยวพี่ พิ พิม มพ์ พ์ให้ มา เอา เดี๋ยวเอาบาทหลวงมาก่อน ประกาศประกาศ ประกาศกดซับ นี่เอาฉากขาวๆต้องฉากนี้ฉากบาทหลวง เอาโต๊ะบาทหลวง พี่แม่งมีหมด เสร็จยังครับ ฟาร์มเนี้ย ไปกด เป็นเอา ซับช่อง ฝากกดซับช่อง ช
ช่องคัดลอกไม่ได้ด้วย นี่กำลังแปล โอง อ เค ยู่ เมย์โอเค โอ้ยต้องพิมพ์ว่ะ ก็พิมพ์สิ เดี๋ยวพิมพ์ มันจะไปยากอะไรเรา ครับผมครับครับ เอาอันนี้ไปแทนก่อนแล้วกันแม่งหมด อืม มีมันหมดด้วยโอ้โหนี่ ผมลืมเลยเดี๋ยว ห้อง เดี๋ย นี้ วผม ห้อง แม่ เกี่ยวผู้ ให้ พี่ ข ลื อ ม ง ไปว่าห้อง คน นี้ ที่ตอบอันนี้รวมกิจกรรมผมก่อน ใช่ไปเลย A I ระหว่าง C นี้พี่ H ก็แต่งงานก่อน แต่งงาน นี่ครับนี่ เอ้ยระหว่างนี้พี่ทำฟาร์มก่อน แหม พูดผิด เล่นแต่ผมงงเลยแต่งงาน เก้า ลืมไปว่าแต่งไปแล้วนี่หว่า เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะบอกไว้ตอนแรกเว้ยพี่เข้ามาใช่ไหมแล้วพี่เขียนแล้วพี่พิมพ์ว่าขอจีบเลยไหมแล้วพี่ตอบว่าเราเล่นเขาพอตกใจใช่ไหมแล้วพอมารอบสองเว้ยพี่พิมพ์มาว่าไม่เราชอบนั้นนะ ไม่ เราชอบนั้นใช่ไหม เมย์พี่ยังไม่กดแต่งเลยใจเย็น เราก็กด enter ไงแค่นั้นแหละจบนะเขาก็ตกใจรอบสองจบละ หืม ฮะ อะไรนะ อะไรวะ ใครก็ได้แปลไทยเป็นไทยให้ฟัง โอ ดิ เค เขาพูดว่าอะไรวะอะไรตดอะไรนี่แหละ มีตดด้วยแป๊บนึงไอ้ตดนี่มันไม่น่ามีนะไอ้ตดเนี่ย ตดคืออะไรพี่ไม่เข้าใจ ตกใจเขาตกใจสองรอบแล้วเนี่ย อ๋อ มาทันปะ ได้ยิ พี่ น เป้ คือ ก็ เมื่อคืน พี่จะจบ นี้ ส เว้ย ตรีมแล้วนะมาทันปะ ก้าวเมื่อคื น้อง น พี่จะจบสตรีมแล้วเนาะ เมื่อคืนนี้พี่ไปดูมุกพูด23มาเล่นเลยแล้วพี่ก็ลองมาแชร์เล่นดูสนุกดิ ต่อก ด เอ้ยประกาศครับ ใครก็ได้ไปกดซับช่องดีที พิมพ์ในป้ายเลยดีกว่าง่าย นี่มีตัวนี้ด้วย ๆ ช่วยไปก แฮ ด ร์รี่พอตเตอร์เฮร์รี่พ ครั อบ ตเตอร์ไม่เหมาะเอาอะไร ไม่ ดี โทร นะ ช่อง มีเยอะจัด ช่องไปไปได้กูกลับไปเดียวกูหยิบไปเดียวกูกลับ เป๊ะป๊อปไปเรียกป๊อปไปดูกุ๊กกิ๊บไปดูกุ๊กกั๊บ อดเบยอดอะไรเอ่ยเนาะกิจกรรมก็พี่ประกาศบอกไปในเพจนะเดี๋ยวพี่ประกาศบอกในเพจเดี๋ยวรอมีอีกแน่นอนไม่ต้องกลัวนะมีอีกนี่ผมประกาศหน้านี่เลย ไปกดซับช่องนี้ทีใครก็ได้ไปกด ช่องนี้ทีเองบอกชื่อช่องไหมเองบอกช่องนี้ทีดิช่องนี้ทีเนี่ยฮะโดด ผม แตะ บอก แล้ว แล้ ที ว เนี่ย ทำไมหมูพี่ตัวเล็กจัง หมูใน เดี๋ยว ฟาร์ม ดู อะครับ นะเอฟ หมู พี่เป้ดูนะพรุ่งเนี้ยยอดซับพี่อะแบบโคตรแบบเยี่ยมมากเลย ลดหวบเลยเหลือ รถพ่วง ใช่ 100บอกกดซับ ใช่ ป่าหรอกตอนแรกกดซับกันหมดแล้วเหลือกดอีกทีสิอันซับทันทีเลย โอเคพี่มาผมขายมันตรงนี้เลยนะ เอ้ยมีคนเริ่มอ่านแล้ว ไอ้นี่กะพี่เป้ผมขายตรงนี้แหละคือ อ่า ผมพี่บอกเขาว่าเอ้ยเขาขายเล่นหน่อยสิเขาขายอะไรไปกดซับช่องไปหน่อยเราเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าของช่องมีของแจกด้วย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยมีคนโปรโมทด้วยเว้ยมีคนโปรโมทด้วยเว้ยเป็นไร พัชรพลอ๋อ บุญโต ไซอะไรนะอะไรสักอย่างอ้าวแล้ว พัชร เจ๊ครับแล้วเจ๊ทำไมไม่เข้าทอล์กล่ะฮะอ๋อลืมไปเจ๊เล่นโรบอก จริง มีคน ก็อยู่ในท็อปนี่ เอาเหรออยู่อะ อยู่ด้านล่างอ่ะ อ๋ออยู่ด้านล่างเจ๊อ จัง ยู่ด้า ห น วะ ล่าง นี้ครับ เฮ้ยพี่เป้รู้อะไรไหม อ่า จากคนที่มันเดินวนๆ มี ตอน เย่ๆด้ นี้ วย มันเริ่มอยู่นิ่งแล้ว คือไม่ต้องทักมาก็ได้นะฮะผมรู้ครับว่าดูอยู่แน่นอนนะถ้ากดมาขนาดเนี้ยนะ แหม เดี๋ย นะ ว ฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ไปช่วยโปรโมทให้ผม ของที่หาย นะ ไปไหนหมดวะ นี่ไงผมนั่งโปรโมทอยู่เดียว นักโปรโมท เฮ้ย ทุกคนแม่งเริ่มอยู่นิ่งกันแล้วมันแปลกๆว่ะ ฮะ จากเดินเล่นๆมันอยู่นิ่งกันตรงผมเนี่ย ไม่มีอะไรทำอ่ะผมไปกดดันด้วยแล้วเอา นะฮะแล้วก็เหลือของใครว่ายังไม่ได้ส่งของเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพราะมันไม่ได้ส่งชื่อมาให้พี่ แมวไว้ตรงไหนที่ว่าแมว เร็วไปกดช่องนี้ทีแล้ว ซับขึ้น เร็ว ไวจังจริงเหรอผมว่าขึ้น ฮะ ขึ้นก็ปกตินะมันก็ค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละหน่อยทีละ1 2 ก็ค่อยๆไปเถอะ เป็น นะ ต่อ ผมก็ไม่รีบ อยาก พูดถ้าเป็น อยาก เลขคณิตเลย อยากรู้จังถ้าไปประกาศในสวนจะเป็นยังไงวะ ลองดิ เอาลองอะ ลองสิจะได้รู้บึบซับหายรัวๆเราเล่น สับสนอะไรนั่นน่ะสิสับสนอะไร ดีไม่ดีจากซับ200กลายเป็น 1,000 โอ้โห ขนาดนั้นเลย มันคงเป็นไปไม่ได้เชื่อเถอะ
อ้าวแล้วถ้าเป็นได้พี่ให้กี่บาท เอาไปเลยไอ เป็ ดี น พี่ ไป เอาไปเลยพี่ให้เลย ไอดีไหน ไอดีสำรอง ไม่ใช่ไอดี เลิ ห ก ลัก เล่นแป๊บ ไม่ใช่ เลิกเล่นแป๊บ อันนี้ อ่ะ สปอนเซอร์ไอดีหลักที่เป้มาแล้วไอดีสำรองชื่ออะไรนะเป็นไป โอ้ ไปกดเพิ่มเพื่อนเอาเองเถอะอันนั้นไอดีสำรอง เดี๋ยว ใส่แมวหมดละ Hello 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 โยโยเย่ อะไรอยู่ เกาหลีมาครับเกาหลีมา เกาหลีมา เกาหลีมาฮะเราต้อง speak English อันนี้ขึ้นบิดอัตปิดอัตปิดกิ๊ดกิ๊ด ไอ้ เลย พูด นะฮะ ไอ้พูดกับรัสเซียพี่มาแล้วนะ จะดีแล้วฮะ อ่ะผมประกาศกันในสวนละ บอกให้กด ประ ก กาศ ดไลค์มันกดเฟซแทนดีมาก อ่ะประกาศในสวนแล้วนะ แม่งเอ้ยเจ๋งยิบหายเลย แล้วกดกันอย่างเยอะ แป๊บอะไรนะมีคนดังมาด้วย เกือบ แหม ร้อยแล้ว ผมก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าดังก็ดัง ฮัล โค โหล งกับดังปังอะแหละมี2ดังอะ เฮ้ยถอยหนะดิพี่จะเอาของฝันใส่ เอาเหรอเอาตรงนี้นะฮะโอเค ดังปังนี่โดนดักยิงใช่ไหม เปล่า โอ้ย ประตูใครไม่รู้เปิดชนพี่ มีไฟด้วยโหลดไฟเอาติดแม่งให้หมดเลย พี่ใช้อะไรโทร ผมจะเยอะ โทรคุย นี่ อ๋อที่คุย นี่ อยู่เนี่ยเหรอ อัน ที่โทร นี้ นี่ใช้กาลิน่า อัน ทอง นี้ เนาะ อันนี้คือการหาเพื่อนในน้ำนะ ชุด หา มิ เพื่อน โฮ ใน ใน น้ อารินอ๋อชุดมิโฮในอารินเดี๋ยวพี่ไปให้เนาะ ำหาเพื่อนในน้ำอยู่ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็ไม่ต้องรู้เรื่องสิ ทำไมอามทำตัวอย่างเงี้ยเนี่ยฮะอย่าก็ลบเพื่อนนี่หรอ ถ้าคนดีเกินคาดนี่ เดี๋ยวพี่ก็ลบ หาเพื่อนให้ เดี๋ยวพี่ก็ลบเองด้วยเหรอ หาเพื่อนให้เพื่อนไม่รู้จักฮะ ฮะ ฮะ ชุดอะไรวะ เฮ้ย มิโฮนี่ปะมิโฮเอาเรามีตัวมิโฮด้วยเหรอเนี่ย แป๊บ ฟองเบล เหมือน เริ่ม เหมือนว่างกันจังนะฮะไอคนที่ไม่มาสตรีมกับเราเนี่ยฮะเหมือนว่างมากอะเล่นเฟซอยู่เนี่ย ผมเนี่ยไงผมช่วยโปรโมทนั่นอย่าโถไม่มีใครกดสักกระคนเลยจ้ะเมื่อยผมยืนดูอยู่นั่นน่ะ อันนี้ใช่ป่ะเมย์ใช่นี้ป่ะนะบอกพี่ทีแล้วกันเนาะ ทำไมมันมาอยู่ตรงตู้กันเวลากัน เดี๋ยว ขอลองไปสุ่มตู้ก่อน แล้วเอาแค่เนี้ยแหละแม่งเยอะเกิน เอาเยี่ยนี่ออกไป ใช่เลย บันทึ เฮ้ย ก อยากได้กิฟฟินอ่ะ30 เรียบร้ บา อ ท ยแล้ว เสร็จแล้วเหรอฮะ เฮ้ รอแป๊บครับนะ เออ เมย์บอกพี่ทีใช่ชุดนี้ไหมนะ ตอนนั้น บอกพี่ติสนุงนะ เฮียกูปิดชื่อดันเลี้ยงได้ไหมเนี่ยจะเกิดใครที่ดันเลี้ยง โอ้พี่เป้ความฝันพี่อาจจะไม่เป็นจริง ไม่มีใครกดเลย ผมเดินวนรอบโบสถ์แล้ว ทำไมมันดูแบบ ฝากทุกคน มัน โปรโมท ง่ายๆ ช่องนี้ด้วยนะฮะ มัน ฝากทุกคน ง่ายๆ โปรโมท มากเลย ช่วยกันโปรโมทกันจักนิดนึงนะฮะนะที่ดูอยู่นะฮะช่วยกันโปรโมท ใช่ จักนิ แล้ ด ว นะ อย่าให้ผมโปรโมทคนเดียวเลย นะ ยิงซับเยอะนี่ยิงแจกเยอะเยื่อยอะไรวะเนี่ย เลย มีเยื่อยด้วยนะเยื่อยอะไรวะเฮ้ยไอ้เหี้ยไฟแม่งวางผิดชิบหายแล้ว เอาพี่แก้ให้ไวเลยฮะ กำลังแก้อยู่ก็นึงใจเย็น รู้สึก เฮ้ยไป ตัว บอก นี้มีประวัติ วาร์ป บอกให้นัดไป เดี๋ยวรอ ดีก แป๊บ ว่า นะอย่าดูก่อนว่าตัวนี้มีนี่โอ นั เค ดไปกด เสร็จแล้วเนาะ สไครเบอร์ ช่อง เปเปบายชาแนล อ้าวหยิบอีกอันหนึงไม่ได้ ชาแนลดิต้องอ่านว่าชาแนล นี่ ช่อง ไฟกูส่งอะไรวะเนี่ย ไม่มีของไฟสองบ้านผีดิบแล้วกัน ที ใส่ได้ไหมเว้ยก็ใส่ได้พอดีเลย โอเค บ้านผีดิบ เสร็จแล้วก็ไป แล้ว ไปไหนวะหาไม่เจอเดี๋ยวก็จะกดลั่นผิดคน ทำไมมันไม่หล่นดังเป๊ะวะ นัดน่าจะ มีหล่นดังเป๊ะด้วยนะฮะ ตอบ อ่าเนี่ยหุยนี่เพิ่งได้มามันไม่กี่ เดือนที่แล้วทำไมแมวเสียงมันไม่ดังวะไม่เหมือนไอ้พวกนั้นเลยแมวแม่งเสียงดังแมว เราจะประกาศให้ท ก้าว แมวเสียงไม่ดัง ก้าวคุยกับนัดใช่ไหมก้าวพี่ก็คุยกับนัดเหมือนกันเนี่ย ำฮะ แมวเสียงไม่ดัง นัด เย้ ไหน ฟาร์มมาแล้ว ก็นัดในเทอร์ เพิ่งโหลดเสร็จอะพี่ อ๋อ พี่นึกว่าโหลดเสร็จแล้วเห็นเข้ามา อ๋อ ตามพี่เวียเนี่ย อย่าให้รู้นะ เกลียดอะไรเยอะ นะ ฮะ นี่ประกาศทั้งกาลิน่าตอนเนี้ย กาทังกาลีนา
เอาดิ แล้วก็จะมีคนไปกด นี่ อันซับ SP แทน A เจ๊ครับอ่า ตัว A น่า ผม เกลีย ไม่ ด กินฮอทดอกครับผมไม่กินฮอทดอก ในกลุ่มผมก็ไม่เว้นนะตอนเนี้ย ชุบไปโปรโมทแม่งทุกกลุ่มอะทุกเพจเลย ไปโปรโมทได้หมด อ่ะได้เลย พี่ปอเปไปดิ แป๊บไอ้เนี่ยมันไม่น่าเกี่ยวนะไอ้กลุ่มเราเนี่ยมันไม่น่าเกี่ยวนะฮะ นี่ถ่ายรูปอยู่เหรอถ่ายรูปคู่กับแมวเนี่ยนะ กดซับไฟ ของฝัน กด ไม่อยาก ซับ เอาของ ที ฝันตั้งไว้นี้วะ อย่าก้าวในกลุ่มนี้ไม่ก็มีเจฟุกพี่แล้วก็ก้าวนะ สัตว์เลี้ยงที่ เขียนมาอะไร แล้ว วะ ก้าวจะเชิญพี่เข้าห้อง ทำไมตัวเอมันแปลกๆครับ ทำโลแล้ว พี่ไอ้ครับทำไมตัวเอมันแปลกๆครับ บอกผมที ก็ ฮะ พี่บอกแล้วว่าตัว A มันไม่สวยโ มันเหมือนว่ามันไม่ใช่ตัวเอเลยนะฮะตัว A ไม่เป็นตัว A มันเป็นอย่างเนี้ย จริงเหรอครับ ตัว V กับ A ไม่เหมือนกัน V กับ A เหมือนกันเลย ตัว S ตัว P ตัว A ตัว T แม่งสวยอ้าว ผมลืมเลยผมจะทำอะไรวะเนี่ยมาทำอะไรวะเนี่ย อยากได้กินข้าวหรือยังหมายถึงผมเหรอฮะผมกินแล้วครับ หรือหมายถึงใคร พี่เป้ไปเวลดีกว่า ไม่เอา ก็ชัวร์ เฮ้ยพี่ไม่ได้ชั่วบอกแล้วไงพี่แค่ ครับสอน เป็นคนดีเฉย แล้วว่าโปรโมทเว็บ ทำไมเองมาตัดอย่างงี้ไอ้อ้ามเองต้องดูอย่างอะไรนะดูอย่างน้ำดิ ๆผมไม่ได้ชั่วผมแค่เทเฉยๆไป พี่ไอ้รับเพื่อนน้ำหน่อย ครับโอเค ฮะโอ้โหตอนนี้เลขสวยมาก222ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับผม สอง ขอบ ส คุ อ ณ ง ขอบคุณทุกคนที่รัก เฮ้ พี่ ย เป้นะฮะ เล่นหวยเลยเล่นหวย222 หวยเพิ่งออกวันไหนเองฮะ2 วันก่อนไม่ใช่เหรอฮะ ใช่แล้วเล่นหวยปีหน้าเดือนหน้าไงเล่นหวยเลยไว้เดือนหน้า22นี่ออกบ่อยนะเลขสวย เหรอฮะ ๆพี่เป้มาเล่นกัน ไม่หาฉากก่อนถ่ายรูป เอ เก็บเป็นที่ระทึก เอพี่ทำไมมันแบบทุเรศมาก แล้วทำไมสัตว์เลี้ยงพี่มันอยู่ไม่ตรงกันวะเดี๋ยว อ๋อผมเคลื่อนเองครับขอโทษขอโทษ พี่ว่ามันต้องอยู่ตรงแมวใช่ไหมเดี๋ยวพี่เลื่อนเอง โคตรเชียร์เลย อะไรครับเจ๊ อ้าว เป็นไร นี่กูหมายถึงทุกคนแต่ว่ากินข้าวหรือยัง เอาเหรอฮะก็ ยัง ก็เจ๊ไม่เห็นบอกว่าใครบ้างอะครับถาม ก็ ครั กิน บ ข้าวอยู่มันไม่มันเขียนมือเดียวไม่ถนัด อ๋อ แล้ว ครับ ที่จัดเลี้ยงเองมันโดยนี่ไม่ใช่จัดเลี้ยงพี่เทียบตัว มีใครกินข้าวยังเนี่ย ผมกินแล้วครับ ผมกินไปแล้วครึ่ง อย่าลืมพี่ ต้องกดอะไรวะลืม ครึ่ง เอาเสียงนะ ก็สอบครับ ใช่ ไอ้นี่ดับเยอะทำไมรู้สึกมีใครโปรโมทอยู่วะเนี่ยโหมดอยู่ 122อ่ะเนี่ยซับเนี่ย ครับผม 122คือไม่รู้ผมจะกดอันไหนก่อนเนี่ย คือซ้ายก็โทรศัพท์ ขวาก็คอม พี่เป้พี่เป้ต้องเพิ่มเงินเดือนให้ผม ไม่เองไม่เกี่ยว เฮ้ยพี่คือบาทหลวง แต่งงานเนี่ยมาหาพี่นี่พี่คือบาทหลวงเว้ย เหรอฮะขนาดนั้นเลย แม่ก็ดูดีอยู่ในเพศนั้นอยู่ไม่ได้ ถ้าปัด ไม่มาใครเลยอะ บาท หา หลว มุ ง มถ่ายก่อน ไม่รู้ว่ามุมไหนมันดี พันหลวง ถ้าบัตรหลวงเราจะกาขนาดนี้แล้วก็นะ มันเดี๋ยว ไหนบาทหลวง มัน ครับ ขึ้นยากกินกันขึ้นเลยอยู่บนถนน บัตรหลวงยืนตรงๆหน่อยดิฮะ บาทหลวงไม่ขึ้นยากขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วกันวันไหน ฮ่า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  I have return หายไปไหนเสียงมันจะรีบผูกทำไมวะเนี่ย แป๊บหนึ่งหาปีกที่มันเท่ๆหน่อย สีขาว ปีกกัน สีขาวให้เข้ากับพื้นหลังดีไหมวะแต่ว่าหน้ากากมันเป็นออกสีดำเหรอเปลี่ยนหน่อยใส่แว่นตา อัชชาหล่อเกิน ห้ามใจ พี่เป้ โดน ผมมีอะไรจะบอก ว่า มันไม่ได้กดซับเว้ย มันกดเพิ่มเพื่อนผมเต็มเลย กดเพื่อนๆไหนกดเพื่อนๆไหน ดูไหม ฮะกดเพื่อนๆไหนวะเนี่ยอยากเห็นเว้ย ดู นี่มาดี ดู
นี่พี่คือบาทหลวง ไปฮะกดซับ2 ครั้งเลยเหรอจะดีเลยครั้งเดียวก็พอแหม มี กดซับสองครั้ง คนดอกไม้เนี่ย อันนั้นซับตะไคร้เกียร์ดิดไลท์ ดูพี่เป้ดู มีรูปให้ดูด้วยเอ้าเอามาดูดิเพื่อนอ๋อ อยู่ตรงนี้คิดดีเหรอ ไอฟาร์มมิเมอร์เนี่ยอันนี้มีแล้วรู้จักแล้วก็คนล่างคนกลางรู้จักแล้วอันล่างก็รู้จักแล้วสรุปคือรู้จักพี่กันทุกคนน่ะพอเธอกดครั้งเดียวพอไม่ต้องกดซ้ำพี่ขอกระดิ่งไม่ทำไมแล้วถ้าใครโปรโมทอยู่เนี่ย อ๋อ รู้ มี สึ ค ก น ทุกกลุ่มนี่ อ๋อ จาก ตอนนี้คือ จากพี่กระดิ่งอย่างเดียวเลยโหเต็มเลย ตอนเนี้ยผมนั่งโปรโมทกับการนั่งเพิ่มเพื่อนเนี่ย ใครบอกว่าไม่โปรโมทวะ มีกลุ่มหนึ่งอะไรอ่ะ แป๊บนึง อีก คือก ตอน ลุ่ม เนี้ย มึงก็บอกไม่ ผมล้วนแล้วเนี่ย ไม่ ผมจะ หมดเลย เอาไหนก่อนดีเนะฮะ ฮะ เครื่องก็อันหนึงอย่าบังผมแท้พี่ อ้าว บังเฟรมผมเฉยเลย กลับมาอีกทีได้เห็น ที่มันเป็นรูปเหมือนทอกมันขึ้นเหมือนคำว่าเพิ่มเพื่อน เหรอ ก้าว เพราะผม ตอนนี้พี่กำลังด่ากันอยู่ในกลุ่มของลุงโชวอนก้าวไปดูเลยก้าว ทำไม โอ้โห ไม่น่าส่งกดซับไปเลย แป้งมาทักกันเต็ม ผมขอโทษ F อะไรวะกด F อะไรวะลืมแล้วฮะ ตามใจ ออกเลขเข้าเนี่ย หัวพี่บัง หัวชูพี่บัง ฮะ เอาหลบไป เดี๋ยว ชูใครวะชูพี่แหละโอ้โหบังผมอีก ตั้งใจ What the fucking shit พี่ Jesus หัวแล้วเอ้ยกระทิงไม่เป็น แล้วก็ ทีมแล้ว พี่เป้เล่นแอคช็อตปะมีอยู่คลิปหนึ่งนะที่พี่เล่นน่ะเนาะแล้วก็ไม่มีคนดูเลย ถ่ายยอดวิว แล้วไม่มีคนดูเลย เย้ เป็นคลิปที่ว่ายอดวิวไม่กระดิกนั่นเอง พี่อาร์มช่วยผมโปรโมทดีเลย เอาแล้วไปโปรโมทเยอะจัดพวกด่าแล้ว ด่าเลย ด่าเลยสิไปให้หมาเห่าไปก้าวเราก็ต้องมาสนใจมัน ใช่ แน่ยังจะบังเฟรมผมอีก พี่นี่เข้าจังเลยยังก็ลากเข้าเฟรมมา พี่ ด้วยเหร เป้ อฮะ ครับชาแนลพี่เป้ก็จะบินงวันนี่แหละก้าวเอ้ยชาแนลพี่เป้ก็จะบินงวันนี่แหละ ขี่หมู โอ้ยผิด กระทิง วันนี้นะครับ หมูราคา 5,000 กิโลกรัม อุ้ย นะครับ หมูตก หมูตก พี่ปอเป้ปฏิดับปั๊บปฏิดุปฏิดุ แน่ กุ๊บ แน่ กิ๊บปฏิ ใคร ดิบ ใครเข้าเฟรมผมเนี่ยใครเนี่ย ไหน พี่ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย แป๊บนึงไอ้อาร์มใช่ไหมเนี่ยอาร์มแน่นอนเลย พี่ป้เอาเก้าอี้มาให้ผมหน่อยพี่เป้ เฮ้ยหลบไป พี่ หลบ เป้ ไปหลบไปโว้ยหลบไปหลบไปโว้ยหลบโว้ยหลบโว้ย เก้าอี้อะ หลบโว้ยหลบดิ อันนี้ฟาร์มใคร อะไร อันนี้ฟาร์มใคร ฟาร์มพี่ไอ้ นี่ ไง ไงเนี่ยชื่อ ห้องคน พี่ โส อยู่ ด เนี่ยนะชื่อราย ชื่อห้อง การ คน พี่ โส อยู่ ด เนี่ยนะ ชื่อห้องคนโสดอ่านด้วยชื่อห้องคนโสด ก็ถามว่าฟาร์มใคร ก็อ่านสินะชื่อห้องคนโสดเองจะไปงงอะไรน่ะ ไม่ผมถามว่าฟาร์มของใคร ก็ฟาร์มพี่ไอ้ไง พี่ไอ้อะพี่ไอ้ทำไมไม่ใช่ฟาร์มพี่เป้ ทำไม มันเลยเกิดมีฟาร์มก็เกิดฟาร์มพี่เป้มันจะมีนั่นน่ะพี่ไอ้ที่มันไม่ที่นั่งเก้าอี้อะ อะไรที่นั่งเก้าอี้ ผมมีอะไรจะบอก ที่มันแจกในฟาร์มที่มันแจกเฉพาะยศอะ ใครอยากฟังข่าวดีบ้าง ข่าวว่า มีอะไรนะ นางรุมด่าก็ ข่าวใครอยากฟัง มีข่าวดีกับข่าวร้ายอยากฟังข่าวไหนก่อน เอาข่าวร้ายก่อน ข่าวร้ายคือ พี่จะได้บ้าง ผมไปพิมพ์ใช่ไหมไปกดซับช่องนี้ดีรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เย่ โดนด่ายับเลย ข่าวดีไม่มีนะ อ้าว เองจะพูดมาทำซากอะไรเองอะ ถ้าเกิดฟังดีๆคือผมเป็นคนเริ่มก่อนนะเว้ยไอ้ซันมันพิมพ์แบบครั้งเดียวรู้เรื่องแล้วมันก็ยังพิมพ์ซ้ำอีกอะมันน่ารำคาญมากอะมันที่มันก็รู้ว่าในเพจเดียวมันก็พิมพ์ไปแล้วอะมันน่ารำคาญอย่างมันน่าสะอิดสะเอียนด้วยไอ้คนแบบนั้น ไปไอ้แบ็กกราวพี่อย่าโดดดิไอ้แบ็กกราวอะไอ้แบ็กกราวแบ็กกราวอย่าโดดดิแบ็กกราวอะ ดูซะ เงาะ เดี๋ยวก่อน เอาแล้ว มีคนทักแล้ว ไม่นะไม่ดี เราห้ามมี เปลี่ยนความได้ไหม อะไรฮะเปลี่ยนฟาร์มไปฟาร์มใครแล้วฮะ ก้าว
นี่คือพี่ เกิดความนะ นี่คือ ตอน พี่ นี้ ไม่ใช่ พี่ โห รู้ ม สึ ด กกิ ยา เลสยังไงไม่รู้ นี่คืออาร์เมอร์ในอนาคต น้อยไม่สู้ความไอ้ ป พี่ กติคือพี่ไม่ใช่คนถึง ไม่ได้หรอวะ แล้วแต่ นี่ เลย คือ ฮะ อา แล้ว ร์ แต่ ใน พี่ไอซ์ อ เลย นาคต เปลี่ยน แล้ว ฉา เว ก ลา ดิ ที่จะมาด่าใครพี่ก็ด่าไม่ เป เป็ ลี่ น ยนฉากต้องโหลดกันหน่อยนะ ครับผมไม่เป็นไรฮะ เอาแบบมีอุปกรณ์เยอะๆหรือจะเอาแบบ มั มี น อุ ไป ป เลย กรณ์ บอกมัน น้อ ไป ย เลย เล่นเกมในโทรศัพท์ได้ไหมเหรอ ๆมีอุปกรณ์น้อยๆเดี๋ยว ได้ อุ ได้ ปกรณ์เยอะ ก็ ๆโอ เอา เคนะครับ ผมจัดมาเลยครับพี่ไอซ์ โอเคจัดมาเลยพี่เอานี่แล้วกันห้องนี้แล้วกัน โอ้ย โคตรตุ่นเล็กเลย ครับผมไม่เป็นไรฮะ โคตรเยอะ อ๋อเปลี่ยนแมปเลยอ๋อ ใช่เปลี่ยนแมปเปลี่ยนแม โอ้ ป เตียงนุ่มๆนอนครับ จัดเรียบร้อยแล้วด้วย สุดยอด ใช่ โคตรลกบอกเลย อะไรอย่ามา ใช่ จัด โคต ปาร ร์ ลก ตี้ เลย ฮะ เขาบอกจัดได้เยอะ พี่เป้ เนี่ย อาบน้ำยังอ่ะ อันนี้คือเต็มสุดแล้วเนี่ย อาบแล้วจ้ะ เต็มที่ อาบแล้ว เลย นะ เนี่ย พี่อาบน้ำแล้วนะ อาบ บอก เมื่ ไป อ ก่อ วาน น อาบวันนี้จ้ะอาบวันนี้ ดีจังเล ไอ้ ยโด ไอ้ น ไอ้ ด่า ห้องนี้ยังไม่มีปัญญาจะคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนมันได้ยังไงดี แน่นอน ข้างไหนฮะ เนี่ย อยู่ ไอ้ แล้ว ฉาก ครับ เนี้ยไอ้ฉากนี้พี่นะไม่มีปัญญาจะคิดจะเปลี่ยนอะไรดีว่าเปลี่ยนเป็นอะไร แต่แล้ว มันเยอะอ่ะแบบอุปกรณ์แม่งแบบโอ้โห ใช่ครับใช่ พันมั้ง ถือว่าเยอะมากเลยเนี่ยอย่างเงี้ย คือมันเยอะจนลกไปเลยนะฮะ ตอนแรกพี่ติดมาแฟนบอกให้ติดแบบนี้ ติดแบบนี้ เริ่มรู้สึกแล้ว ครับ เฮ้ยมันลกไปไหม เอ้ วะ ยมีคนเป็น FC พี่เป้ด้วยว่ะ ใครว่า นี่ ไอคนที่ชื่อฟาร์ม กิ อ่ะ นน้ำไหม อ๋อ เดี๋ยวพี่ ใช่ จัด ใช่ เดี๋ยวพี่เป็นบริการอยู่ อะไรบริการครับก็เรียกบาร์เทนเดอร์พี่ เออ พี่ครับแล้วมันจะมีสายฟ้าผ่าลงมาไหม ทำไม ฮะ อ่ะ เปิด เดี๋ ฝา ยว บ้าง พี่ชวอนใช่ไหม ไหน เฮ้ยอย่า ใช่ ลั่น เลย เฮ้ยอย่าลั่น เฮ้ยอย่าลั่นกันดิ เฮ้ย พี่ชวอน เฮ้ยพวกเองอย่าลั่นกันดิ เฮ้ย พี่ลั่นคน ลู เดี ก ยวก็ ช พอ วอนมา บอกว่าอย่าลั่นโว้ยไอ้พวกเองนี่แม่ง เอา ใครมาวะ เดี๋ยว โอ้ทำไมเขามีของน้อยทำไมเขาดูน้อยจังเลย เฮ้ยแต่ แม่ ของ ค้าข น้ อ อย กาแฟแก้ว ได้ แก้วหนึ่งครับ ไม่พี่ โอ้ มีตาม แก้ มาด้วย หนึ่ มี ง ตามมาด้วย แหม มีใครไปขายแทนไหมขายแทนพี่หน่อยไหม จะดีเหรอฮะ เดี๋ยว เออ ลุงชวอนเขาวิ่งฟิกอัพเหรอเนี่ย ไหน เอ้ยก้าวรู้ไหม มีคนวิ่งติด พี่ก็ทำไม่ได้ดูนะ เออ ผมก็ทำไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจ็บเนื้อชั้นดีให้ น้ นี่ อง เนื้อพี่เอง กระโดดไปเตาผิง แม่แม่ วิ่ง ค้า ให้พอ เลิกงานแล้วเหรอ แม่ค้าเลิกงานแล้วเหรอ แม่ค้าเลิกอ่ะเหนื่อย แม่ค้ามานั่งแทนแล้วเนี่ย แป๊บนึง ขนาดฟาร์มไม่ได้เปิด ให้คนอื่นเข้าเนี่ย โอ้นี่ มา ลองคิด ลุงชว ลอง อน คิด มา ลองคิดยังไม่เปิดนะ พี่เป้โทรไลน์กลุ่มนะไม่ต้องโทรหรอกไลน์กลุ่มอ่ะ พี่เปิดดูดิว่าจะมีคนเข้ามาเยอะไหม แป๊บนึงไอชื่อห้อง เอามา โส แล้ว ดครับ หนึ่ ไอง คน โสดเนี่ยห้องคนโสดเนี่ยคือเปลี่ยนชื่อห้องได้ไหมฮะเอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกคุณลุงก็สไตล์เดียวกันนะ เออก ระแทกเข้าไป ตอก น ระแทก นี้ เข้าไป ตอนนี้ผมแข่งวิ่งกับลุงชวอนอยู่ มาลุงชวอนมา ๆชวอนนะผมชวอน เออพี่ขอขี่ไอ้นี่แทนแล้วกัน เอ้ย ในการวิ่ง ผมแม่งเริ่มขนลุกไอ้คนที่ชื่อว่าฟาร์มแล้ว ทำไม มันเฮ้ยขนลุก อะไรเล่า มัน นี่ ฟีล มัน ว่า วิ่งมันต้อง เราไปอาบน้ำก่อนนะบายไอ้จิ๊บวะ เฮ้ยทำไมพี่ติดวะ หมูติด เอาแล้วกูตายแน่ๆ ยังไม่ตายหรอก เก๋ และอีกอย่าง ติด นะ แล้ว พี่ว่าอาจจะดูสตรีมพี่ด้วยมั้งน่ะ ก้าว เฮ้ยพี่ติด ต โย อนนี้นะครับต ติ อ ด น อะไร นี้ ฮะ เรา ก็ กำลั มาง ป่ว ติ น ด กัน ผ ใน ม เพจ นี่ไงฮะ เออ ตอนนี้เรากำลังป่วนกันก้าวตอนนี้พี่กำลังนั่งด่าไอ้ช้างอยู่ ใช่โรค สนุกสนาน เชื่อ นะ ไอ้ก็เอ๊ะ อะไรเอ่ยอะไรฮะ อะไรคุณลุงเขามีปัญหาอะไรค รั รั บบ ได้แบบ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย ว่าผู้ชายมันพิมพ์บอกกับผู้ชายว่าเราไปอาบน้ำก่อนนะ บวก เฮ้ยก็เป็นเพื่อนเลยพี่เป็นเพื่อน เข้ามา เป็น อีกแล้ว เพื่อน ถ้าไม่เชื่อผมถ่ายรูปไปดูเลยก็ได้เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวพี่รับให้ บนรักฟันทองบก พี่นั่ง ขนลุก มันเหมือนนั่งอะไรวะเนี่ย ไม่ได้นั่งครอบครัวนั่งนี้ดีกว่ารู้สึกดี เอ้า เออ ไม่กดก็ตามใจ ไม่กล้านั่งตรงนี้ โอ
อ้าวอีกแล้ว ใช่นอกพี่อาร์มนอกไม่กดก็ตามใจ มัน นะ หามุมยากมากเลยฮะ และไอหมูนั่งข้างๆเนี่ย เฮ้ยหมูอะไรพี่เอง ไม่ครับเห็นหมูไหมฮะหมูนั่นน่ะหมูอ่ะหมูอยู่ข้างๆพี่ไอ้หมูอ่ะไอ้หมูดำๆน่ะ หมูพี่เองตัวโตโตมันโคตรมหาโตอ่ะ อ่ะ โตขึ้นมา หมูกินเข้าไป กินให้ตายเลย โอ้โหเล่นเฉพาะวันอาทิตย์กินหนักเลย ใครเล่นเฉพาะวันอาทิตย์ โอ้ เดี๋ยวแป๊บผมต้องเปลี่ยนที่นั่งแล้วเนี่ยทางนู้นมันไม่มี ทำไม มีดกับซ่อมฮะต้องเปลี่ยนที่นั่ง อ๋อต้องเอามีดถูกส้มใช่ไหม ทำไมห้าม กิน โทร ฮอทดอกหน่อยไหมเดี๋ยวพี่เสิร์ฟฮอทดอกมาให้ จะดีนะฮะ เตาปิงอยู่นะ ผมไปนั่งฝั่งนี้ เสิ ดี ร์ฟฮอท ก ดอก ว่า แล้วเอาเตาเลยเอาไอ้นี่ทอดฮอทดอกทำฮอทดอก ที่ห้ามโทรเพราะว่าพี่กำลังสตรีมอยู่นะ ไม่รับสายแน่นอน ขนลุก ปวดขี้เหรอครับ เออ เออ รู้สึกไงวะ นะก็ใครอยากจะเข้ากลุ่มไลน์พี่ก็โอ้มาเต็มเลย กี่คนแล้วเนี่ย ฮะ 3 ไม่ ค อย่าน ไม่อย่าไม่พูดถึงเลย ใครจะเข้ากลุ่มไลน์โอ้ยว่ะ นะใครจะเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักพี่มาอีกทีหนึงเนาะ มีรถขนาดด้วยเหรอวะ เฮ้เอาพูดถูกเอาพูดถูกเอาแล้วไอ้คำที่พี่แปลภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรวะ ฮะ เข้ามา มัน เจ็ด แปลว่าอะไร โโห อันเดอร์เทลไงเก้า อ๋อ ของวิว พี่เป้เฮ้ยพี่เป้พี่เป้ โรงเรียน พี่เป้นี่ใครเนี่ย ไอโรงเรียนพี่ยังทำไม่ โอเค เสร็จเดี๋ยวพี่ขอดูมันง พี่เป้ใช้ พี่ว่าเงินพี่น่าจะ อุ๊ย พอกับไอ้ หนูไม่ ไม้ มี กระดานแล้วเดี๋ยวพี่เอาไม้กระดานมาก่อนพี่จะทำโรง ชว เรี อย น น ทำอะไรเนี่ยลุงมายืนตรง พี่ โต๊ะ ทำ อาหา แล้ ร วแป๊บๆอะไรน่ะเมื่อกี้เห็นชื่อดูเหล็กด้วย พี่กำลังทำโรงเรียนอยู่เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่ก่อนซื้ออะไรวะไอ้นั่นอะ น้อง ไม้กระดาน แล้ว ไม้กระดานอยู่ไหนวะเขาอยู่นี่ไม้กระดาน ผมเคยคิด เฮ้ย จะ เก้าแต่งตัวเก้าทำไมเก้าไม่หัดแต่งตัวให้เหมือนลุงเก้าล่ะ ได้จัดให้เดี๋ยวลุงแกใส่ยังไงบ้างวะเนี่ย เอาลุงอ๋อลุงอยู่นู่น ลุงหายอ่ะ คอสตูมมา อยากให้ผมแต่งเป็นลุงที่ว่าเดี๋ยวเจอลุงรังสองเดี๋ยวดู อะไรลุงร่างของอะไรเราอะไร แล้วพี่เดี๋ยว อะ นะ ไร เก้าอี้หาย อ่ะ โอเคเอาเป็นสองโต๊ะเลยแถมให้ ดูลุงจวนกราบผมนี่ เย้ แล้วมาลุมอะไรกันโต๊ะเนี่ยโอ้คารวะคารวะด้วยแหม เฮ้ยตีพี่มีที่ใหม่นี่ไงสร้างเสร็จแล้วแต่ไม่มีกำแพง กราบหัว เดี๋ยวมันทึก4,000เองมี 20,000นะ ชักบอไอบอ มันขึ้นเรื่อยๆเลย ไอบอ มีมาอีกแล้ว เม โอ้ เม ตรง โอ นี้ เค มันโค โอ ตร เค นะพี่เป็นเด็กเรียนแป๊บนึงนะ ทำไมฮะ นี่เป็นเด็กเรียนนะนี่ไงเด็กเรียน ไหนฮะ ไม่เห็นครับ ไม่เห็นตัวครับหัวด้วยอยู่ไหน อยู่ดีเดี๋ยว เจอแล้ว สุดจบฟาร์มเนี่ย แล้วก็ไม่บอกกันไปเรียนป้าเร็วๆเรียน หนึ่งเรียน เวลาเรียน เรียนอะไรว่าอยู่ใต้หอไก่นี่ เอ้ยจะแย่งเท่ผมเด้เราไป เอ้ยเก่า ไปนั่งหลังสุดเฮ้ยแล้วหลังสุดเขาขยันเรียนเลย ไม่ครับปกติมันต้องนั่งหน้าไม่ใช่เหรอขยันเรียนนะฮะ จริง โอ้โห เหร หนังสือ เอาผิด ปกติต้องเอาไอ้ข้างหน้าเอ้ยถูกแล้วอย่างนี้แหละดีละไม่งั้นไอ้กองหนังสือเนี่ยบังคนหลังหมดแน่ ใช่ โอ้มันชั่วร้ายมากดองงานเสร็จดอง แต่คุณ งาน ครู ที่เขา วะมีแต่ลง นะ นั่ เว้ น ย มีแต่นักเรียนคุณครูอยู่ไหน ผมเป็นคนคุยแล้วกันเดี๋ยว คุณครูเป็นแฟนผมได้บอก เดี๋ยวมีแล้วเอาเลย จะหาเรื่องเหรอ เลย เขาฟาร์มหนูสิเหรอฟาร์มหนูมีอะไรเล่นนะฮะไม่ได้หรอกฟาร์มหนูมันไม่ได้เปิดฟาร์มนี่เนี่ยอันนี้มันเปิดฟาร์มเนี่ยคือผมจะจบสตรีมตั้งแต่2 ทุ่มแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงกันเนี่ย เดี๋ยวพี่จบ3 ทุ่มไม่ใช่เหรอ ใช่ แล้วเนี่ยยังไงเนี่ยฮะกี่ทุ่มเนี่ยครึ่งแล้วเนี่ยไป ปกติ ทำไมรถมันโยกได้ด้วยใครไปทำอะไรอยู่ในรถน่ะร นั่ ถ น โย เนี่ย กเลย บึ้นนั่นนะ
อย่าคิดอะไรไปไกลนะทุกคนแค่รถยกอย่านะอย่านะ คิดตื้นๆแต่มันลื่นลงไป แน่ แม่ แหมจริง พี่น้ำก็มีมุกกับเขาเล่นแล้วดี ดีละ ๆเออ แต่ก่อนดัง ขนาด เงี นั้น ย เลย บ เหรอฮะ เด็กวัยกรุงเทพคิดเรียนสักอย่างไม่มีมุกเล่นก็เฉยตาย เดี๋ยวเราพรุ่งนี้กันเราเปลี่ยน มันก็ เป็นความโรงเรียน ไม่เป้หรอก ใช่ เรื่องของ วันๆก็ เขาเล่นแต่เปลือกหอยไงพี่เป้อะ มุกเปลือกหอยผมก็มีมุกเงาะอะไรเปลือกแข็ง ใครก็ได้เอาก้าวไปเก็บที เงาะอะไรเปลือกแข็ง เปิดแขนคนรวย เงาะกระป๋อง เอ้ยจะตอบพอดีเลย อ้าวอะไรพอดีเลย อะไรพอดีนะ ก็ก้าวมันถามว่าเงาะอะไรเปิดแข็ง มีคนพยายามจะขึ้นหอ ขึ้นไม่ได้ เอาอันนี้ดีกว่า ขึ้น คุณ ได้ แม่ ก็ดี ไป นะ โรง มึงอะ คุณแม่ไปโรงพยาบาลทุกวัน คุณแม่เป็นไร เป็นหมอหรือไม่กับพยา ต้ บา อ ล งเล่นที่สุดมันที่สุด พี่น้ำถูกอีก กูยอม เดี๋ยวไปเอาสมุดมุกแป๊บ มีสมุดมุกด้วย นี่ไงสมุดมุกอยู่ใต้หลังนั่นน่ะใต้หลังเรียนเต็มไปหมดเลยจำบ้านเลยสมุดเรียน บัลเลอร์แล้วมีทั้งหลายเล่มเลือกเอาเลยอยากได้เล่มไหน เฮ้ยทุกคน ใช่ ทำไมเราทำอะไรลงไปวะเนี่ย ทำอะไร ผมขอเขาเป็นแฟน5 นาทีสนุกดี เองนี่ชัวร์มาก ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยอด เฮ้ยนี่วันก่อนเอาผิดอันแป๊บ ไม่มีอะไรเล่น ตัดเลี้ยงติดอีกแล้วเดี๋ยวพี่ ไม่มีอะไรเล่นไม่มีอะไรเล่นแป๊บนึง แป๊บนึงไม่มีอะไรเล่น วันมีแฟนยังครับ ครับ อะไรเหรอ แป๊บนึงไม่มีอะไรเล่นละ นี่พี่เล่นเปลี่ยนเป็น ไม่ตอบด้วย เปลี่น ไม่ เป็น ตอบ ตัว ด้วย ที่ชอบที่สุดแหมตัวที่ชอบที่สุด แบตเหลือ5%แล้วเนี่ยโทรศัพท์อ่ะ แบบพี่เต็มเปี่ยม ผมซัดเล่นเกมแต่เช้าโทรศัพท์ฮะ ไอแบบพี่เต็มเปี่ยมถึกด้วยทนด้วย ควางทิ้งโชว์หน่อยครับ ความทิ้งทอ ถ้าทนก็ต้องเป็นซัมซุงฮีโร่ดิ เฮ้ย ไม่ห ท รอนก แล้วมันอึดด้วยนะ มันอึดด้วย ก็เคยทดลองอยู่นะฮะ คว้างจากชั้น3ลงมาครับ ไม่เป็นไรฮะ แบตหลุดเฉย เออแล้วทนอึด ได้แล้ว อึดนาน ๆ ได้ ไป แล้ แล้ว ว เดี๋ยวมันไม่แตก เขาไปไหนแล้วเขาหายไปแล้ว ฮะ เขาหายไปแล้วฮะ ใคร ชายผู้นั้นก็หายไปแล้วครับ ใครคนนั้น สวัสดีครับพี่ออมครับสวัสดีครับ ผมจะถามสมมุติมีสมมุติรถชนคนตายใครผิด คนผิดมาตายทำไมอะ ผิดไม่มีใครผิดเพราะเป็นเรื่องสมมุติ อ่า โอ้ยตอบไม่ทัน เก้า ตอบ เอ๋ ไม่ ย ทัน 999ข้างหลังมีประตูปะ ก็ดูเลย ฮะถ้าไม่ได้เดินออกไปที่จะถีบติดประตูนะ ปลาอะไรเข้าวานไม่ได้ เปล่าละฮะ เอ้า ปรากฏว่าลืมกุญแจ โอ้โหโทรศัพท์ตกใส่ขา พยัญชนะตัวไหนโง่ที่สุด แล้ว ไม่รู้พี่ไม่ใช่พันยชนะ แล้ว ถ้าเองรู้เองก็โง่นะ ยอมรับที่ทำแบบ ก็ นั้น ไก่กับทอทง เพราะไม่มีหัว ก็ดีก็แสดงว่าเองรู้ เฮ้ยพี่รู้สึกพี่ลืมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ลืมครับลืมว่าจะปิดสตรีมนะฮะลืมครับ พี่ไม่ หน ได้ องอะไรไม่มี พี่ น้ำ เลยจะเล่ แต่ น นม เล่นรอบล็อกใช่ไหม ใช่ครับ เจ๊รอพี่อยู่ไม่ใช่เหร เอ อ อใช่ อ้าว ตาย อันนี้ ตาย คำถามหนองอะไรไม่มีน้ำมีแต่น ไม่ ม แต่มาเล่นอยู่นั่นแหละ น่ากลัวมาก หนอง พี่จะไปแล้ว วะหนองในไม่ เล่นร ใช่ อบล็อกแล้ว ไม่ใช่ไม่ พี่ ใช่ จะปิดฟาร์มแล้วเนี่ยฟาร์ม หนองอะไรไม่มีน้ำมีแต่นม นั่นก็คือ ปั๊บแม่ก็ปิดฟาร์มเลย แล้วก็ อ้าว หนองโพอะไรต่อเร็วๆถูกแล้วมาถูกทางแล้ว เอาเหรอ มีคนเข้าออกมาเยอะมาก แป๊บนึงครับไอ้เข้าออกนี่ออกเข้าออกอะไรฮะ แล้ว ไม่ ไม่ ลงโรงเรียนก็หนองโพ เอาออกฟาร์ม อ๋อ หนองโพ ผมก็นึกว่าอะไร หนองโพแท้
สังเกตดิคนเดิมด้วย เปาอะไรกินไม่ได้ เปาอะไรกินไม่ได้ เต็มไปหมดเลย ปอบุญจินวะ เฮ้ยเดี๋ยว แค่ว่า พี่ไปซื้อมาม่ามากินก่อนวันนี้กินมาม่าอีกแล้วเว้ย มาม่าทุกวันช่วงนี้ ผีให้หวย ไม่มีอะไรกิน 87แต่หวยออก กลาง 78 วัน เพ น่ะ ราะ มีอะ อะไร ไร กินนะนี่ไม่มีอะไรกิน เฮ้ย ใคร กด เชิ ผิ ญ ด ผ เลย มมาครับ เพราะว่า78ไปเล่นนำโชค ผิด คุณเชิญผม พี่ มา อาร์มผิดแล้ว ไม่ พี่เป้อะไร อ่ะไม่รู้ขี้เกียจตอบขี้เกียจคุยกับเอง ว่า อะ จะมี UR Bad Time ผีให้หวย แป๊บนึงนะ 87แต่หวยออก เดี๋ยวมา 78 แป๊บ เพ นึง ราะอะไร เดี๋ยวมาเดี๋ยว ครับ มา ครับครับ เพราะผีหล มี อก คนจะคุยนี่วะ พี่น้อง สวัสดีครับไงใครมาทักอีกแล้ว เห็นเล่นพาดาไม่ได้อ๋อเธออยู่ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ศุกร์เสาร์ วัน อาทิ นี้ ตย์ วันศุก หาย ร์ ละเดี๋ยว วัน แล้ว นี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันอะไร โอ้ ผิดวันหยุด ทำไม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าวก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุด พูด พี่แต่ว่าพี่ไม่หยุดไงพี่ไปเลยนพิเศษ เฮ้ย เฮ้ยผมช ป อบ ระวัติ ฝ่าย พี่มันเป็นผู้หญิงนี่หว่า เอา พี่ แล้ ลื ว มไปว่าพี่ลืมเปลี่ยนประวัติ เอา ตัวละ แล้ว คร ฮะ ชิบหาย สไตล์เดี แล้ ยว วกับเจ๊เลย ลืม เฮ้ยอัน เปลี่ยน นี้ ประ ผ วัติตัว มช ละ อบ คร มากมุก แม่ นี้ ว่า ผ มัน ม มี ชอ ค บ นมา มา ทั ก กมีคนมาทักบอกว่าอยู่ผู้หญิงเหรอเธอ ไก่อะไรสีด ผมไม่ได้เขียนหรือเปล่าวะ ำไก่อะไรสีด ช่วยบอกหน่อยจะได้ไหมครับฮะ ใส่อะไรวะ เฮ้ยอย่าไปคุยกับอย่าไปคุยกับเขาปล่อยเขาไว้ เดี๋ยวก็หยุดเงียบเองอะ อ่ะเก้าพี่ ไอ้จัด ำ อะ อยา ไร ก ข รู้ อง ว่า มึงเนี่ย ไก่อะไร อยากรู้ ไก่ย่างจนไหม ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ อ๋อจะต่อแถววัดภูมิธานีมาต่อทำไมวะ เดี๋ยวก็รู้ตัวจริง เก้า กูหม มา ด เก้ามาฝึกชิงกาเร็ว คลองอะไรสั้นที่สุด อย่าพี่หลับให้ใจเย็นสิ หมอ หิว แมว เอาแล้ว แมว หิวแล้วบอกผมทำไมล่ะฮะ ผิดคลอง เชิญเลยครับ สาม ภูมิไหม เชิญเลยครับมาม่าครับมาม่าฮะอาหารยามดึก ไม่เล่นไม่เล่น ต่อกันยังไงดีวะ ต้องมาเล่น อย่า เก้า ต่อแล้ว เก้าบอกเก้าจะฝึกเก้าก็ต้องฝึก ต่อดีกว่า ใช่พี่จะเลิกสตรีมแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็ได้เนี่ย เก้า ไม่ว่างอ่ะพรุ่งนี้ ต่ ไม่ อ ว่าง สี่ทุ่ม ไม่ต้องฝึกจบ สีอะไรสว่างที่สุด พรุ่งนี้ย้ายเกมพรุ่งนี้ย้ายเกมหนีพรุ่งนี้ย้ายเกมหนี เว้นตาแบ็คโคตรมืดเอาสีที่โคตรมืด อืม มืดต่อ สี สีแดง ทำไมพี่ได้กลิ่น อะไร สี ฮะ แดง เว้นตา มาม่าครับ ตัว มา พี่ ม่า มา ครับ บับ ยามดึกครับ บับ ยามดึกก็ต้องมาม่าครับนะ สี ฮะ แดงแสงดี ยามดึกก็ต้องมาม่าครับคิดอะไรไม่ออกก็บอกมาม่าครับยังคิดไม่ได้ก็เอามาม่าไปก่อนแล้วกันฮะ แล้วทำไมถึงต้องเป็นมาล่ะครับ เอานั่นน่ะสิทำไมต้องเป็นมาม่าเอาโจ๊กแล้วกัน โฟเป็น พี่ หลา จะ น ไป ใคร กินมา อะ ม่าแล้วเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาม่าแป๊บ ผมก็มีโจ๊กนะครับพี่ไอ้ โอเคเปิดนี่ไปก่อน โจ๊กไหม แล้วกัน ครับไม่เอาโจ๊กเหรอะฮะ ตักก็ปวดละเปิดลำโพงก่อน อ๋อครับ ปวด ผมครับ ครับผม ไม่มีใครตอบมุกผมเลยมุกนี้ได้ อา จาก มเอาโจ๊กไปพี่มีโจ๊กอยู่อะแต่มันหายากหน่อยเอาปะ ก้าวไม่ได้เล่นหมูก้าวเล่นข้าวเปลือกหอย เหรอแม่ เหรอ เหรอ เดี๋ยวดูมุกนี้ ไม่อ โฟ ยากดู เป็นหลานใคร ดูไม่ได้หรอก เนี่ยจะไปดูยังไง มี โฟ แต่ฟัง เป็น เอ ห ง ลา ไง นใคร ร้านลุงโชวอน ไม่มีใครรู้หรอกโฟเป็นหลานใคร ร้านลุงโชวอน ผิดหลานเย็น ใช่ถูกโคแปลว่าเย็น เย็นตาโฟเลยก็ ก้าว โฟ ฟังดีๆนะก้าวฟังดี อ่ะฮะ ๆฟังดีๆนะก้าว อ่ะฮะเอาให้ฟังเลย เร็วเสร็จแล้วจะได้ตามพี่พูดกับมันบ้างเร็วๆจัดเลยอาร์ม ฝนแม่งตก หนังหมูหนังปลาหนังไก่หนังอะไรติดที่สุด ฝนแม่งตกนี่ฮะอะไรครับ หนังหมูหนังปลาหนังไก่หนังอะไรติดที่สุด ติดหรือเจ็บนะไม่เข้าใจ หนังอะไรติดที่สุดไปที่สุ อ๋ ด อนางควายตอบไม่ได้ หนัง ส เกา วัส ห ดี ลี ครับสวัสดีครับนะฮะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะคนดูนะครับอย่าซ่านะครับอย่าซ่านะฮะ อย่าซ่า อย่าซ่านะน้อง แป๊บซี่ใช่ไหมเนี่ยแม่เขากินแป๊บซี่อีกแล้ว มีคนด่าช่องพี่เป้ด้วยพี่เป้ อะไรนะ อย่าซ่าไม่ให้เขากินแป๊บซี่ทำไมอ่ะ ครับ เนื้อ ก็ อะ ดี ไร ครับ อยู่บนหนังสือ เนื้อหา มึงรู้ได้ไงวะ เอามันยากกันตายอ่ะ เออ เฮ้ย ใครเมื่อ พี่ กี้ มังกรเปล่าเนี่ยที่ทำเขียงอันนั้น มีอยู่คนเดียวนะ สีเหลือง ซึ่ง บวกสีเหลืองเป็น ซึ่งต อะ อน ไร แรกก็ว่าจะเข้าไปปวดแชนแนลฝั่งนู้นสักหน่อยแหม ใช่ ปวดไม่ได้
ชแนลพี่ ยังไม่จบยังไม่จบ โอ้ยอดมากเลยก่อนทำลายเดี๋ยวมันเหมือนกันไหนวะ ไม่ต้องกลัวพี่น้อง พี่เรียนมา เหรอฮะ มาดีแล้วเกินพี่มังกร ของพี่เขาปวดไม่ได้รัสเซีย พี่บอกก่อนทำใหม่ดิ เต็มไปหมดเลยอะไรนะ ทำ อุ้ย ใหม่ พี่มังกร ไม่ใช่พี่เราไม่มีคนไทยบ้างวะ เดี๋ยวโดนตัดเน็ตเฉยเล ใน ย ชแนลพี่ไม่มีคนไทยบ้างมีแต่รัสเซีย ก็ดี แม่ นะครับ พี่ ก็ เป้ ระวัง ทำ AK ไม ด้วยนะฮะ พี่เป้พี่โลกจิตขนาดนี้เลยเหรอ ทำไม ดูพี่แกครับพิมพ์ไปเลย จีบได้ไหมคะหนุ่มโจวอน ไม่มีอะไรทำ จิ นะ ตวิปริตผิดแผน มีคนดูอีกนะ ต้องมีแกล้งกันบ้างดิ เอาการลงจิตไปเลย เนี่ย พี่ เห็นไหมเนี่ย เที่ยวการลงจิตไปเลย คือว่าพี่จะบอกอะไรให้รู้ไหม อะไรฮะ อะไร ตอนนั้นพี่คุยกับพี่เจมส์ทันอยู่ อ่ะฮะ คุยทั้งแก๊งเลยพี่ปอนอะไรอยู่หมด อ่ะฮะ อยากได้ยินเสียงให้พี่ทำให้ดู อ่ะเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่ปิดของกาลิน่าก่อนแต่ว่าเปิดไมค์จริงไว้ เดี๋ยวแล้ววะ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ตอบด้วยหัน ฮัล ห โหล ลังหนี พี่เจมส์ฮัลโหลอ้าวเกมโปรแกรมค้างเฉยเลยแป๊บนึง มีบาเรีย ทำอะไรอยู่พี่เจมส์ นะซ้อมอยู่จะซ้อม นี้ก่อน อืม เอาคนในคิวมาซ้อม ฮะผมเหรอ คนในคิวมาเอาใครก็ได้เดี๋ยวมันจะบอกอย่างนี้ก่อน บอกในช่องแคทกิล ได้ครับได้เดี๋ยวผมซ้อมให้ โอเค แล้วจะนอนกันกี่ทุ่มเนี่ย คุยเรื่อยๆเสียงตีถูก ใช่อะพี่เจมส์4 ทุ่มเลยนะโอเคได้เมื่อกี้หัวร้อนอย่างเงี้ยแต่ปลั๊กคอมหลุด ดับเลยเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวปิดไมค์แป๊บนึงแต่ว่าอยู่นี่แหละในคอมนั่นแหละ ขวา โอเคได้ยินยังไม่ได้ยิน นะเอาอะไรเลยขวาใช่ไหม เอางี้กันทำไมอะ ใช่คนเดินมันอะไรครับ ถ้าเกิดต้องให้พี่เลยใช่ไหมถึงจะพูดกันเนี่ย โอเคเขาพูดได้ไวเลยพูดได้ไวเลย แล้วพูดแล้วเลยเหรอ ก่อนเต็ม ใครอยากได้เสียงแผ่นดินไหวก็บอกพี่ได้นะ ไม่เอา เรามีเอฟเฟกต์ ไม่ ซาวด์ด้วย อ่ะ พี่ปิด สาว ช่อง มา พิเศษจังรถจริง ลองเอาไว้อีกทีหนึ่งที่สาวอ่ะแผ่นดินไหวอ้าว เดี๋ยว แผ่นดินไหวยังไง หอยเป็นหอยเลยวะ เร็ว พี่ไอ แผ่น ไป ดิน แล้ว ไหวยังไง แป๊บนึงนี่พี่ ขนาดเลยยังเจ็บคอคิดดูแล้วกัน ดีแล้วเนี่ยมีคนเพิ่มเพื่อนเราเต็มเลยดี เปล่าหรอกเพิ่มเพราะใครเพิ่มเพราะพี่ไม่ใช่เหรอฮะ ถูกต้อง ไปประกาศเลยพี่ FC พี่ไปเพิ่มทั้งนั้นเลย เอ้าเฮ้ย โดนเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวพบการใช้โปรแกรมน่าสงสัย เอาแล้ว ขอให้ปิดโปรแกรมแล้วเข้าเกมใหม่อีกครั้งค่ะอ้าวเงี้ยกูทำอะไรผิดวะเนี่ย 99 ผมได้ยิน แป๊บนึง ผมได้ยินเขาพูดอะไรซ้อมเนี่ยแหละซ้อมเลย ใช่พี่จะซ้อมกันแล้ว ซ้อมอะไรอ่ะ ซ้อมแข่งไง ซ้อมแข่งนั่นแหละซ้อมทีม เดเทล ใช่พี่ลงแข่งอยู่ อ๋อ พี่เกมเป็นห่าแล้วะเนี่ยถ้าเกิดกูโดนแบน1 ชั่วโมงกูจะด่ามึงให้ 99อ่านในแชทด้วย ครับ อ่านในแชทด้วย ในฟาร์มอ่ะ โอเคก็ฮะอาจจะเขาเรียกผม ก็เรียกเองไงถึงบอกให้เองอ่านอ่ะ อ้าวแล้วเขาทำหน้าทำไมลูกอื่นเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปซ้อมทีมก่อน ครับผม ครับเดี๋ยวพี่ไปละ ค่ะนั่นไงว่าละกำลังจะบอกว่ามันต้องมีเสียงจาก
ตักแก่ พี่ไปละ เดินแก่ มีตักแก่ด้วยเป็นไง ดูพี่เป้แกดังแล้วแบบเอ้ยทำไมท้องเงียบจังเนาะพี่เป้เนาะ นั่นน่ะสิเอาเป็นว่า เดี๋ยววันนี้พี่ขอปิดสตรีมเลยแล้วกันเนาะไว้เจอกันพรุ่งนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้พี่อาจจะไม่ได้สตรีมเทลนะจ๊ะนะ เฮ้เฮ้ เปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้างนะเปลี่ยนแนวบ้างฮะ จากเท เปลี่ย ล นแนวบ้างสิปวดหัวกับเทลมามากแล้วเนี่ยเปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้างเนาะ เป็น แต่ว่าเดี๋ยวเข้ามารับของปกติอีกแล้วเพราะมันรับของไปเดียวโอเค ถูก เนาะ ต้อง ไว้เจอกันพรุ่งนี้เวลากี่โมง6 โมง 6 โมงนะถ้าพี่กลับมาเร็วกว่านั้นก็อาจจะประมาณ5 โมงแต่ก็ประมาณ6 โมงอะอะไรฮะเจ๊เดี๋ยวเข้าไปหาฮะโอเคนะโอเคครับนะไว้เจอกันพรุ่งนี้โชคดีแอนด์บายบายต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกซับที่ให้ผมมานะฮะต้องขอขอบคุณมากเลยนะ ขอบ ฮะ คุณเสียงเร็วพี่มังกรด้ ข ว อบ ย คุณเสียงเอฟเฟกต์ซาวจากคุณพี่มังกรนะครับผมแล้วก็ขอมุกไม่ฮาจากก้าวนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจให้ผมนะฮะขอบคุณมากนะฮะนะฮะ ดี ฮะ ดี โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้ ลุงชวนเอามาทำไมล่ะ ฮะ กูเห็นในคลิปสิล่ะ ครับผม นั่นสิครับ บ้าเขามาเพื่ออะไร นั่นสิฮะโอเคขอปิดสตรีมก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีบ๊ายบาย